ครับญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เข้าสู่รายการใหม่แห่งกรรมแล้วนะเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่ตะกี้นั้นอินเทอร์เน็ตของอาตมาไฟหมดเช็ดจะทาเนาะไฟหมดก็เลยหยุดกึกไปเลยบอกหูเนี้ยใดตอนนี้ดีขึ้นแล้วเนาะกำลังชาร์จไฟชาร์จอย่างอยู่ที่นี่ก็มีระบบไฟฟ้าอย่างที่ทั่วไปนะสถาระบบไฟฟ้าอย่างของทั่วไปก็คือที่เฮาใจกันโดยปกติเนาะที่นี่ใช้ไฟปั่นเนอะใช้ไฟปั่นใช้ไฟจากจากการปั่นเอาแล้วก็จากโซลาร์เซลล์มันก็เลยมีปัญหาเล็กน้อยแต่ว่าเขาก็ได้เนาะสถานเนาะก็ได้แต่เจ้าก็จัดรายการโดยการใช้ไฟที่ชาร์จจาก power bank ไฟที่ชาร์จจากที่ชาร์จมาจากกูเตือนั้นนะก็เลยได้ใช้ได้ส่วนของคอมพิวเตอร์ก็พอดีว่ามันมีในส่วนของแบตเตอรี่สำรองอยู่ในตัวของมันก็เลยกลุ่มหันกลุ่มนี้ไปจัดรายการตั้งแต่ตี 4มาจนถึง 7 โมงก็ถือว่าเก่งแล้วจะถือว่าเก่งแล้วตอนนี้ก็เลยจะได้ชาร์จแบตชาร์จอย่างไว้สถาเปิ่นจะเปิดไฟเป็นช่วงนะไฟจะเปิดไฟในการที่จะทำเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างต่างๆใช้ได้นี้ตอนนี้ก็เขาก็จะได้ใช้ระบบของการ ออกอากาศเนาะออกอากาศตามปกติแล้วเนาะครูบาอาจารย์ตังเชียงใหม่ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจก็ได้เมตตาก็สัญญาณเช็ค สัญญาณให้อยู่ที่เชียงใหม่พุ่นนะแต่ส่วนของเขาก็คือตังเพเขาก็จะได้ดำเนินการอยู่ตังเพกันไปช่วยกันศรัทธาญาติโยมตอนนี้ก็มีศรัทธาอีพ่ออีแม่หลายตั้นนะเพิ่นได้หายหอมมาผ่านตั้งอาตมาจดตันพ่องบัดตันพ่องเนื่องจากว่าไปโดยจดไปโดยบางเตือมันบัดตันเนาะศรัทธาก็เดียวก็จะได้ทบทวนว่าไผ่ตะกี้เปิ้นโทรมาฝากหายฝากหอมก็จะได้จดชื่อเสียงเรียงนามของเปิ้นร่างออกมาแล้วก็จะได้ประกาศถ้ามีเวลาก็จะประกาศเป็นระยะไปแต่ถ้าเวลาบ่มีเวลาจะได้ก็ต้องขอสุมาอภัยครับอีปออีแม่นะได้หายหอมมาแล้วถ้าอาตมาฮับแล้วฮัลโหลฮับแล้วนะแม่อีนะก็ถือว่าจบแล้วเนาะได้ประกาศให้รับทราบแล้วว่าตอนนี้ได้ฮับการยืนยันรับรองแล้วที่อีปออีแม่ได้หายหอมมาก็ต้องขอบคุณเนอะแทนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่ช่วยกันในการจัดงานครั้งนี้โดยเฉพาะท่านอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยตามปกตินี้ถ้าเป็นงานคนอื่นเปิดก็จะมาจ่าช่วยกันอย่างอีแต่นี้วันนี้ตั้งแต่เจ้ามาตื่นตั้งแต่ตี 2ปลายตี 3นะอาตมาตื่นมาแต่เจ้านี่ตี 2ปลายกับตี 3แล้วสตาอาตมาลุกมากำลังจะเก็บขอบเก็บขวาจะไปส่งน้ำท่านอาจารย์ก็ตื่นแล้วเหมือนกันเนาะก็ตื่นเจ้าด้วยกันเนาะวันนี้นะแม่บัวขี้ทะโปเนอะแม่บัวขี้ทะโปตะกี้เปิ่นหอมมาแหม100 บาทเนอะอีแม่อนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะแม่บัวขี้ทะโปบรรจุหลวงเนาะอีแม่หอมประปามูลนิธิมาแหม100 บาทในนามของครูบาอาจารย์อนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอโยมสมศรี1 2 3หอมที่ดินตัวเนอตุเจริญปอนเนาะรับทราบโยมแม่สมศรีเปิ่นหอมที่ดินมาตัวก็ต้องอนุโมทนาบุญด้วยเปิ่นศรัทธาญาติโยมการที่
เฮาได้สร้างสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันมันจะทำให้เกิดเป็นวาสนาบารมีในภพในชาติไปหน้าจะได้เกิดมาปะกันแหมได้สร้างปุญญาบารมีร่วมกันเนาะอย่างแต่ที่อาตมาได้ร่วมงานกับครูบาอาจารย์ทุกครั้งทุกคราวที่ผ่านมามันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นบุญเก่าที่เขาเคยได้ร่วมสร้างร่วมคิดร่วมทำกันมาซะทาอาตมาก็มาช่วยครูบาอาจารย์เนาะมาเตรียมมาเติมมาเพิ่มมาแบ่งเบาภาระให้เปิ่นมาเพิ่มกิจกรรมการงานให้กับเปิ่นได้ประสบความสำเร็จในการทำงานไปช่วยครูบาอาจารย์ที่หม่อนพระศรีสองเมืองไปนั่งช่วยช่วยจ้าก็ทำให้สถานีการถ่ายทอดสดของเขาก็เป็นไปตามลำดับเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องช่วยกันกับตุลุงยองวันนี้ตุลุงกำลังเดินทางมาถ้ามีรถไปฮับก็จะหลู่ไปฮับตุลุงตีอันกาดตุงเกวียนให้มาถึงก่อนเปิ่นก่อนตานนะเพราะว่าอยู่คนเดียวนี้ก็สีจะอิดอะละเหมือนกันเนอะศรัทธาก็อาศัยศรัทธาญาติโยมด้วยนะศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านตั้งจองก็โทรมาได้เนอะโทรมาให้กำลังใจได้จะมาหายมาหอมก็ได้หรือว่าอีแม่หอมไปแล้วก็โทรมาแจ้งเหตุกรรมอีแม่ได้หอมเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปแล้วเนอะนะหรือว่าจะแจ้งบอกในเรื่องของโรงทานอีแม่เอาโรงทานมาด้วยนะตั้นวันนี้ก็แจ้งมาได้เนอะอาตมาก็จะได้แจ้งให้กับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการทางวิทยุนี้ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันเป็นสะพานบุญให้อีป่ออีแม่ทั้งหลายโดยศรัทธาพี่น้องศรัทธาที่ฟังอาตมาจัดรายการตะกี้จ่าไปตะกี้คนนั้นฝากหอมคนนี้ฝากหอมเปิ่นเคยหอมมาก่อนเนาะเปิ่นเคยหอมกับอาตมามาก่อนเปิ่นก็เวลามีกินมีตานที่ไหนอีแม่อันหอมกำเนื้ออีนะโยมแม่บัวคำอีเนาะโยมแม่บัวคำลีละปูนตะกี้เปิ่นหอมมาแหม200 บาทอันนี้ก็ฝากมาแล้วเนาะแม่ประทุมแม่ประทุมก็หอมมาเนาะโยมแม่จันดีถวายค่าน้ำกาไฟอันนี้ถวายค่าน้ำกาไฟคือตุลุงยองเนอะอาตมาเอามาจดไว้นี่ แล้วก็แม่จันดีเหมือนกันถวายค่าน้ำกาไฟคือท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตะกี้มีคนเปิ่นฝากปัจจัยมาถวายเป็นสะพานบุญตานไปร่วมบุญวัดเหล่ามนทาเชียงใหม่อันนี้บ่มีประสงค์ออกน้ำเป็นไฟที่ใดบ่ฮู้ร่วมบุญวัดเหล่ามนทากับร่วมบุญวัดบรรพตสถิตเนาะท่านพระอาจารย์สาธิตครับฝากมาตอนนี้อาตมาก็รับทราบแล้วเนอะเจริญพรโยมแม่ไหว้สาเจ้าท่านมหาเจ้าพี่น้องจากแม่แจมเชียงใหม่น้อยแม่แจมเจ้าแม่อย่างก็ไม่เป็นกำลังใจเนื้อเจ้าอีแม่ชื่ออย่างก็อันนี้ชื่อแม่ผ่องพันเจ้าแม่ผ่องพันนามสกุลโลเจ้าโทษเป็นกำลังใจเจ้าตัวบ้านวันนี้จะฟังวันค่ำเด้อผ่องพันจากแม่แจมจะฟังวันค่ำพี่เจ้าขอบคุณนะแม่เนอะคุณรักษาที่แม่นะเจ้าน้องสาธุเจ้าขอบคุณอาศัยกำลังใจนี่ก็ขั้นรายการพ่องโทรมาฮือกำลังใจตั้งพุ่นฝนตกก็ตกแต่ว่าวันค่ำเจ้าวันนี้ก็เมื่อเจ้านี่ก็ปอดแปดอยู่วันนี้ตั้งพุ่นมีงานอย่างเอาฝนไปตัวจิมเนอตั้งเพมีงานอยู่ตั้งเพก็มีงานศพเจ้าขาวดำขาวดำกะนั่นไปช่วยงานรีบไปตะวาล่ามันคนละหมู่บ้านวันนี้จะฟังท่านแต่ก็รายการวันค่ำเลยเจ้ากระเดียวครูบาอาจารย์รูปอื่นๆก็จะมาช่วยกันอยู่อีแม่ในพิธีก็จะถ่ายทอดไปฮื้อเนอะวันนี้ถึงภาพถึงเสียงนะได้รับการประสานงานดูแลจากทีมงานของทุปีนุ่มวัดฝ่ายหินท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจเปิ่นช่วยเหลือขอบคุณอีแม่เด้อบุญรักษาอนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะโยมแม่บ้านแม่แจ่มโยมแม่พองพันนะแม่พันพองพันแม่แจ่มเชียงใหม่สถาแม่แจ่มนี้เปิ้นก็ฟังจากสถานีวิทยุของแม่แจ่มเปิ้นเนาะก็ต้องขอบคุณอนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกที่ทุกแห่งเนาะทุกทิศนาดาน
หน้าด่านที่เปิดอันได้ฟังรายการจากคลื่นสีขาวในเครือข่ายคลื่นสีขาวตอนนี้ณเวลานี้ออกอากาศไปหลายสถานีด้วยกันสถาออกอากาศไปหลายสถานีหลายที่หลายแห่งก็ทำให้ศรัทธาญาติโยมอยู่หลายที่หลายแห่งได้ฟังด้วยกันเนาะพี่นานเอาอันนี้มาให้ทุกพี่กันละหนีบเนี่ยหนีบไม้อยู่ฮะนะเอาป้อนานเติงมาแล้วป้อนานเติงป้อนานอันวันนี้อันนิ่มสีเสียงพ่อจัดการแล้วแหละที่ดิน300เดี๋ยวพ่อจะโอนเพิ่งพ่อจะหอมที่ดิน300เนาะครับผมอีพ่อที่ดินนี่ยังบ่เริ่มเตือนนะอันพ่อหอมนี่มูลนิธิบ่ไอ้ธรรมวิวัฒน์นะที่ดินนี่บัดเดียวนี้อู้จากกันไว้ก่อนได้แต่เฮาบ่ลงเฮาบ่เอาตังค์เตื้อเพราะว่าตอนนี้ก็จะทำเรื่องมูลนิธิให้จบก่อนส่วนที่ดินของมูลนิธิที่ดินนั้นก็เดี๋ยวคงจะเป็นรอบต่อไปอีไหนป่ออันก็ได้ป่ะอีป่อจะมูลนิธิอีป่อหอมแล้วยังอีป่อจะหอม300นี่หอมมูลนิธิแน่เนาะครับผมโอเคเขาจะออนไลน์ใหม่เอาชื่อป่อครับโอ้สาธุอนุโมทนาบุญมีโอกาสป่อจะโอนเพิ่งครับจ้าอนุโมทนาบุญกับป้อนานเติงพนมเกียรติแก้วปลูกเน้อบ้านป่าหวกดอนแก้วแม่ริมวัดพระนอนพระนอนอย่างก็บอกขอนม่วงวัดพระนอนขอนม่วงอนุโมทนาบุญกับปอเนอสาธุอีปอเปิดฝากหอมมูลนิธิเนอได้มูลนิธิแห่มเล่าศรัทธาเป็นมูลนิธิก่อนศรัทธาอันนี้ที่เรื่องของที่ดินนี้บักเก็บสตังค์เถอะเก็บรายชื่อไว้ก่อนนะเอารายชื่อไว้ก่อนส่วนว่าจะเก็บตังค์บัดใดนั้นก็เดี๋ยวล้อฟังครูบาอาจารย์เปิ่นอู้กันดีๆก่อนอาตมาภาพนี้ลักอู้ก่อนบัดใดเอามาอู้ก่อนเนื่องจากว่าท่านพระอาจารย์สาธิตเปิ่นปารภให้ฟังว่าเปิ่นมีที่ดินอยู่ตั้งข้างนี้เปิ่นจะขายอีกนะขายด้วยถวายด้วยเนี่ยถ้าขายให้คนอื่นจะเอา50,000ก่อนนะไล่ละ50,000แต่ว่ากับท่านพระอาจารย์นี่เจ้าของที่ดินเป็นลูกศิษย์ลูกหาเปิ่นจะถวายอาจารย์ตัว30,000แล้วก็จะให้อาจารย์แก้แค่20,000ก็เลยว่าถ้าอันก็ดีกับอาจารย์1-20,000นี่มันดูแบบปอสูงตัวใดเนาะศรัทธาญาติโยมบางครอบครัวเพิ่นก็อาจจะเป็นเจ้าภาพเป็นครอบครัวใดหรือว่าเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเป็นหัววัดนี่นะซื้อถวายอุดอันเป็นสถาบันธรรมาภิวัตน์นี้18ไร่ด้วยกันถ้าได้ที่ดินแห่ง18ไร่นี้จบแล้วศรัทธาญาติโยมท่านอาจารย์ก็บอกว่าขนาดนี้พอดีแล้วครับเพราะผมจะต้องการปลูกต้นไม้ใหญ่ต้นไม้มงคลต่างๆเพื่อสร้างให้เป็นร่มเงาเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมตั้งนาต่อไปก็อนุโมทนาบุญได้เปิดอาตมาก็เลยตั้งใจตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าเปิ่นเอากันแท้ๆนั้นตัวเก่าก็จะร่วมบุญแหม1 ไร่เป็น 20,000 บาทตะกี้ครอบครัวสารพีเปิ่นก็รวมบุญมาจองไว้ละเนาะ 20,000 บาทเหมือนกันโยมปนานอเนกปนานอนันต์นะอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านปนานอนันต์กับครอบครัวเปิ่นจะเอา1งานเนาะก็เป็น 5,000 บาทซะถ้าคิดเป็นงานเนาะ4 งานเป็น1 ไร่นี่4 งานก็งานละ5,000นี่นะมันก็ดูซอบๆเนาะ5,000เนี่ย3-4 คนพี่น้องก็ได้1 ไร่อย่างอีกก็เข้าท่าดีนะเนอะศรัทธาญาติโยมไผ่ที่ฟังรายการอยู่แต่บ่าให้กันฟังก่อนบ่ใจว่าเอาวันนี้เตื้อจองกันไว้ก่อนยังเป็นจองเหรียญจองพระอย่างนี้กะอีแม่จะเอาแต่นามันจะได้หู้ตัวเลขหู้อย่างไว้ถ้าถึงเวลามาพบเหลือแหมเล็กน้อยก็อาจจะจัดพระป่าเปาะกันก็จะได้ซื้อที่ดินถวายไว้กับสถาบันธรรมาภิวัตน์เนาะส่วนวันนี้เป็นเรื่องการระดมทุนเพื่อจะก่อตั้งพระป่าสามัคคีครั้งนี้เพื่อจะก่อตั้งเป็นมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์เนอะศรัทธาญาติโยมโปรดทราบเนาะโปรดทราบตอนนี้ก็เริ่มมีศรัทธาญาติโยมทยอยเข้ามาแล้วศรัทธาที่เพิ่นเอาลงตาลมาถึงนะทยอยเข้ามาแล้วถวายพระป่าจัดตั้งพระป่ามูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์โดยท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยวันนี้เปิ้นได้ร่วมบุญกันนักกันหนาศรัทธาที่เปิ้นให้หอมมาที่อาตมาหันครูบาอาจารย์ประกาศลงใน Facebook ก็
มีอยู่เยอะพอสมควรวันนี้จะได้ต่อใดนั้นตอนเย็นก็คงจะประกาศให้กันทราบว่าพระป่าสามัคคีก่อตั้งกองทุนหรือว่ามูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์นั้นได้ปัจจัยต่อใดบัลแลงบุตรนี่หูแน่นอนเนาะเวลาหวยออกพอดีสถาก็จะได้รับหูพร้อมกัน ทำไมเป็นเวลาหวยออกท่านมหาก็เพราะว่าเวลานั้นนี่ประมาณ 3-4 โมงนี้มันจะเสร็จสิ้นพิธีการตรงนี้เปิดนับปัจจัยที่ได้มาต่อใดพระป่าหอมมาจากขั้นจากนี้ได้ต่อใดสรุปยอดต่อใดก็จะได้แจ้งให้ศรัทธาได้ทราบจึงบอกว่าเวลาหวยออกประมาณ 3-4 โมงของเขาก็จะหูพอดีละเวลา 15 นาฬิกาวันนี้เนาะอาตมาก็คงจะได้ออกรายการอีกรอบหนึ่งเพื่อจะแจ้งให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้รับทราบเป็นการสรุปงานของสถาบันธรรมาภิวัตน์วันนี้ตัวก็จะได้แจ้งให้ศรัทธาญาติโยมได้รับทราบว่าวันนี้สรุปแล้วโรงทานมีกี่โรงมาจากที่ไหนกันพ้องที่ส่งรายชื่อมาตะกี้อาตมาคิดว่ายังบ่หมดเตื้อนะศรัทธาอีปอยอีแม่ทั้งหลายเพราะว่ายังจะมีมาแหมอยู่ที่เปิ่นบ่ได้แจ้งมาแต่ว่าเอามาแล้วแต่บ่ได้แจ้งมานี่ก็ยังมีอยู่ที่เปิ้นติดจื่อไปแล้วก็ส่วนหนึ่งเนาะฝ่ายที่เอาโรงทานมาก็พอเอาชื่อเสียงเรียงนามของเฮาอยู่ที่ไหนอันนี้หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ตอนนี้ที่หันโรงทานอยู่นี่ศรัทธาดีใจว่าท่านอาจารย์จัดการจัดงานครั้งนี้มีเต็นท์เป็น30 หลังนะได้รับความเมตตาจากพี่น้องเจ้าบ้านลูกศิษย์ลูกหาของท่านอาจารย์ตลอดถึงการไฟฟ้าแม่เมาะนี้ก็เอาเต็นท์เอาอย่างมาช่วยครูบาอาจารย์โดยเก้าอี้ติดตั้งนี่เป็นปันอาตมาคิดว่าเพียงพอที่จะให้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่มาร่วมงานในวันนี้ได้นั่งได้เศร้าได้พักผ่อนการทำอัธยาศัยตามสบายถ้าฝนฟ้าตกก็ยังย่างกันได้แต่ถ้าฝนฟ้าบ่มีแล้วซ้ำสบายศรัทธานั่งตามปื้นก็ไม่ก็ตอกปื้นก็ขามห่มเงามีปลเลอะนะมาที่สถาบันธรรมาภิวัตน์วันนี้แต่คืนนี้ก็มีผลจอยเห็นน้อยนะ อาตมานอนเฝ้าเครื่องอยู่นี่ที่ศาลาธรรมาภิวัตน์ที่นี่สถาตะวะเอาเต็นท์มาตัวกับนอนใกล้เครื่องนี่เพราะว่าตื่นเจ้าเนาะความจริงครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยก็จัดห้องพักผ่อนห้องนอนไว้ให้แล้วแต่ว่าตัวเก่านี้คิดว่าไปนอนก็แค่2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงบ่ได้ก็เลยอาศัยนอนที่ศาลาใกล้สถานที่ที่จะจัดรายการตื่นเจ้ามาตี 2ปลายสะดุ้งตื่นใกล้จะตี 3แล้วก็ลวดตื่นขึ้นมาส่งน้ำส่งท่าเตรียมตัวจัดรายการก็พอดีจับกับตี 4พอดีศรัทธาตี 4ก็ลุกขึ้นมาจัดรายการเนาะตีศรัทธาพี่น้องอีป่อยอีแม่ทั้งหลายได้ฟังระหว่างการเดินทางก็คงฟังรายการกันไปตัวตอนนี้พี่น้องต่างเมืองฝางแม่อายถ้าตอนชัยประการถึงตั้งใดแล้วเนอะโยมปี้และพีพันเครือโยฟังอยู่ก่อตอนนี้ถ้าฟังรายการอยู่ตัวนั้นนะฟังตังลิงก์ก็ได้นะ ถ้าฟังรายการอยู่ขอแจ้งมากรรมเนอะพี่น้องต่างเมืองฝางแม่อายถ้าตอนชัยประการมากัน 3-4 กันรถตอนนี้ถึงไหนแล้วแจ้งให้ทราบกรรมโยมแม่ครูแม่ครูธัญญาทองอิ่มเนาะกับท่านอาจารย์ได้เดินทางจากวัดพระสิงห์มาเรียบร้อยแล้วตะกี้ประมาณเกือบ30 นาทีแล้วแจ้งอาตมาว่าเลยแยกดอนจันทร์มาแล้วเนอะท่านอาจารย์เข้าหลับปูนแล้วว่าตอนนี้ก็น่าจะมาถึงเพศแล้วนะวันเดียวนี้เป็นเวลาที่น่าจะเปิ่นจะนัดหมายกันเนาะศรัทธาญาติโยมตอนนี้ออกจากตลาดทุ่งเกวียนมาแล้ว เปิ่นนัดกัน7 โมงปะกันที่ตลาดทุ่งเกวียน7 โมงครึ่งจะออกจากทุ่งเกวียนตอนนี้กำลัง7 โมง 31 นาทีสตาร์ทเขียงตุ้มตั้มติดไปขบวนรถตู้แต่ละการออกจากตลาดทุ่งเกวียนมาแล้วเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตุลุงยองเกิดเติงหาปีไอเก้าเนาะง่อมหาเพราะอย่างว่าน้องเบามาตั้งแต่ตี 4จนบัดเดียวนี้กระเดียวมันจะบ่มีเสียงก็รอปีไอเก้านะครูบาอาจารย์ของอาตมาตุลุงยองเดินทางมาถึงกับศรัทธาญาติโยมจะได้ฟังน้ำเนียงเสียงปากน้ำเนียงเสียงธรรมของครูบาอาจารย์ตุลุงยองต่อไปตอนนี้ก็ฟังน้องเบาขั้นรายการไปก่อนเนาะประกาศประชาสัมพันธ์อย่างไปเนาะ
ตะกี้ก็เรื่องเล่าวของอันตังโฮงตาลเนอะศรัทธาญาติโยมโฮงตาลนี้เปิ่นก็เอามากันนักกันหลายตะกี้ประกาศไป41โฮงตาลแล้วที่เปิ่นบ่ได้ระบุชื่อบ่ได้แจ้งชื่อมาแหมศรัทธาญาติโยมที่เปิ่นเดินทางอย่างแม่น้อยยินยาสีแม่วันนี้เครือคำหล่อญาติธรรมวันก่อนเนาะโยมแม่พี่น้องบันสันนำเองเปิ่นเดินทางมาถึงวันนี้เปิ่นบ่ได้มาเปิ่นก็ฝากอาตมาร่วมบุญโฮงตาลกับอาตมามาก็ขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอีแม่นะแม่ทัศนีแม่จันดีดึงทีมงานของพี่น้องบันสันนาเมงที่เดินทางมาวันก่อนตัววันก่อนเปิ่นเดินทางมาเปิ่นแวะแอวหาอาตมาโดยศรัทธาทั้งหลายแล้วก็มาที่สถาบันธรรมาภิวัตรอาตมาก็มาส่งเปิ่นบอกว่าโอ้ถ้ามาคนเดียวอีแม่มาบ่ถูกแน่ บอกเคยมาสักเตือตังก็เข้ามาเลิกอะละเนาะก็บอกว่าธรรมดาอีแม่เฮยเขาบอกเคยมาก็ว่าเลิกว่าเลิกแต่เปิ่นอยู่ที่นี่มันก็ธรรมดาเปิ่นก็รู้สึกเป็นปกติของเปิ่นเนาะวันนั้นก็ได้ปะกับศรัทธาญาติโยมพี่น้องสันนาเมงสันทรายเนอะขอบคุณครับอีแม่ทั้งหลายนะพี่น้องสันนาเมงพี่น้องสันทรายพี่น้องเทพเสด็จวันก่อนไปเทพเสด็จนั้นโยมแม่นวลเนาะโยมแม่สีนวลเทพเสด็จโยมแม่ชื่นใจไพรวันพี่น้องบันปังน้ำทุปอทองโยมปอทองโยมแม่ลิศนะบันแม่ตอนป่าเมียงแม่ตอนก็ฝากหอมมาแล้วเนอะขอบคุณอนุโมทนาบุญกับอีปอยอีแม่ตั้งหลายวันนี้หลายท่านหลายคนที่เปิ่นบ่ฝากหอมมาแสดงว่าเปิ่นจะมาวันนี้ก็คงจะพบปะกันหลายท่านด้วยกันตอนนี้พี่น้องอีปอยอีแม่ที่เดินทางมาจากเวียงป่าเป้าแม่ขจานเชียงไฮ้แม่สวยท่าก้อแม่สวยก็กำลังออกเดินทางกันมาก็คงจะมาถึงในเวลาแห่มบ่เมินแล้วสถานสัก8 โมงเนี่ยก็น่าจะถึงแล้วพี่น้องตังเวียงป่าเป้าเนอะเวียงป่าเป้าเชียงไฮ้ปะมาถึงเจ้าก็จะได้อู้ได้จ่ากันห้องถ้ามาถึงตอนเปิดมายุบมันก็อย่างหวานนั่นเนาะคนมานักมาหลายตรงนั้นก็ดีตักคนนี้ก็ดีตักเอกมันก็จะบ่มีเวลาอู้กันแต่คนที่เดินทางมาถึงก่อนเนอะก็มาพบมาปะกันจะได้อู้ได้จ่ากันเนาะตอนนี้พี่น้องตังเวียงป่าเป้ามาถึงไหนแล้วแจ้งให้ทราบกรรมพี่น้องตังเมืองฝางตาตอนชัยประการโยมพี่ระพีพันธ์เครือโยถึงไหนแล้วเนอะแจ้งให้ทราบกรรมท่านอาจารย์เจริญบ่ได้มาโดยเที่ยวนี้อาจารย์บ่สบายไปที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่ไปนอนอยู่ที่วัดฝ่ายหินคือเติงหาท่านอาจารย์เป็นห่วงหันเข้าห้องพยาบาลบ่อยๆนี้คงจะหาเวลาไปเยี่ยมท่านอาจารย์บอกว่าการถกาลาเนาะกาเดินทางการักษาพยาบาลเป็นจะได้พ่องเดี๋ยวก็จะได้อู้กับสถาญาติโยมปีละพีพันเครือโยเนอะท่านอาจารย์จำเริญอยู่ที่เมืองฝางของเขาเนี่ยดูแลสถานีวิทยุช่วยเหลือหลวงป่อวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาเพื่อนไปอยู่พระธาตุอย่างกองปินบันปินอย่างเนี้ยพระธาตุอาตมาจำมาได้เนาะแล้วก็ช่วงนี้บ่สบายสถามาที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่เขาออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นนะมาพักอยู่ที่วัดฝ่ายหินสัตหะมาพักที่หันตุปินุมก็ดูแลบัดเดี๋ยวนี้อยู่ที่วัดฝ่ายหินวันนี้ก็จะไปที่โรงพยาบาลตะวานี้มาตรวจแล้ววันนี้ไปฟังผลว่าอันนะก็นอนที่วัดฝ่ายหินอันนี้ก็เป็นห่วงครูบาอาจารย์เนาะเดี๋ยวก็จะเช็คดูว่ามีการใช้จ่ายจะได้พ่องจะโดยช่วยเป็นการน้ำมูกน้ำมันการดูแลฮักผ่านสาพยาบาลเตียวไปเตียวมาจะอูกับสถาพี่น้องทางเมืองฝางของเขาด้วยโยมปีละพีพันเครือโยลมแม่จงดีเชื้อกันทามูนี้เนาะก็อาจจะหาปัจจัยหาทุนช่วยเหลือครูบาอาจารย์สักเล็กสักหน่อยบัดเดี๋ยวนี้อาตมาก็คิดว่าจะติดต่อประสานงานกับท่านอาจารย์ว่าเป็นจะได้พ่องกะรักษาพยาบาลอาการเป็ดเจ็บเป็นเย็นอุ่นเป็นจะได้พ่องถ้าเป็นจะได้ถ้าอาจารย์จำเริญได้ฟังรายการอยู่เนอะโทรเข้ามากรรมเนอะอาจารย์เนอะอาจารย์จำเริญพี่น้องทางเมืองฝั่งเดินทางมาถึงไหนแล้วขอทราบรายละเอียดกรรมถึงไหนแล้วหรือว่ามาโดยพี่น้องทางเชียงใหม่มาถึงทุ่งเกวียนด้วยกันแล้วก็บอกหู้นะตอนนี้พี่น้องชัยประการ1 คณะ 1 รถตู้มาถึงแล้วก็คือโยมแม่สีทรเปรมจิตนะอยู่ที่อำเภอชัยประการที่จังโทรไปในรายการครูบาอาจารย์
ให้กำลังใจครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนของพี่น้องชัยประการมาตลอดคือคุณโยมแม่สีทรเปรมจิตได้เดินทางมาถึงแล้วกับคณะญาติโยมญาติธรรมของเปิ้นครอบครัวของเปิ้นมากัน 4-5 คนสถามาถึงตะวาบะค่ำแล้วเนอะอาตมาก็ได้ไปรับมาส่งเนาะมาส่งที่นี่ก่อนอันเปิ้นเข้ามาบ่ถูกคนเฒ่าเปิ้นอย่างว่านั้นเนาะการดูตางถนนหนทางป้ายตางอย่างต่างๆนี้มาทางลำปางเปิ้นบอกเคยมาเปิ้นบ่ชำนาญก็เป็นธรรมดาสถาเฮาไปที่อื่นก็เหมือนกันหลงตะวานะถ้าศรัทธาท่านใดหลงตางเนอะถ้ามีเบอร์โทรอาตมาก็โทรมาเลยอยู่ที่ไหนตั้งใดบอกที่สถานที่เฮียและอาตมาจะบอกทางที่จะเข้ามาสถาบันธรรมาภิวัตรเนาะแต่ถ้าไผ่ที่มีโทรศัพท์มือถือติดสันสมัยน้อยมีแผนที่เปิ้นมีแผนที่อยู่เปิ้นเรียกว่าปักหมุดเข้ามาเลยปักแผนที่เข้ามาเลยก็บ่ยากอย่างสถาบันธรรมาภิวัตรซบเตินแม่เมาะนี้หาบ่ยากถ้ามันอยู่ในแผนที่อยู่ใน Google หั่นแล้วสะดวกสบายสถาเฮยปักหมุดมาก็มาตามมุดนะกะมาตามมุดมันจะบอกสุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็เดี๋ยวก็ถึงเอียกะโยมแม่สมศรีโยมพี่สมศรีเนอหอมติดินมาตมาอนุโมทนาบุญเนอน้องดอกอ้อแต่เจ้าแจ้งมากำเนาะร่วมบุญปลูกต้นไม้หอมมาแล้วที่สถาบันธรรมาภิวัตรนางดอกอ้อชื่อแต่นางทวารัตน์รินพลร่วมบุญซื้อที่ดินร่วมบุญตั้งมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตร200 บาทอนุโมทนาบุญทวารัตน์รินพลร่วมบุญปลูกต้นไม้สถาบันธรรมาภิวัตร200 บาทอนุโมทนาบุญเนโยมน้องดอกอ้อนางทวารัตน์รินพลเนาะแจ้งมาแล้วโยมแม่พินชุ่มอินทจักรไหว้สาท่านมหาเจ้าโยมแม่ขอหอมปัจจัยร่วมปลูกต้นไม้ที่สถาบันธรรมาภิวัตรเจ้า4 ต้น800 บาทเด้อแล้วก็โอนสตังมาแล้วอาตมาก็เอาปัจจัยถวายกับครูบาอาจารย์800ดำเนินการให้แล้วเน้อแม่เน้อดำเนินการให้อีแม่แล้วโยมแม่สีดาคนงามเวียงป่าเป้าสาวงามเวียงป่าเป้าโอ้ได้เดินทางมาแล้วเนาะสาวงามเวียงป่าเป้าแม่สีดาคนงามวัดล่องกูปางิ้วส่งสติกเกอร์งามมาวัดล่องกูปางิ้ววัดล่องกูปางิ้วนี้ก็เป็นชุดหนึ่งเนอะศรัทธาญาติโยมศรัทธาญาติโยมภายที่ฟังรายการอยู่จะโทรมามาจากขั้นรายการด้วยกันโทรมาให้กำลังใจอะไรยังก็ได้เนอะโทรมาได้เลยโยมแม่ธัญญาโยมแม่ครูธัญญาตอนนี้ออกเดินทางมาแล้วแจ้งให้ทราบเนาะโยมน้องต้อยเนาะพร้อมกับโยมแม่เนอะจะเดินทางมาจากเมืองปานกับโยมปี่น้องบางออนแสงเป๊กนี่ก็เอาโรงตาลมาเนอะพี่น้องเมืองปานท่านผู้ใหญ่ฟองคำลับมากคุณป้าคุณปี่คุณน้าคุณอาตั้งหลายพี่น้องบ้านตรงโป่งเฮาซึ่งได้เปิ่งบุญท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยตอนที่เฮาบ่มีไผช่วยเหลือเฮาเลยตอนนั้นที่จะทำให้โรงเรียนเฮาอยู่ได้ก็อู้กับท่านอาจารย์ปรึกษาข้อกฎหมายปรึกษาความเป็นไปได้ต่างๆท่านอาจารย์ได้ไปประชุมก่อตั้งโครงการธรรมยาตราเพื่อการศึกษาให้ศรัทธาพี่น้องบ้านตรงโป่งของเฮาจนการดำเนินการต่างๆสำเร็จลุล่วงไปได้โดยดีศรัทธาวันนี้ศรัทธาพี่น้องบ้านตรงโป่งนำโดยท่านผู้ใหญ่บ้านท่านผู้นำหมู่บ้านคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งและครูบาอาจารย์โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งพร้อมกับนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งแล้วก็ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายคณะศรัทธาวัดทุ่งโป่งจะมาร่วมบุญโดยการเอาพระป่าสามัคคีมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์ที่นี่โดยก็ต้องอนุโมทนาขอบคุณครูบาอาจารย์ที่โรงเรียนบ้านทุ่งโป่งท่านผู้อำนวยการรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งคณะครูและนักเรียนผู้ปกครองที่ได้หันความสำคัญเนาะที่ครูบาอาจารย์เปิ้นได้ไปช่วยเฮามีความกตัญญูกตเวทีระลึกถึงคุณเปิ้นได้มาช่วยงานเปิ้นในวันนี้ก็คงจะทำให้ครูบาอาจารย์ได้จุ่มจิตจุ่มใจชื่นจิตชื่นใจ
ที่เฮามีน้ำใจไมตรีต่อเปิ้นอนาคตไปนาได้เปิ้งปาอาศัยกันไปแหมนักอยู่ศรัทธาเฮยอาตมากับครูบาอาจารย์นี้บ่มีวันที่จะละขวางทอดทิ้งกันเปิ้นมีการมีงานอาตมาก็ต้องมาอยู่อย่างอีแหละอาตมามีการมีงานก็เปิ้งบุญครูบาอาจารย์เปิ้งปารมีธรรมเปิ้นบ่ได้ไปเปิ้นก็ใจความรู้ความสามารถบอกทีมงานของเปิ้นไปช่วยมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอาชญาไสยคนเฮาถ้าบ่เปิ้งปาการศรัทธาบ่มีกัลยาณมิตรจะใดก็ตามเถอะจะไปสู่ที่สูงจะไปสู่ที่ไหนก็ตามต้องอาศัยกัลยาณมิตรคนดีทั้งหลายได้ช่วยเหลือเติมเติมได้ร่วมโดยช่วยกันคนเฮาบ่มีเปื้อนบ่มีผูงบ่มีญาติบ่มีมิตรเป็นผู้รักผู้ใหญ่เป็นคนทำงานจะใดก็จังบ่สำเร็จแน่นอนศรัทธาเปิ้นบอกว่ากรุงโรมบ่ได้สร้างในวันเดียวหอเอ็นเมืองปีศาจบ่ได้สร้างในวันเดียวบ่ได้สร้างด้วยคนคนเดียวอาศัยพลังแรงจิตแรงใจจากคนทั้งหลายร่วมกันถึงจะสร้างได้ไปได้ที่สถาบันธรรมาภิวัตน์นี้ก็เช่นเดียวกันลำพังแต่ท่านอาจารย์พระสาธิตธีระปัญโยคนเดียวรูปเดียวจะเนี่ยสร้างได้อย่างอีก็คงเป็นไปบ่ได้ที่ผ่านมานั้นได้รับการช่วยเหลือจากลูกศิษย์ลูกหาจากครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในเครือข่ายคลื่นสีข่าวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้จัดกิจกรรมครั้งหนึ่งได้เดินทางมาตั้งรถไฟเป็นว่าม่วนนั้นสั่นเล้ากันขึ้นรถไฟจากเชียงใหม่กันมารถไฟเป็นขบวนนะศรัทธาญาติโยมพี่น้องคลื่นสีขาวเต็มปิดวะเหมารถไฟมากันเป็นขบวนเป็นตาดีม่วนเนาะเอารถมาจอดฐานนี้รถไฟขึ้นรถไฟกันมาถึงลำปางถึงแม่เมาะมีรถไปฮับมาที่สถาบันธรรมาภิวัตน์ในครั้งนั้นสามารถระดมทุนซื้อที่ดินถวายสถาบันธรรมาภิวัตน์จาก 4-5 ไร่เป็นปัจจุบันนี้เป็น15 ไร่ก็โดยน้ำจิตน้ำใจจากศรัทธาญาติโยมและครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวของเฮาเนาะอาตมาภาพบ่ได้มีส่วนร่วมกับเปิ้นในครั้งนั้นก็อนุโมทนาบุญย้อนหลังไปให้เปิ้นด้วยนะศรัทธาอนุโมทนาแต่เพราะอย่างเพราะว่าถ้าบ่มีครูบาอาจารย์ช่วยท่านอาจารย์สาธิตในตอนนั้นสถานที่ที่เป็นที่ดินอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คงบ่ได้ขยายขอบเขตออกไปเกิดประโยชน์กับคนทั้งหลายเหมือนกับที่เป็นอยู่ในขณะนี้เนาะตอนนี้ก็มีแหมน้อยนึงติดอยู่กับสถาบันธรรมาภิวัตน์เนี่ยศรัทธาญาติโยมมาวันนี้ก็จะหันแล้วตัดได้ท่านมาหาที่เพิ่นจะซื้อไม้นะมาพอเอาคนเดียวเถอะไล่20,000ศรัทธามาพอเอาคนเดียวเปิงใจก็บอกเปิงใจหันโตยก็บอกหันโตยที่ครูบาอาจารย์เพิ่นจะซื้อเพิ่มท่านศรัทธาหันโตยก็ลงชื่อกันไว้บ่ต้องหอมตังเตื้อวันนี้บ่เก็บตังบ่เอาตังสักบาทเตื้อบ่ฮื้อไผหอมสักคนเตื้อเพราะเพราะว่าอยากจะให้เรื่องของมูลนิธิจบไปก่อนเรื่องที่ดินเขาก็ลงชื่อกันว่าอย่างเพิ่นจองกฐินเนี่ยศรัทธาอย่างจองพระจองเหรียญจองสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเนี้ยถ้ามีคนจองนักจองหนาแล้วมันก็มีการผลิตมีการทำขึ้นมาถ้าทำขึ้นมาแล้วมันก็จะได้บ่ขาดทุนบ่ใจว่าบ่มีไผช่วยสักคนมาเมกเนี่ยคนเดียวมาเมกซื้อคนเดียวบ่มีไผแสดงตนแสดงตัวว่าจะร่วมด้วยช่วยกันมันก็ยากศรัทธาถ้าเปิ่นแสดงตัวว่านี่แม่ก็จะช่วยเนอะอย่างอาตมาประกาศไปวันนี้โยมปีสมศรีน้องสุขโยธินยอมปีจินดาใจยามีน้องสุขใจยามีพี่น้องตังเชียงไฮ้เวียงป่าเป่าโยมแม่นางคำอ้ายอีแม่ก็บอกแม่ก็จะหอมกับลูกตู้หันนะน่ะโยมแม่ไล่ผับเตจ้าก็จะบอกหอมด้วยกันนี่บัดนี้ของอาตมาจะได้ 2-3 ไร่กับบัดแน่นะศรัทธาแต่จะนำอาตมานี่ยินดีเลยเป็นสะพานบุญตัวเก่านี้ก็จะเอากับครอบครัวนี้1 ไร่อยู่แล้วศรัทธาญาติโยมที่อื่นเปิ้นให้หอมแหมอาตมาก็จะบวกไปเนาะก็หวังว่าความตั้งใจของเฮาในครั้งนี้จะทำให้ครูบาอาจารย์ได้ที่ดินเพิ่มเข้ามาแหมเจริญปอนโยมแม่แสงทองอัมพรโยมแม่อัมพรแสงแก้วแม่อัมพรอยู่หนองมาจับเพ่แม่อัมพรแสงแก้วอยู่หนองประจักษ์เนาะแม่ดูฟังฟังมาตลอดเนาะเจ้าแม่ทำบุญคราวที่แล้วก็ทำบุญเตียนดอยนางแก้วสองเตื้อเนาะเจ้าแม่แล้วบัดเดี๋ยวนี้แม่ก็มีเงินหน้าพระเนี่ยที่แม่ยอมทุกวันเนี่ย2,000แม่จะเอาบุญที่ดินกับท่านบุญกุศลนี่แม่ที่ดินนั่นเฮาบ่เอาเตื้อนะ
เขาบ่เอาเตื้อนะแม่บ่ต้องโอนต้องอย่างแต่เนื้อรอครูบาอาจารย์เปิ้นตกลงกันแล้วว่าซื้อที่ดินแปลงนี้ซื้อแน่แล้วจะซื้อบ่ได้แล้วก็เปิ้นตั้งพระป่าบ่ได้เขาก็ว่ากันเนาะเจ้าแม่ก็เก็บไว้หั่นนะเก็บไว้หั่นเก็บไว้หั่นแม่ตั้งใจเจ้าโอ้ดีๆโอ้เฮาดีใจเน้ออีแม่แจ้งมาเดี๋ยวเฮาจดชื่ออีแม่ดีใจอีแม่อยู่ไหนก็บ้านแม่น่ะแม่อยู่หนองมาจับตำบลแม่อำเภอสันทรายอ๋อแต่แม่ฟังเทศน์ฟังธรรมมาตลอดแต่แม่ก็บ่ล่ำได้ทอดทานเนาะเจ้าอีแม่เฮาก็มีเบอร์โทรอีแม่เนี่ยเฮาปะกันในหัวแม่ได้ฮื้อเบอร์โทรเฮาไว้เจ้าแม่อำพรคำแสงเนาะเก็บไว้หั่นก่อนแสงแล้วก็ทำบุญให้พ่อให้แม่นะโอ้ดีเฮาดีใจเฮาอีแม่ว่าเอาใส่ออมสินไว้หน้าพระอีดีใส่ได้นะโอ้แม่จอมวันพระวันศีลเนาะเจ้าโอ้ดีจอมวันนี้วันนั้นก็ไปทำบุญกับอันเจ้าแม่ทุ่งสี2,000เนาะมันเข้าพรรษาเนาะเจ้าแม่เพราะว่าแม่เก็บไว้10 บาท20 บาทจอมแม่ละเนี่ยเจ้าโอ้ดีมันมี2,000 กว่าบาทตั้งใจจะมาทำบุญที่ดินกับท่านนี่เนาะโอ้ดีเลยเจ้าดีละเจ้าช่วยกันคนเล็กคนน้อยจนเล็กคนเล็กคนน้อยเนาะแม่เนาะเจ้าถ้ามันมีแหมแม่ก็อย่าทำแหมนั่นนะบุญมันอยู่กับเฮาอยู่แล้วเฮาก็ต้องทำแม่เนาะเจ้าก่อยทำกันไปกำลังกำน้อยนะกันเนาะแม่เนาะเจ้าสัตว์มีน้อยทำน้อยมีหนักก็ทำกันไปเจ้ามารบกวนท่านละเจ้านมัสการเจ้าสาธุบุญรักษาอีแม่เน้อสาธุเจ้าเอาละขอบคุณอีแม่อันนี้มันเป็นวิทยุแต่ตาญาติโยมเอาฟังกันไปตัวเนอะเป็นรายการสดมันก็คุกคักก็ล็อกก็แก๊กน้อยนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายโอ้พี่น้องทั้งหลายมาถึงแล้วแม่เมาะกะโอ้เสียวปาดนี่เนาะพี่น้องแม่เมาะเปิ่นมาหากันแล้วเนอะศรัทธาเข้าใจเปิ่นมากันแล้วเนาะอนุโมทนาบุญกับอีแม่ตะกี้เนอะโยมแม่อำพรคำแสงได้ยินลูกตุ๊บอกว่าจะซื้อที่ดินถวายสถาบันธรรมาภิวัตน์อีแม่มีสตังค์นี่2,000บอกว่าบ่เอาเตื้อเนาะอีแม่ถือว่าจองไว้แล้วจองไว้ก่อนจองที่ดินจองที่ดินเนอะขอบคุณอีแม่เนอะวันหน้าครูบาอาจารย์เปิ่นตกลงจะซื้อกันบ่ได้ก่อยว่ากันเนาะแม่เนาะตอนนี้เรื่องของมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์ก่อนอันนี้มีน้องสาวเพิ่นโทรมาจ้ะโอ้อันนี้สาธุนุชดาพรเนอะฟังอยู่ก้าเนาะบ่ได้ปะกันเมินนะมาก่อนนี่มาสถาบันธรรมาภิวัตน์ก่อจาน้องนุชดาพรโยมน้องอยู่ดอยสะเก็ดศรัทธาญาติโยมขอเช็ครายการกำเนอะเช็คในเรื่องของคนที่เปิ่นติดต่อมาทาง Facebook ก็ดีทางไลน์ก็ดีที่จะร่วมให้ร่วมหอมอย่างต่างๆเนอะตอนนี้ก็มีหลายคนแล้วที่เปิ่นให้หอมมาอาตมาก็ต้องอนุโมทนาบุญขอบคุณแทนท่านอาจารย์พระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยโอ้โยมน้องท่านมหาเจ้าฝากทำบุญธรรมาภิวัตน์เจ้านางนิพาชัยชนะโยมนิพาชัยชนะนะโยมนิพานางนิพาชัยชนะชัยชนะเปิ่นหอมหอมมูลนิธิเนาะมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์200โอนมาแล้วเนอะโอเคเดี๋ยวอาตมาจะต้องไล่จดออกจากรายชื่อนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเอาละเนอะอีพ่ออีแม่ทั้งหลายตอนนี้อยู่ที่ไหนถึงไหนกันแล้วถ้าฟังรายการในรถมาโดยแจ้งให้ทราบกรรมจะได้ได้จากกันไปโดยแม่สีดาคนงามถึงที่ไหนแล้วบอกข่าวเลยตอนนี้ไผถึงที่ไหนแล้วแจ้งมาให้ทราบกรรมเนอะโยมแม่บัวจากเจียงไฮ้เนอะบ้านอำเภอเทิงจังหวัดเจียงไฮ้แม่บัวหอมมาแล้วเนาะโยมแม่บัวตะวานี้แจ้งมาเนาะหอมกับท่านอาจารย์หอมปลูกต้นไม้อย่างหลายอย่างอยู่เนอะ
โยมแม่บัวได้แจ้งไปประกาศไปตะวาวันนี้ข้อความอีแม่เปิดลบไปแล้วนะเปิดหอมอย่างมาตะวาเปิดลบไปแล้วก็บ่ได้ประกาศแล้วศรัทธาญาติโยมอีป่ออีแม่ตั้งหลายเดินทางมาถึงไหนกันแล้วแจ้งฮือตุทราบกรรมอยากจะทราบเพราะว่าอยากจะฮือคนตั้งหลายที่เปิดติดตามอยู่ในรายการนี้ได้ดูได้ฟังโดยว่าพี่น้องตอนนี้นะสถานที่ฝนเป่งเนอะฟ้าเป่งเนอะศรัทธาบ่มีฝนเนอะตั้งบนก็มืดซะหน่อยแต่ว่าหมึกหมกบดอาตมาคิดว่าน่าจะบ่มีฟ้าบ่มีฝนไอ้อย่างมารบกวนแต่ประการใดตอนนี้ท่านศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาเป็นพิตกกังวลเรื่องฝนเรื่องฟ้าสบายใจได้เนอะสบายใจได้ประเดี๋ยวนี้ตั้งพี่น้องตั้งครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาจากตั้งเชียงใหม่ที่นัดหมายกันว่าพบปะกันที่ตลาดทุ่งเกวียนเนาะก็ได้ออกเดินทางมาแล้วเนอะแหมสักจำลำเนาะก็ประมาณสัก9 โมงอาตมาคิดว่าประมาณนี้คงจะเดินทางมาถึงที่นี่ถ้าเดินทางมาถึงแล้วก็จะได้ครูบาอาจารย์ตุลุงยองได้พบปะกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายต่อไปแหมเนาะตอนนี้พร้อมเลยยังท่านด็อกเตอร์ถ้าพร้อมก็มาต่อเติมกันนี่ได้นะได้ได้จ่าช่วยกันฮะน้ำไหลไฟดับได้จะได้เดี๋ยวท่านอาจารย์ว่านี่อาจารย์กินข้าวเลยยังอาจารย์ไปกินข้าวเหก่อนปะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนเขาไปกินข้าวต้มกินอย่างก่อนก็เดี๋ยวเขาจะมันคนมาทึดๆแล้วก็ไม่ได้กินกันละเดี๋ยวอาจารย์ไปกินข้าวแล้วก็มาเปลี่ยนก็ว่าจะเปลี่ยนตอนนี้คือเขาไปกินก่อนตุลุงตุปีนุ่มจะมาเปลี่ยนท่านอาจารย์ตอนนี้เนอะโยนไม้ไปให้กับครูบาอาจารย์ท่านด็อกเตอร์ท่านได้ขั้นรายการโยนี้ต่อไปเนาะอย่างอาจารย์นะม่วนดีอาตมามันติดนิสัยอย่างอีไปเห็นแล้วอาจารย์เฮ้ยมันเร็วไปเห็นละเนาะก็เจริญพรศรัทธาญาติโยมที่กำลังเดินทางเดินทางให้ปลอดภัยมาถึงโดยสวัสดิภาพเดี๋ยวปะกันศรัทธาทั้งหลายตอนนี้พบกับท่านด็อกเตอร์เนอะเปิ่นจะรายงานความคืบหน้าเรื่องต่างๆเนาะเจริญพรขออนุญาตให้ท่านมหาเปิ้นไปฉันเจ้าก่อนนะครับไปจังหันก่อนนะครับเริ่มตอนนี้ใกล้จะ8 โมงก่อนมีศรัทธาสาธุชนเริ่มทยอยเข้ามาคนน้อยนะครับคำน้อยงานในวันนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ในรอบ10 ปีนะ1 ทศวรรษของการก่อตั้งสถาบันธรรมาภิวัตรนะครับหรือที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรนะครับซึ่งพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยนะครับท่านได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่3 สิงหาคม 2555มาถึงปัจจุบันนี้ก็ครบ10 ปีพอดีนะครับในโอกาสครบรอบ10 ปีในปีนี้ก็จะได้ตั้งกองทุนหรือเป็นมูลนิธิพัฒนาสถาบันนี้ต่อไปนะครับท่านมหาได้ นำเจริญพรกับพี่น้องศรัทธาไปแล้วว่าสถาบันแห่งนี้จะเป็นประโยชนะกับสังคมโดยส่วนรวมนะครับโดยนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนานะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันเพราะในสังคมปัจจุบันเฮานี้คนเริ่มห่างวัดห่างวานะครับคนแต่ก่อนนี้เปิ่นไปวัดไปวานี่เปิ่นเอาลูกเอาหลานไปตัวยนะครับเราอ่อนประเดียวลูกหลานจวนไปวัดมันตึงบ่ไปละครับมันปุ้นถ้าจวนมาไปห้างสรรพสินค้ามันก็จะล่นตัวยนะครับพอขึ้นไปบนห้างไปหันไอ้ยังก็จี้เอาแล้วเนอะใครได้อันนั้นใครได้อันนี้ถ้ามาได้ก็ให้นะครับพันลงกลางงั้นห้างฮะนะเตื้อก็เป็นดีไอกับคนที่เปิ้นไปเดินห้างนะครับบ้านเมืองแต่ก่อนมันบ่ค่อยเจริญนะครับประเดี๋ยวมันเจริญทางวัตถุแต่ว่าด้านจิตใจนี่เริ่มลดน้อยถอยลงทางฝ่ายพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเปิ้นก็ได้พยายามที่จะเผยแพร่
หลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนาไปยังผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนาพอประเดี๋ยวนี้เฮาส่วนใหญ่เฮาแล้วเนี่ยเฮาจะนึกถึงพิธีกรรมนักกว่าแต่ว่าศาสนธรรมเนี่ยเฮาจะบ่ค่อยได้เข้าถึงกันอาจจะเข้าถึงบางคนก็เข้าตื้นบางคนก็เข้าไปถึงลึกนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโดยทั่วไปที่เฮาหันในสังคมปัจจุบันนี่เขาก็จะหันว่าศาสนพิธีหรือพิธีกรรมอย่างต่างๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นนะครับกว่าที่พิธีกรรมจะเสร็จพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจะได้กล่าวสมโภชนีกถาคือข้อคิดทางธรรมะก็ซึ่งเป็นเวลาที่บ่ค่อยนักเท่าใดนะครับเป็นเวลาสั้นๆแต่หากท่านที่มีความสนใจที่จะเข้ามาปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้เป็นที่เปิดห้องว่าเป็นที่จุ่มเย็นลื่นลมนะครับพระอาจารย์เปิดใจคำว่าลื่นล่มลื่นสุขสงบสันโดษนะครับถ้าใครได้มีโอกาสมาสถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้มาก็จะรู้สึกโปร่งอกโปร่งใจนะครับเพราะมันแวดล้อมด้วยธรรมชาติมันเป็นบนดอยนะครับเป็นดอยบะสูงนักนะครับเป็นดอยที่ต่ำๆหรือเตี้ยๆนะครับอยู่บะไกลจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะสักตะใดนะครับแนวคิดที่พระอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตได้เขียนไว้นะครับเพื่อที่คือผู้จะมาปฏิบัติธรรมที่สถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้เพิ่นบอกว่ากินอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูงกินง่ายอยู่ง่ายแต่บ่มักง่ายนะครับอันนี้เป็นจะว่าเป็นข้อคิดจะเป็นสโลแกนหรือเป็นหัวข้อที่เชิญชวนศรัทธาพี่น้องได้เข้ามาศึกษาได้เข้ามาเรียนรู้ในการปฏิบัติธรรมนะครับแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันของหมู่เฮาอย่างโดยเฉพาะโครงการของพระอาจารย์ที่ได้ฮู้ได้หันมานะครับท่านอาจารย์ได้มีโครงการนะโครงการปฏิบัติธรรมทุกวันพระเพื่อพัฒนาชีวิตนะอันนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่พระอาจารย์ได้นำมาพัฒนาสถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีโครงการสวดมนต์สร้างปัญญานะครับพัฒนาสุขภาวะนะครับก็กิจกรรมศึกษาการเรียนรู้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอันนี้เป็นห้องโครงการพอเพียงเคียงธรรมนี่นะครับถ้าไผมานี่โอ้จะวันนี้ที่เปิ้นเก็บบัตรห้วยบัตรน้อยนะครับบัตรแตงเนาะบัตรนาวนะครับเอามาขายนะครับซึ่งเป็นส่วนเศรษฐกิจพอเพียงที่ปลูกโดยที่บ่ใช้สารพิษอย่างนะครับหดปุ๋ยธรรมชาติใช้ปุ๋ยขี้งัวขี้ควายนะครับบ่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับนอกจากนี้แล้วเราก็ยังพระอาจารย์ยังมีโครงการออมบุญเอาเงินนะครับเป็นทุนเอาบุญเป็นกำไรนะครับแต่โครงการหนึ่งที่น่าสนใจนะอ่านแล้วก็เปิงใจโครงการธนาคารความดีมีดีมาโม้มีโชว์มาอวดนะไผมีอย่างดีในตนในตัวก็มาอวดมาอ้างกันนะครับมาอวดมาอ้างเอามาโชว์กันว่าที่ผ่านมานั้นมีดีอย่างทำอย่างที่ดีแล้วก็เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับนอกจากนั้นแล้วในชีวิตประจำวันนะครับท่านก็ยังมีโครงการกิจกรรมบัญชีครัวเรือนนะครับออมแล้วบ่อดออมแล้วไม่อดจดแล้วไม่จนนะครับเมตตาพระคุณเจ้าครับผมจะครับผมมาตะวาแล้วครับท่านธรรมโคครับผมมันนอนครับผมเอาเมตตาธรรมโคท่านผู้ช่วยเจ้าวัดพระสิงห์บรมมหาวิหารเดินทางมาแผ่วละแห่งสักกรรมจะได้เมตตามามากับบันศรัทธานะครับนิมนต์ฉันเจ้าก่อนนะครับผมนิมนต์ฉันเจ้าก่อนครับกิจกรรมที่ผมได้มานั้น
ได้จัดทำขึ้นก่อนปี 2555 นะครับที่วัดศพเตินนะครับตำบลศพปาบอำเภอศพปาดอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับเป็นกิจกรรมที่ศรัทธาสาธุชนได้ให้ความสนอกสนใจนะครับเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเป็นจำนวนนักตอนที่อยู่วัดศพเตินนะครับพอมีคนมานักเข้านี่มันก็สถานที่วัดมันก็เอื้อกับการดำเนินโครงการกิจกรรมต่างๆมันมีข้อจำกัดตั้งพื้นที่นะครับเครื่องอุปโภคบริโภคในวัดมันก็มาเพียงพอกับคนที่มาใช้มาร่วมโครงการและดำเนินกิจกรรมต่างๆนะครับนั้นท่านพระอาจารย์สาธิตจึงปวนวัดเสาะหาที่ได้ที่จะเหมาะสมนะครับมาตั้งเพื่อตั้งสถานที่ปฏิบัติธรรมต่อมาก็เป็นสถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้นะครับต่อมามีศรัทธาเปิ้นว่าโครงการต่างๆที่ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยได้ดำเนินการเนี่ยมันเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์นะกับสังคมเป็นโดยส่วนรวมก็จึงได้มีจิตศรัทธานะครับถวายที่ดินให้พระอาจารย์ในเบื้องต้นนะจำนวน15 ไร่นะครับ15 ให้นะครับซึ่งก็เป็นที่ป่านะครับแต่ก่อนมามีกระต้นไม้มีกระต้นไม้ใหญ่แล้วก็ลกลุงลังเนาะครับกำเมืองว่ามันหกนะครับเพราะกว่าจะเพียวจะให้มันเปล่งอย่างที่หันปัจจุบันก็ใช้เวลาเป็น10 ปีนะครับพอพัฒนาถึงมาถึงปัจจุบันนี้พระอาจารย์ก็อย่างที่ผมได้อู้ตะกี้นะครับคือพยายามจะให้มันล่มลื่นสุขสงบแล้วก็สันโดษนะครับเรียบง่ายประหยัดประโยชน์นะครับเพื่อที่จะให้ผู้ที่อยู่อาศัยพักอาศัยมาปฏิบัติธรรมที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับอย่างที่อูตะกี้ไปละกรรมนะครับว่ากินอยู่อย่างต่ำแต่มุ่งกระทำอย่างสูงกินง่ายอยู่ง่ายแต่บ่มักง่ายนะครับตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันแห่งนี้นะครับพระอาจารย์ได้เชิญชวนศรัทธารอบข้างที่อยู่ใกล้สถาบันแห่งนี้นะครับคนก็เริ่มทยอยมาทุกวันพระก็จะมีคนมาปฏิบัติธรรมมีโรงเรียนผู้สูงอายุตัวนะครับตอนสักตีประมาณสักตี 5นะครับผมก็ได้นำเรียนได้แจ้งให้พี่น้องศรัทธาสาธุชนได้รับทราบว่าสถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้เป็นสถาบันที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดลำปางได้รับรองที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์เนี่ยเป็นที่พักสงฆ์ถูกต้องนะครับอยู่ในระเบียบของสำนักงานพระพุทธศาสนาของจังหวัดลำปางนะครับและก็อยู่ในการปกครองของเจ้าคณะตำบลแม่เมาะเขต2นะครับและเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะนะครับมาโดยลำดับนะครับผมปัจจุบันที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตน์นะครับตั้งอยู่หมู่บ้านศพเตินนะครับหมู่2ตำบลศพปาดนะครับอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางพุทธศาสนิกชนที่กำลังเดินทางหรือกำลังขับรถขึ้นมานะครับถ้าเป็นคนเฒ่าคนแก่รุ่นโบราณก็จะเสาะหาตังเข้านะครับก็จะลำบากหน่อยก็ถามนะครับจอดรถถามนะครับเพราะมันเข้ามาก็บักไกลแต่ว่าตังมันกดงอกกดแงกเนาะกว่าจะถึงมันก็ลำบากหน่อยแต่ว่าหนทางดีนะครับหนทางดีลาดยางตลอดสายนะครับปัจจุบันสถาบันนี้เนี่ยมีพระสงฆ์หรือพระภิกษุจำพรรษาอยู่1 รูปก็คือท่านพระอาจารย์สาธิตแล้วก็มีศิษย์วัด
อยู่จำนวน2 คนรวมแล้วก็3 คนนะครับก็อยู่กันเงียบนะครับแต่คืนผมมานี่ตั้งแต่ว่าเมื่อแรงแล้วก็มานอนพักที่นี่นะครับมาเตรียมการงานในวันมาช่วยสิพระอาจารย์เตรียมการงานในวันนี้นะครับเมื่อคืนมามันเงียบครับดักปิ้งบิงบอยนะครับก็จะมีแสงสว่างหรือมันแจ้งเมื่อคืนก็จะใช้โซลาร์เซลล์นะครับแสงพลังงานแสงอาทิตย์นะครับส่องสว่างเมื่อค่ำเมื่อคืนนะครับก็มีศรัทธาญาติโยมที่แสดงเจตจำนงจะมาถวายโซลาร์เซลล์คือแสงสว่างในเวลาค่ำคืนนะครับผมก็นำเรียนนมัสการพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ถ้ามันแจ้งลงไปมันก็ให้จะบักไข่เหมาะกระหายเนาะเพราะว่าถ้าเขาปล่อยมันมืดพ่องแจ้งหมอกมาให้บดีนะมาค่ำมาคืนเนาะพอไปทางงานบนฟ้านะครับมันหันเดือนหันดาวก็งามนะครับแล้วก็เงียบนะครับมาอยู่ที่นี่กับเมืองเขาว่ามันบะอึงหูอึงนี่หมายถึงว่ามันคลื่นเสียงเนาะคลื่นเสียงเท่าอยู่ในเวียงนี่จะมีเสียงรถยนต์เสียงแอร์แล้วมันเป็นคลื่นแล้วก็มากระทบหูทำมือเขามึนเมาหัวนะครับแต่ถ้ามาอยู่ที่นี่แล้วมันนั่งอยู่ที่นี่แล้วมันจะเบาครับมันเบามันแบบมีอย่างที่มาเข้าโสดเข้าหูเขานะครับทำให้เราเบาสบายแล้วก็มีจิตใจผ่องใสนะครับผมปัจจุบันนี่ท่านอาจารย์เนี่ยมีโครงการต่างๆมากมายนะครับเช่นศูนย์การเรียนรู้เกษตรธรรมวิถีสถาบันธรรมาภิวัตน์นะครับศูนย์การเรียนรู้นะเกษตรธรรมไม่ใช่เกษตรกรรมนะครับเป็นเกษตรธรรมนะครับเอานำการเกษตรเข้ามาประยุกต์กรรมธรรมะของพุทธศาสนานะครับศูนย์ประสานงานเครือข่ายเยาวชนจิตอาสานะครับธรรมาภิวัตน์นะครับก็ละอ่อนเยาวชนในอำเภอแม่เมาะนี่ก็มาปฏิบัติแล้วก็ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดตกแต่งสถานที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่ใกล้ที่สุดก็คือโรงไฟฟ้าแม่เมาะนะครับเปิดได้มาสนับสนุนนะครับในการทำแปลงหนทางก็ดีก็ยังได้ยินข่าวแว่วๆว่าจะเอาไฟฟ้าเข้ามาเนี่ยกับผมก็ยังว่าก็ยังอยากให้มันเป็นธรรมชาตินะครับอยากให้เมื่อคืนเนี่ยมีแสงสว่างคือมันแจ้งน้อยๆนะเขาก็บอกอยากคือมันสว่างสวัยปกติที่นี่เนี่ยจะบ่มีเป็นห้องว่าบ่มีโทรทัศน์บ่มีตู้เย็นนะครับที่นี่นะบ่ได้พอไผมาบ่ได้พอโทรทัศน์บ่ได้พอตู้เย็นนะครับไปไหนมาค่ำเมื่อคืนถ้าไผมาที่นี่ก็เตรียมไฟฉายมาตัวก็ดีครับสำเตือถ้าไฟโซลาร์เซลล์มันบัดติดนะตัวว่ามันบัดติดอย่างวันเนี้ยเนี่ยมันนี่ให้จะมืดมันค่ำเพราะนั้นพลังงานจากแสงอาทิตย์ที่จะสะสมในเป็นห้องว่าอย่างสะสมในแผงวงจรเนี่ยมันก็คงจะมีน้อยนะครับเครื่องเสียงที่ใช้ขยายเสียงในวันนี้ก็ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับอาจจะได้ยินเสียงตึ๊ดๆนะครับไกลๆมานะครับโครงการของพระอาจารย์ที่ได้ทำอยู่นะครับมีอยู่ประมาณ10กว่าโครงการนะครับโดยใช้หลักธรรมในพุทธศาสนานะครับปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นศูนย์ประสานงานเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภคภาคประชาชนจังหวัดลำปางนะครับศูนย์ประสานงานเครือข่ายสถานีวิทยุนะครับเพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาภาคเหนือประจำจังหวัดลำปางนะครับศูนย์ประสานงานโครงการพระสงฆ์นักพัฒนาการสาธารณสงเคราะห์กับพื้นที่ต้นแบบการสร้างสังคมสุขภาวะบนว่าหนเหนือนะครับนอกจากนั้นก็จะมีศูนย์ส่งเสริมการศึกษาสามเณรหลักสูตรทวิศึกษาภายใต้ความร่วมมือของวิทยาลัยเทคโนโลยีและจัดการกพฟแม่เมาะนะครับ
กับโรงเรียนบาลีสาธิตมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่และสถาบันธรรมาภิวัตน์นะครับผมอู้ถึงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นักศึกษาระดับปริญญาตรีก็ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมมาปฏิบัติธรรมที่สถานแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรการศึกษาในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสวนดอกนะครับปัจจุบันอาจารย์นี่มีศาสนกิจอู้ไปอู้มาบางคนบอกว่าถ้าอาจารย์สาธิตนี่เป็นคนที่ไหนเนาะพระอาจารย์สาธิตอยู่ที่ไหนเป็นคนตั้งใดเป็นได้ถึงพจน์มาอยู่ตั้งเพนะครับท่านอาจารย์พระอาจารย์สาธิตเท่านี้นะครับเป็นเกิดวันดีนะครับวันที่1 มกรามีคนชัยโยโห่ร้องสวัสดีปีใหม่เตอตึงมดตึงมวลนะครับวันที่1 มกราคม 2526นะครับเป็นเกิดที่เป็นคนบ้านโฮงนะครับคนบ้านโฮงอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับบ้านเดิมเป็นอยู่เลขที่99 หมู่ 1 ตำบลบ้านโฮงอำเภอบ้านโฮงจังหวัดลำพูนนะครับเป็นบวชเป็นพระนะครับถ้าภาษากลางห้องบรรพชากลางเหนือเขาบวชเป็นพระเมื่อวันที่21 เมษายน 2539ณ วัดดงลานตำบลบ้านปินอำเภอรองจังหวัดแพร่นะครับอันนี้อาจารย์เป็นคนลำพูนแต่เวลาบรรพชาบวชเนรนี่ไปทางใดอย่างได้ไปบวชที่เมืองแพร่อันนี้ก็ต้องไปถามพระอาจารย์นะครับอันที่เท่าที่ผมมีข้อมูลอยู่ในมือนะครับอุปสมบทหรือเป็กตุนะครับพระอาจารย์นี่เป็นอุปสมบทหรือเป็กตุเมื่อวันที่29 กรกฎาคม 2547นะครับณพัทธสีมาวัดลำเปิงตะโปธารามนะครับปัจจุบันวัดลำเปิงท่านพระภาวนาธรรมาภิรัตน์นะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดลำเปิงนะครับการศึกษาพระอาจารย์นะครับอาจารย์ยกนักธรรมเอกนะครับปรริญญาธรรม2 ประโยคนะครับพุทธศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ2นะครับจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตเชียงใหม่วัดสวนดอกนะครับผมนอกจากนั้นจบศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับปัจจุบันก็มีศาสนกิจอย่างมากมายตัวคนอู้นี่ก็ได้รู้จักคุ้นเคยกับพระอาจารย์สาธิตก็ตอนเจ้านี้ผมก็ได้นำเรียนกับสถาสาธุชนนะว่าเป็นจะได้ถึงมาที่นี่นะครับส่วนหนึ่งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ได้จัดอบรมการปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติธรรมที่พระอาจารย์ดำเนินโครงการร่วมกับสถาบันอื่นๆมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เขาก็ได้ร่วมกับพระอาจารย์โดยจัดขึ้นครั้งแรกที่วัดลำเปิงตะโปธารามของเขานะครับก็ประมาณผมจำได้ว่าได้ประมาณสัก15 16 17 ปีได้แล้วนะครับเริ่มต้นที่วัดลำเปิงครับเป็นเริ่มต้นตอนแรกก็มีประมาณสัก30 คนนะครับคนไปปฏิบัติที่วัดลำเปิงต่อมามีคนสนใจนักขึ้นทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ย้ายไปปุ้นนะครับย้ายไปที่อำเภอสันทรายนะบ้านสำนักปฏิบัติธรรมนานาบนห้องสำนักผมไม่แน่ใจนะครับสำนักวิปัสสนานานาชาตินะครับที่บ้านป่าไผ่สีบางทานอำเภอสันทรายนะครับที่ท่านก็ได้รับความเมตตากรุณาจากคุณพ่อสมบูรณ์คุณแม่บัวชมกันทปานะครับเปิ่นบริจาคที่ดินให้สร้างสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติที่หั่นจำนวน10 ไร่นะครับซึ่งทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็กับคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยก็ได้นำบุคลากรไปปฏิบัติธรรมที่
สถานปฏิบัติธรรมนานาชาติที่สันทรายก็มาอยู่หลายปีนะครับโดยตั้งชื่อว่าโครงการบวชเนกขัมมะจารณีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่9หรือพระพันปีหลวงในปัจจุบันก็พระชนมพรรษาอายุพระชนมพรรษาท่านก็90 ปีนะครับในปีนี้ก็ไปอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมที่อำเภอสันทรายก็เป็น10 ปีนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดจัดตั้งศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่บ้านสีบัวบานนะครับจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.ประโยชน์อุญจนำนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาแห่งนี้นะครับพอท่านได้มาอยู่ที่ศูนย์การศึกษาหริปุญชัยท่านก็ได้สร้างเป็นหอธรรมนะครับหอธรรมหลังจากที่สร้างหอธรรมเรียบร้อยแล้วก็ได้มีการรอพระพุทธรูปนะครับไว้ประจำศูนย์การศึกษาหริปุญชัยซึ่งได้รับการพระราชทานราชทินานามนะครับหรือว่าชื่อของพระเจ้าติดประดิษฐานที่หอธรรมแห่งนี้ว่าพระหริปุญชัยชัยมงคลซึ่งชื่อนี้เนี่ยสมเด็จพระวรรณรัตน์นะครับท่านเจ้าอาวาสวัดบวรวิหารที่กรุงเทพมหานครท่านได้เมตตาพระราชทานราชทินานามว่าพระหริปุญชัยชัยมงคลนะครับก็มาตั้งประดิษฐานไว้ที่ศูนย์หริปุญชัยเมื่อมีพระเจ้าอย่างตั้งเรียบร้อยถึงรองศาสตราจารย์ดร.ประโยชน์อุจจนำท่านก็ว่าเฮาวันเมื่อเฮามีศูนย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่นี่เฮาลองมาใช้สถานที่นี้ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติที่นี่นะก็ได้ย้ายไปเป็นปีแรกนะครับได้สัก2 ปีแล้วก็มาเจอสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา2 ปีนะครับก็เลยได้ย่างไปนะครับแล้วก็ปีนี้ได้เริ่มเข้ามาปฏิบัติใหม่นะครับก็ได้เริ่มปฏิบัติเมื่อวันที่11 ถึง 14 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงในวันแม่แห่งชาติของทุกๆปีนะครับซึ่งก็ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยของหมู่เฮาเนี่ยแหละครับได้เป็นพระวิปัสสนาจารย์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่วัดลำเปิงตะโปธารามจนไปถึงสถานปฏิบัติธรรมนานาชาติและก็จนมาถึงเนี่ยศูนย์การศึกษาหริปุญชัยเมื่อกี่วันที่ผ่านมาก็ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้รับความเมตตากรุณาจากพระอาจารย์สาธิตมาโดยลำดับนะครับตอนนี้ก็ได้หันศรัทธาญาติโยมนั่งแต่งชุดขาวทยอยเข้ามานะครับได้ทยอยเข้ามากันพ่องนะครับประเด็นนี้8:20 นาทีนะครับพระอาจารย์เพิ่นฉันเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับฟังพระอาจารย์จะเว้นะฟังผมจะจ้านะฟังพระอาจารย์บอกโอ้ม่วนนะครับเรียนเชิญฮักไม่อะไรชับลุกไฟบปอครับญาติโยมทั้งหลายเนาะตอนนี้ปัญหาเรื่องไฟเนาะเรื่องไฟบปอไม่ตอนนี้ของเขาใช้ได้อยู่แต่ว่าทางปุ้นใช้บ่ได้เอาตรงนั้นนะตรงนั้นบ่ใช่อย่างที่ผมบ้านะไฟฟ้าบ่มีเนอะนั่นก็อยู่แบบพอเพียงเนาะพอเพียงอยู่แบบพอเพียงท่านอาจารย์อยู่แบบนี้มาเมินแล้วก็เป็นผู้ที่สมถะแต่อาจารย์ถ้าเป็นบางคนอยู่บ่ได้เนาะอยู่บ่ได้ศรัทธาญาติโยมตอนนี้ถ้ามีเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องอีพ่ออีแม่ทั้งหลายทยอยกันมาเรื่อยๆแล้วทยอยเดินทางกันมาเรื่อยๆเนาะตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับอีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองส่งเสียงมาขอให้ขอหอมฮืออาตมาหอมฮือก็มี
ก็ต้องขอบคุณท่านทั้งหลายเป็นอย่างมากเป็นอย่างสูงที่รวมด้วยช่วยกันได้เมตตาอารีได้นำจตุปัจจัยมาถวายเองก็มีบางพ่องก็โอนมาทางบัญชีเนอะโอนมาทางบัญชีของสถาบันธรรมาภิวัตน์ส่วนหนึ่งแล้วบางส่วนก็โอนมาที่บัญชีของอาตมาตอนนี้ในส่วนตัวก็จำเป็นต้องจดชื่อของอีพ่ออีแม่จากทางที่เปิ่นโอนมาทางบัญชีเนาะเพื่อจะเอามาเขียนเป็นอย่างจากนั้นก็จะได้เอาปัจจัยที่ได้นำติดตัวมาโดยถวายกับครูบาอาจารย์เพราะว่าเปิ่นโอนมาให้อาตมาแล้วส่วนอาตมาก็จะต้องโอนเข้าไปสู่บัญชีของท่านอาจารย์ต่อไปแหมเนาะโอ้ครูบาอาจารย์หลวงพ่อมาจากทางใดแม่เมาะเฮาเฮกะถวายความเคารพครับอาจารย์ครับถวายความเคารพถวายความร้องจักสาธุหลวงพ่อร้องจักนะอำเภอรองอำเภอรองจังหวัดแปดเนอะอาจารย์เปิ่นไปบวชอยู่ที่วัดวันปินเนาะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองได้เดินทางมาถึงแล้วศรัทธาญาติโยมพี่น้องจากทางใดมาแล้ว1 คันรถตู้พี่น้องจากที่ไหนไผ่อยู่ใกล้หันแจ้งมาคือทราบจิมครูบาอาจารย์จากทางใดเดินทางมาถึงหัน1 รถตู้1 คันรถตู้มาเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ่นทยอยกันมาแล้วไผ่มาเจ้าหอมก่อนไผ่มาเจ้าหอมทีหลังเนอะไผ่มาเจ้าก็หอมกันก่อนมีโอกาสมาก่อนหอมก่อนอีแม่ต้นไม้ล่ะอีลาจดเลยต้นไม้หอมต้นไม้หอมผ้าป่าได้เนอะแม่เนอะหอมผ้าป่าได้หอมต้นไม้ได้จดชื่อเสียงเรียงนามไว้ก็เดี๋ยวจะประกาศทีหลังเนอะมาแล้วเนาะอีปออีแม่เปิ่นทยอยกันมาโยมแม่ครูธัญญาทำไมมาช้าท่านอาจารย์มาถึงตั้งแต่6 โมงแม่ครูธัญญากำลังมาถึงเหรอเจริญพรหาข้าวกินข้าวก่อนถวายความเคารพครับอาจารย์ถวายความเคารพครับนิมนต์อาจารย์ไปฉันก่อนมีมาแล้วอาจารย์สาธิตอยู่จะเอาพระอาจารย์ไปฉันก่อนเนอะญาติโยมกำลังทยอยมาแม่ครูธัญญาทองอิ่มจากวัดพระสิงห์มาแล้วแม่เลี้ยงใหญ่สีแดงปะลึงอยู่ภาคใด แดงกับเม็ดนะใจสีขาวท่านอาจารย์มาถึงตะกี้หมูนี่ครับรถจ้ามาแล้วเนอะพี่น้องวัดมาอาจารย์พระฉันพระเจ้าอิ่มทดสอบเจ้าดีกะเนาะย้ำนี่ย้ำนี่1 2 3 4 โลมาว่าอย่างใดศรัทธาญาติโยมอย่างมาแจกมาเจริญปอนว่าใดโซ่เหี้ยกะพี่น้องแล้วไปเจ้าเป็นยังคือเรามาจากวัดพระสิงห์แม่ครูธัญญาทองอิ่มแม่อุ้ยอายุสัก20 ปลายนี่ก็นี่จะถึง100 แหม10 ปลายจะถึง100มาโดยเปิ่นโอ้ยก้อยเดินห้ามเต่าเนอะเบาเสียงลงน้อยก็ได้เสียงมันจะหอนขอบคุณนะเครื่องเสียงเหมือนเฮ้ยตะกี้บ่ได้ยินเสียงตัวเก่าบ่เดียวได้ยินแล้วเนอะเอาน้ำก็ได้ขนมก็ได้นั่งอยู่หน้านี่ตักกินเอาสาธุได้หันกันใน Facebook ถึงวันขอบคุณเนอะ
อ้าวโอ้โหเสียงก้องเสียงกองเสียงวองต่ำเข้าเสียงตู้เศร้าเก่าทำนะเอามาศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ทั้งหลายเอาเดินทางมาถึงแล้วพักเศร้าหายใจเหี่ยกำก่อนนะบัดต้องฝั่งให้ฝั่งหอมเนี่ยจ้ะชะกำก่อนนะแม่อุ้ยแม่มอนอุ้ยมาถึงแล้วเนอะท่านอาจารย์อุ้ยลูกตังใดมาบอกฮู้นะถ่ายจับปุ่นละตังแจงใหม่พุ่นนะอุ้ยเนอะแม่อุ้ยอุ้ยอายุ90ต่อใดประเดี๋ยวนี้อุ้ยถ้าจะอายุสัก90ปลายพุ่นนะเดินทางมาถึงแล้วจากตังแจงใหม่มาถ้าย้อยมาถึงกันเรื่อยๆศรัทธาญาติโยมขอบคุณทั้งพี่น้องลูกหลานที่เป็นรอดอเนาะช่วยกันพอกันเนอะรถที่เป็นกำลังมาจะให้เปิ่นเอารถไปจอดที่ไหนตั้งใดช่วยกันพอกันมีลูกหลานที่เป็นรอดอเนาะวันนี้ได้มาช่วยการช่วยงานครูบาอาจารย์ต้องขอบคุณเนอะโอ้โยมแม่ดวงดีคนดวงดีดอยสะเก็ดจะได้ใจแม่ว่าใดสายตัดไปเสร็จแล้วแม่ดวงดีนะแม่ดวงดีถ้าฟังอยู่โทรมาแหมใหม่น้องเจ้าเอว่าจะได้ฮัลโหลจ้าขอหมายเลขบัญชีหน่อยเลขบัญชีของหลวงพี่เหรอเอาสถาบันเลยเอาสถาบันธรรมาภิวัตรเลยเอาของสถาบันเลยเนอะได้จดเลยไหนส่งให้หน่อยดีไม่มีเดี๋ยวจะบอกตอนนี้แหละบอกตอนนี้หนูมีปากกาไหมมี53นึกว่าไทย53 60 755 318ชื่อสถาบันธรรมาภิวัตรสถาบันธรรมาภิวัตรธนาคารกรุงไทยใช่5360755318โอเคเนาะ5360755318ใช่ไหมใช่จ้าโอเคค่ะเดี๋ยวจะโอนตังค์จ้าสาธุจ้าแม่ศรีวัน นึกว่าคนเชียงใหม่จ้ามากำนี้แล้วนะจ้าสาธุอ้าวสาธุนึกว่าใครเป็นไรเจริญพรแม่ศรีวันขันแก้วทั้ง3ท่านอาจารย์อยู่ท่านใดขันแก้วทั้ง3ยังเปิดเอาตั้งไว้ท่านใดอันนั้นอะไรไหมขันแก้วทั้ง3น่ะจับขันดอกแก้วไหมขันแก้วทั้ง3เนี่ยโยมแม่ศรีวันอุดมอีแม่เอาเข้าวันนี้เขาขออันหนึ่งนะ สาธุลูกหลานทั้งนั้นเปิ่นมีคัดกันมากันนี่ลูกหลานเอาแต่งามๆมาทั้งนั้นน่ะแม่ศรีวันอุดมพร้อมบุตรธิดาถวายกันเทศท่านอาจารย์สมชาติถวายการน้ำกาไฟที่สุนทรมุนีอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอเอาเก็บไว้ก่อนผลละอย่างสาธุพี่น้องบ้านดอนไฟยมแม่ไปขับคิดขับข่อยไปแถวปุ้นสถาไปแถวพระธาตุ42เมืองนะไปแอวหาอาตมาติอันอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเรียบร้อยแล้วฟังครูบาอาจารย์ในเครือข่ายคลื่นสีขาวมาโดยตลอดต้องขออนุโมทนาบุญครับอีแม่วันนี้เอาโครงการมาร่วมบุญโดยศรัทธาญาติโยมเพิ่นติดต่อมาตะกี้บ่ได้รับสายโทรกลับก็ได้เนอะอีแม่โทรกลับแล้วว่าจะได้รถราเนอะช่วยกันพอเนาะน้องๆลูกหลานที่เป็นรดเนอะที่ดูแลเรื่องรถเนาะช่วยบอกเพิ่นเจ้าว่าจะได้อีแม่เจริญพรที่โอนไปแล้วนะเจ้าที่ไม่ถูกเจ้าน่ะเจ้าอีแม่อย่างก็แม่อย่างก็ไม่ถูกตะลิสังวานเจ้าแม่นวลนามสกุลอย่างก็แม่ทุมแม่ทุมเจ้าแม่ปทุมตะลิสังวาน
อ๋อแม่ปทุมมีอยู่ในนี้แล้วแม่ปทุม200เนาะ จ้าโอนมาแล้วเด้อ อีแม่หอม200เนาะแต่เจ้าเนาะ จ้า อ๋อสาธุสาธุโยมแม่ปทุมสาธุอีแม่จ้าจ้าจ้าอนุโมทนาบุญโยมแม่ปทุมเนอะ จ้าสาธุสาธุเจ้า อ่าอ่าจ้าจ้าแม่ตุยกันมาอยู่มาเมื่อคืนจ้ะสาธุโยมแม่เอามาแหมแล้วเนอะตอนนี้รถเตียวกันมาทึดๆแล้วศรัทธาญาติโยมพี่น้องที่ช่วยกันพอเรื่องรถเรื่องลาเนอะเปิ่นจอดรถแล้วก็คือเปิ่นได้เข้าห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำของพระสงฆ์อยู่ตั้งหลังกุฏินี่เนอะอาจารย์ห้องน้ำของพระสงฆ์มีอยู่2 ห้องประชาสัมพันธ์เรื่องห้องน้ำจิมศรัทธาห้องน้ำของคารวาสอยู่ตั้งปุ้นเนอะอยู่ตั้งลุ่มปุ้นอีแม่อยู่ตั้งลุ่มหันมีหลายห้องอยู่แล้วก็ตั้งห้องพักตั้งลุ่มก็มีแหมห้องน้ำเนอะห้องน้ำที่หลังกุฏิเป็นห้องน้ำของพระสงฆ์เนอะโอ้ขอบคุณครับขอให้ครูบาอาจารย์อายุมันขวัญยืนเอากาแฟมาให้ทุกลุงหนุ่มทุกปีหนุ่มขอขอบคุณขอบคุณห้องน้ำศรัทธาญาติโยมเปิ้นจะมีอันรองเท้าจอดอยู่ห้องน้ำสาธุอีแม่ลูกไงมาบรรณาดูแม่ท่านี่เนาะโอ้แม่หยางแม่น้องกูเตือโทรไปหาก่อนโอ้อาเซียนเนาะโอ้ท่านอาจารย์วันแล้วพี่น้องวันเรามณฑาโอ้ถวายความเคารพท่านอาจารย์วันใหม่ถวายความเคารพครับมาเอาซองก่อนซองวัดเรามณฑาซองวัดเรามณฑาพี่น้องเรามณฑาสาธุอีแม่วัดเรามณฑาอาจารย์ครับไข่หอมบอกบ่ประสงค์ออกนะโอ้ที่ดินกันโอ้ตายละที่ดินที่จะชื่อตัวเจ้านี่กันโอ้โอเคอีแม่ชื่อยังอีแม่ฮะแม่ยายเตี้ยอีแม่จดได้ก่อนเขียนได้ก่อนอีล่ามาเขียนให้ตุลุงกับละก็เดี๋ยวเอาสมุดให้ตุลุงเล่มอันเขียนว่าซื้อที่ดินของเขานี่นะอันนี้เปิดหอมก่อนความจริงวันนี้ว่าฮับเตือนแต่อีแม่มาแล้วหอมแล้วก็จดไว้จดชื่ออีแม่กำตีอยู่เปิดเลยมาแล้วก็กินข้าวกินน้ำกันเนอะฟังหอมด้วยนะ กินข้าวก่อนนะใครมาได้กินข้าวไม่ชอบกินข้าวก่อนกินแล้วกันอันนี้จะใดตั้งใดเอ่ยอันนี้ร่วมบุญอีแม่จะหอมมันพระป่านี่นะหอมพระป่าจะได้เขียนไว้เนอะอนุโมทนาบุญกับญาติโยมเอามานี่เลยเนอะเดี๋ยวเขาจะเจ้าอีล่าเอาสรุปมาให้ตุลุงนี่อันนี้หอมพระป่ามูลนิธิพระป่าเจ้าลูกพระป่าล่าซ่อนสรุปมาไว้นี่ละเอาสรุปมาไว้ตุลุงนี่พระป่าเจ้าแม่เจ้าเดี๋ยวจะอ่านให้เนอะพระป่าโอเคสาธุพระป่าโอ้อีป่อมาแล้วพี่น้องวัดเรามณฑาวันนี้ช่วยกันนะห้ามหนีไปไหนนะอีป่อเอาแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมทยอยกันมาเอาซองมาให้ตุลุงประกาศก่อนเนอะอีลาแล้วก็เก็บไปพระป่าเนอะรวมบุญมูลนิธิเนอะรวมบุญมูลนิธิรวมบุญพระป่าแม่ลาพรเทพ18บ้านโคกเสียกันแม่นายมิตรนางแก่นนอคำบ้านสันเงินดอยหล่อแม่ลาเจริญโกนสันเงินดอยหล่อแม่แปงปทุมมาพร้อมลูกหลานบ้านสันหินฝรั่งดอยหล่อแม่คำแปงปทุมมาลูกหลานบ้านสันหินฝรั่งดอยหล่อแถม100 บาทนางอัมพรอินตะแก้วหนองเหียงดอยหล่ออนุโมทนาบุญเนอะอันนี้เรียบร้อยที่ห้องใหม่เอามานี่เนอะจะประกาศประชาสัมพันธ์ให้ก่อนเนอะเอาขอบคุณพี่น้องเรามณฑาปวดหลวงทรงปาพี่น้องโอ้นั่นกับเรามณฑากัน
โอ้เปิ่นคัดคนงามๆมาถึงนั่นนะฮะอันนี้ไม่หมดกันโอ้ไหนเอาหน่อไม้มือเขาเนี่ยเขาใครอยากกินน้ำพริกหน่อไม้นะพี่น้องวัดเรามณฑาถ้าจำกันมาได้แล้วคอท่านี้นะกะได้ข่าวเปิ่นแปลงกุฏิให้ใหม่จะไปฉลองสักวันกันนะประเดี๋ยวได้กุฏิใหม่ที่วัดเหล่ามณฑาวันนี้พี่น้องทั้งหลายอีแม่ไผ่ที่หอมที่เป็นซองมาเอามาให้ทุกอ่านกันเอามาให้เฮาอ่านเหตุกันอันนี้ที่ไปจดชื่อเสียงกับไปให้ลูกให้หลานเอาอีปอมาแล้วพ่อแดงแม่นงนุชขันแก้วบ้านเหล่าเป้าเหล่ามณฑาอนุโมทนาบุญเนอะอันนั้นอย่างอันนี้มันมีสตังไหนกันเดียวลูก โอ้ที่แม่ลืมได้ว่าฮะว่าจะได้อุ้ยลูกไหนมาคนงามมาเพ่ก่อนหันหน้าเหมือนจะหัวจักคนนี้ก็อยู่ไหนมาด้วยอีแม่สีวันกะลูกหลานเพื่อนกะบ้านหันงามหมดกะโอ้เป็นงามแต่งามว่าดีใจอีแม่เป็นตนบุญนะพาลูกหลานทำบุญจริงๆบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นจะซื้อที่ดินลายไปแอลพอที่ดินกับละที่ดินนั้น18 ไร่ไร่ละ20,000น่ะเดี๋ยวสงสัยอีแม่จะเอาไร่หนึ่งเขาเอาไร่หนึ่งนะเขาเอาไร่หนึ่งอ่ะไร่20,000น่ะไปจนปีจนน้องเอาก็ได้ไปแอลพอเนอะไปแอลพอที่ดินนั่นแหละที่เป็นโล่งๆที่เป็นปลูกข้าวโพดอีแม่ข้างๆเนี่ยเดินแอลจริงนี่ก็เป็นสถาบันธรรมพิวัตรเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์นะประกันไปแอลอีแม่ชื่อหยังคำปอโอ้บัดโทหากันสักเดือนแม่คำปอผมจักเนอะสาธุอนุโมทนาบุญโทหากันหันหน้าแล้วเปิงใจถ้ามีลูกเบาจะจุใส่กันแล้ว ขอบคุณอีแม่เนอะสาธุล่ะร่วมบุญเนอะป้อนิเวศคำมูลบ้านโอดเนี่ยนะคำมูลโอดบางรู้หมู่ที่18ดอยหลอนแม่ป้าคำปันแก้วเก้ากะพร้อมครอบครัวบ้านโคกเสือดอยหลอนายประสิทธิ์นางยุพินทิพย์แก้วพร้อมครอบครัว200 บาทอันนี้ร่วมบุญนะโอ้มาเยอะมาอย่างท่านสทเดี๋ยวขอเขาออกสทเห็นแล้วกันโอ้อีแม่มาแล้วอันนี้อย่างแม่อันนี้ไม่อย่างเขาฉันแล้วอาจารย์ฉันแล้วยังเอาโอ้อีแม่โอ้แม่ยายเกี่ยงคำพุ่นดูทีมงานโยมแม่น้อยอินทร์ศรีแม่วันนี้แม่น้อยท่าโทษแม่เกี่ยงคำอันนี้รถสาวที่ไหนแม่ไล่เอามาด้วยกันเป็นพวกเป็นขว้ามากี่คนได้แล้วหนังตั้งหลังอีแม่อันอย่างก็อันลงทานลงแล้วอะไรที่ลงแล้วสาธุลงอีแม่บัดเดียวนั้นมันมีอย่างก็แม่ทอนอินยาสีเขาว่าปัจจัยก็แม่น้อยแต่บางจะแหละเป็นมีชื่อลงลงแล้วก็มีแล้วกันเป็นมีชื่ออีแม่มากำสองเข่งเนี่ยอย่างนั้นเอามาเขาเสียดีๆเขาจะประกาศพี่ไอ้เบามันหอนใส่ตะไดบ่ฮู้นะสุมาตเบาแหมน้อยก็ได้เนาะถ้าเขาเอาเสียงเอาปากเข้าไปใกล้มันจะเสียงดังเขาเลยถอยออกมาเนอะท่านขอบคุณเครื่องเสียงอีแม่ว่าได้ยกขยันแฮมวะแต่ว่าก็หอมแล้วมันจะกันอีแม่ล่ะสาธุตุลุงยองเดี๋ยวก่อนมาเดี๋ยวเป็นก่อนมาหนังด้วยเขาเนี่ยอีแม่หอมมูลนิธิเนาะหอมมูลนิธิเนาะหอมมูลนิธินี่นะหอมพระป่าป่องจดถึงเขากันแม่เกียงคำชื่อแม่เกียงคำนี่ล่าเอาสมุดใหม่มาให้ตุลุงเล่มเอาสมุดใหม่มาให้ตุลุงนี่เล่มขอสมุดใหม่มาให้เขานี่เล่มเปิดจะมาหอมกันนี่นะอันนี้อย่างนี่ของตุ๊กะใส่ซองไป
อันนี้หอมนี่เนาะอ๋อโอเคหอมนี่เดี๋ยวประกาศเนี่ยนี่แม่มาหอมจะได้มาอันนี้แม่เกียงคำกล่องอำนวยการเนอะขอสมุดมานี่ให้ตัวลุงนี่เล่มเดี๋ยวจะให้เพื่อนช่วยจดนี่อ๋อสาธุสาธุติดนี่การเอาใส่ไปแต่เราติดดินเรามุนทางกันเขาหอมไปแล้วนะโอเคโอ้แตนเอามาเอาได้ปอจดแม่เกียงคำตะกี้อีแม่น้ำสกุลอย่างก็เกียงคำอย่างก็น้ำสกุลเอาหน้าลำปางแม่เกียงคำหน้าลำปาง200ครับป่าแม่แก้วหอมมอจะร้อนเนาะโอเคเก็บไว้ก่อนแม่เกียงคำหน้าลำปางหอมที่ดินพังเตื้ออันนี้ถ้าหอมมีที่หอมวันนี้ที่ดินมีเตื้ออีแม่มันจะยุ่งที่ดินเดี๋ยวอย่างก็อันมันจะล็อกฮะไว้ใจอันที่ดินอย่างก็สถาบันอย่างหอมอย่างเดี๋ยวกันนะหอมผ้าป่าโอเคอีแม่หอมอย่างผ้าป่าอีแม่ไปบอกอีปอจดเขาจดเอาถวายหลวงพี่เอาหลวงพี่เก็บอันไหนเป็นอันนั้นเอาสาธุหลวงพี่ก็เก็บขอบคุณอีแม่ว่าหลวงพี่ เป็นพี่ของอีแม่เห็นแล้วอันนี้อย่างจ้ะเราประเคนประเคนนี่โอ้ท่านอาจารย์เป็นถูกระเบียบเอาแล้วจะประกาศเด้ออีแม่โซที่นั่งเต็มใกล้ๆนี่ไปอีแม่ถ้านั่งทั้งบนนี่ก็ได้ไหมนั่งเอาใกล้ห้องน้ำไปแม่ไปห้องตันพระป่าเนาะสาธุนะแม่เนาะลูกไหนมาโอ้แม่4 วันดอนไฟวันนั้นก็ไปแอวแล้วดอนไฟนะอีแม่เจริญปอนจังใดหอมจะใดว่ามากันเต้ท่านมาหาเอาเขียนแม่เกียงคำ200กะทิแม่เกียงคำ200แล้วก็เอาใส่ให้เลยแล้วนะพ่อเศษแม่นวลยุบแก้วสิริมังคลาจารย์ด้อยรอเหล่ามนทาอันนี้เหล่ามนทาอีป้อถวายพระป่าไปเหล่ามนทากะป้อมานี่ก่อนเอาสถานเหล่ามนทาหันวัดเหล่ามนทาโอเคสาธุอีป้อขอบคุณเนอะโอ้หมาเป็นเพื่อนอยู่กาไม่มาป้อจดก่อนเดี๋ยวได้นักก่อนเอามากาไม่หน่อแม่นมดนะโอ้สาธุเดี๋ยวเขาจะอ่านเป็นจื่อไปอีแม่กำไว้ก่อนอันนี้ไผ่อันนี้หอมอย่างทั่วไปโอเคต้นไม้พระป่าไปไหนพระป่านี่นะโอเคครับต้นไม้กับพระป่าเขียนไว้พระป่าเจ้าอีแม่ว่าใดมือไผ่ห้องตู้ยัง ส่วนทอนมื้อนี้มา ใครตุลุงยองเดี๋ยวก็มาแล้วพระเปิ้นอยู่ฝากให้มาปอส่วนที่นักกวางวันนั้นอีป้อมมาอีแม่มาล่ะปลัดล้มมากันใหญ่อำเภอเมืองแหละดีใจด้วยดีใจดีใจไก่สองบอกไก่เจริญสาธุอีปอดจากตังได้พี่น้องปากตังเจริญท่านอาจารย์มาถึงแล้วกันอะไรหาทุลุงยองไงเสียงเขาจะแห้ง พ่อประเสริฐแม่สิริเพ็ญใจพร้อมครอบครัวปากตังเจริญได้หลอดผ้าป่า200 บาทอีปอว่าจะได้มาแล้วนี่นะอันนี้แม่นมดเลยกันเดี๋ยวก่อนเนอะเก็บก่อนโมสั่งโคมาแจ้งมาว่าอันนี้ผ้าป่าเนาะโอเคแล้วมากันกินข้าวแล้วยังกินข้าวเดี๋ยวไปตั้งหลุมนี้เลยท้องครัวอยู่หลุมนี้นะกินข้าวกินปลาก่อนเอาอีแม่เข้ามาว่าใดนึกว่าอีแม่มาลำดวนแก้วซาวร่วมปลูกต้นไม้200 บาทบ้าน
บ้านโคกเสือด้อยรอเนาะอนุโมทนาบุญอีกไหมเจริญพรอ๋อกันจนถึงดีใจสาธุลูกม้าก็บอกกันโอ้ดีใจโอ้อีแม่วันละว่าฟังกันสาธุต้นไม้หนึ่งต้นเจ้าขอบคุณนะสาธุอ่ะเจ้าแม่หลวงต้นไม้อันนี้ต้นไม้เนาะเอาจองไว้แล้วเดี๋ยวจะประกาศให้อีแม่เดี๋ยวทยอยประกาศว่าได้อีกปียายศรีวันอุดมพร้อมลูกหลานบ้านดอนไฟปูชาต้นไม้เป็นเขียนเป็นอย่างพ่อสอนแม่ตัวเป็นเรือนพร้อมครอบครัวบันไล่เจียงแสนเจียงไฮ้ทำบุญโฮมทาน200แล้วก็แม่ศรีวันอุดมพร้อมลูกหลานบ้านดอนไฟยอดลงทาน100เอามาถวายนี่เนาะแล้วแม่ศรีวันอุดมพร้อมลูกหลานบ้านดอนไฟร่วมพระป่า100พ่อสอนแม่ตัวเป็นเรือนบันได้เจียงแสนเจียงไฮ้ร่วมพระป่า300ในนี้นะอันนี้เราเจ้าภาพเอาถวายปัจจัยอันนี้ถวายที่อันท่านพระอาจารย์สาธิตเลยนะก็เดี๋ยวเอาไปมอบให้ท่านอาจารย์เลยท่านอาจารย์สาธิตอยู่ดังพุ่นต่อเอาไปถวายสาธุอีแม่โยวันต้นพึ่งเจ้าเอาเลยอีแม่เขียนเลยนะเขียนเลยพระป่าพร้อมที่นี่ท่านสอท้อนี่จด6502เจ้าจะทำบุญจะทำพระป่าเจ้าพระป่าอีแม่พร้อมตัวใดพระป่า300ดอกไม้200เจ้าพระป่า300ดอกไม้200อีแม่จากไหนเอ่ยจากยังไม่เจ้าลมโลกอีแม่ชื่อหยังอามุนวันเล้าปูนเจ้าฮะอามุนวันเล้าปูนเจ้ามนวันกะอามุนวันเจ้าน้ำสกุลยังก็แม่เล้าปูนเจ้าเล้าปูนวันนั้นป้ากันกำสิกะแม่อมนวันนี่เขาจำชื่อได้ยังเจ้าแม่เล้าปูนอีแม่หอมต้นไม้300เนาะหอมพระป่า300ต้นไม้200พระป่า300เนาะเจ้าสาธุอีแม่มีเบอร์ของอีแม่มีอันบัญชีของสถาบันธรรมาภิวัตรก็มีเจ้ามีคนจดให้อีแม่ก็ว่าอีแม่จดคนเดียวเตรียมไว้แล้วค่ะเตรียมไว้แล้วเนาะ5360เจ้า755เจ้า318ธนาคารกรุงไทยเนอะแม่เนอะสถาบันธรรมาภิวัตรเจ้ากรุงไทยโอเคนี่นะคะ536-075-5318เจ้าถูกต้องแม่ถูกต้องกรุงไทยเนาะกรุงไทยสาขาตุ้งกรุงไทยก็ได้นะมันต้องใส่สาขาเพราะว่าในเหล็กให้มันเจ้าสาธุเนอะแม่เนอะบุญรักษาเจ้ายังไงเจ้าฮะอีแม่ลูกอันเจ้าแม่ธัญพรป้ากันอยู่อย่างนั้นอีแม่หน้าไปเหมือนกับแม่ชื่นใจไพวันที่เขาจังหวัดน่ะเหมือนกันยังปียังน้องน่ะแม่ชื่นใจถวายพระอาจารย์สาธิตตอนนี้อาจารย์อยู่เนี้ยอยู่ไหนนี้เจ้าเดี๋ยวพอเด้อเจ้าท่านอาจารย์สาธิตนะอยู่หั่นไหมเดินมาตอนนี้อาจารย์เปิ่นเจอกับจ้ะอันนี้ที่ห้อยพายอย่างเขาเนี่ยท่านอาจารย์สาธิตนะเดี๋ยวเขาประกาศก่อนสาธุ
อันนี้เดี๋ยวเขาจะอ่านเป็นสองไปนะแม่นะโยมธัญญาสุริยาเนาะบ้านบุษราพรแม่คือดอยสะเก็ดอีแม่เนาะอันนี้กะอีแม่รถเจียงก็แม่แม่อุตสาหปัญญาภูอยู่ในหันเนาะอันนี้ธัญญาพรอันนี้เป็นเปื่อนในอันนั้นกันอยู่ในลายในนี้เนาะจากสาธุเนอะสาธุขอบคุณเป็นสะพานบุญมันเจ้าสาธุขอบคุณอีกมันนะคะโอ้ล่ะท่านอาจารย์มาแล้วกันนะมาแล้วครูบาอาจารย์มากันแล้วสาธุแม่เจริญปอนแม่อัมพรปทุมมาเนอวัดใหม่เหล่ามนทาดอยหล่อเชียงใหม่หมู่3ร่วมบุญมา100 ซาวโยมแม่นายจรัสนางหอมหวนสมโนพร้อมครอบครัวถวายไว้ไปนาบันจังเชียงใหม่พูดอะไรอย่างนี้มะคุยหวานกะฮะโอ้บักคูนหวานมีนักกะ บักคูนมันส้มอะไรกะอันนี้บักคูนหวานว่ะสันป้าอย่างป่ะสันป้ออย่างโอ้สันปัดตองเฮานี่ตาบดีเนอะสุมาตระป่ออินทรแม่ทองใบโปธาบ้านบักคูนหวานสันปัดตองเชียงใหม่ร่วมบุญมูลนิธิมาคุณรัชนีกรสิริชัยโปธาอุทิศให้เจ้ากรรมในเวรจากบักขุนหวานร่วมบุญมาคุณบุญส่งบัวเทพแสนติ๊บพร้อมครอบครัวถวายทานเอาไว้ประนามบักขุนหวานเหมือนกันมูลสถานนายสถานนางแจ่มจันทร์สีร้อมบันบักขุนหวานสันปะตองเนอะพ่อครูเสนอแม่โสภาควังสิงห์จ้ะควังสิงห์พร้อมลูกหลานมะขามหวานสันปะตองมะขุนหวานสันปะตองอีไม่อ่านก่อนมาเฮ้เอาจะอ่านให้ก่อนกันคุณพ่อวัชรินทร์แม่ขันแก้วฤทธาพร้อมลูกหลานบ้านมะขุนหวานตุลงมาแล้วสาธุถวายความเคารพอาจารย์ถวายความเคารพท่านพระครูครับท่านพระครูวัดหนองเหียงมาแล้วท่านพระครูกัลยาณประโมทมาแล้วถวายความเคารพครูบาอาจารย์ถวายความเคารพครับถวายความเคารพทุกรูปทุกองค์ทุกรูปทุกองค์ครับพ่อจันแม่อนงบุญปั่นพร้อมบุตรหลาน100 บาทมะขุนหวาน นายพัทรพงษ์นางสุภพักสิงใจท่ามะโอเนอะถวายความเคารพครับท่านอาจารย์ครับผมครับผมพ่อสุมิตรแม่ปทุมพรสิงใจมะขุนหวานสันปะตองกันทะพันนายจรูนนางศรีไทยตาขันบ้านมะขุนหวานคนงามมาแล้วอย่างมาน้ำบะเป้ามีที่วางหรือยังมีแล้วเนาะเปิดซิปถามไปเลยยังถามไปเลยน้ำเปิดได้เลยแล้วอาจารย์ล่ะน้ำเปิดได้เลยเนาะได้เอามาก่อนนะเอามาร้องก่อนนะแม่อุทิศวันอาจารย์ว่าอย่างครับอาหารเจ้าเนอะลงตาลตีอันศาลาด้านข้างนี้เนอะศาลาด้านข้างนี้ลงตาลน้ำฮับตาลเนาะก็เดี๋ยวเขาถ้าเขาว่างเขาจะไปไหมเดี๋ยวเขาจะเข้าไปแม่อุทิศวันบันมะขุนหวานอีแม่ยังเขาล้ออยู่นี่ไหมเขาล้ออยู่นี่เดี๋ยวนี้ครอบครัวนายวีรพัฒน์นางจิตวันตะมาบันมะขุนหวานนางสาวสุวิมลเสวตในบ้านมะขุนหวานเช่นเดียวกันเอาไปมูลศรัทธาแม่จันสมเกตใหม่100 บาทศพเตี้ยจอมทองเชียงใหม่มูลศรัทธานายนพดลเกตใหม่สถาวายของพระอาจารย์ตุลุงมาหรือยังขจายมาเกตใหม่100 บาทบ้านศพเฮียงนะจอมทองเชียงใหม่
นายปันจันแก้วนายปันจันแก้วแก้วคำบ้านชบเตี้ยอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่มูลศรัทธาแม่แสงดาคำแหบ้านโทกเสือหมู่18ตำบลดอยหล่อเชียงใหม่ท่านพระครูสุเมธเปิ่นฝากมากะพ่อตันแม่น้อยสุขใสศรัทธาวัดม่อนฤาษีบ้านปักตังสามัคคีดอยหล่อเชียงใหม่สาธุสาธุอันนี้อ่านแล้วเอาไปเก็บแล้วก็นายเสรีนางสดใสวิจิตรชโรธรพร้อมลูกหลานต้นไม้1 ต้นนางศรีเราวงจักคำบ้านกิวหลวงแม่ทะต้นไม้1 ต้นถ่ายรูปถ่ายดีโอ้ครูบามาแล้วครูบา40,000ครูบา40,000ถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับกำลังฮ้อนพอดีพัดลมมาโอ้มาอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพระพุทธศรีคีรีขุนแปะจอมตองเนอะเปิ้นฝากมาจะถ่ายรูปกำอีวะท่านถวายส่วนตัวถวายความเคารพท่านอาจารย์ครับเก็บก่อนส่วนตัวอันนี้ถวายไอ้ยังเอาฝากมาถ่ายรูปเป็นหลักฐานพยานยืนยันความถูกต้องแม่ลาวันอันนี้รำพระเสวตเนาะเป็นฝากมาฮื้อตู้ก็ว่าฝากไหมยังดึงแหมน้อยยักษ์นั่นน่ะธรรมาภิวัตรแม่อัมภัยคำศูนย์ธรรมาภิวัตรสาธุได้ยิงเขาฮื้อ แม่อัมภัยคำสุขมหาสมชาติบำรุงสถานีขอบคุณท่านพระครูกัลยาณประโมทวัดม่อนห้วยแก้วนะอำเภอดอยหล่ออันแม่มะลิบ้านห้วยโตกบ้านโฮงละปูนแม่บัวเขียวบ้านห้วยส้มจอมทองแม่ลิบ้านห้วยโทกบ้านโฮงละปูน100 ซาวแม่บัวเขียวบ้านห้วยส้มปล่อยจอมทอง100 บาทแม่กันหาสีเพชรหนองผาขาวร่วมบุญวัดศพเตินต่อในบ่หูพ่อประพันธ์แม่บัวเกตคัทธาบ้านหนองผาขาวร่วมบุญวัดศพเตินต่อใดบ่หูเหมือนกันมูลศรัทธานายทศพรกาวิระชัยจองต้นไม้1 ต้นพ่อสลายุทธแม่สายฝนจันกุณะบ้านหนองผาขาวป่าสังละปูนถวายวัดศพเตินพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวร่วมทำบุญวัดศพเตินถวายความเคารพครูบาอาจารย์เมตตามาร่วมบุญร่วมกุศลให้ฮอมมูลนิธิแฮมนางศรีวันสารวินพร้อมครอบครัวพี่น้องเชียงใหม่มูลศรัทธานายมนตรีนางอุตสาแก้วซิดนะแม่คือเชียงใหม่มูลศรัทธาโยมหลียอดแสงพร้อมครอบครัวตำบลแม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่นางเตรียมตายอดคำแปลงบ้านแม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่ถวายความเคารพอันนี้จากตั้งใดพระครูวรธรรมมนาถครูบาอาจารย์วัดหนองเหียงตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่แม่อุษาปัญญาปูนะบ้านแม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่มูลศรัทธาป้าคำมาชิดนายีบ้านแม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่ป้อใหม่มาลัยแม่ยอดเรือนช่างคายบ้านแพะแม่คือหมู่1แม่คือดอยสะเก็ดเชียงใหม่200 บาทแม่สมบูรณ์ปฏิมาบ้านแม่คือ50 บาทร่วมบุญสถาบันธรรมาภิวัตรครบรอบ10 ปีแม่4,000ดวงจันทร์คำบ้านแม่คือหมู่2ร่วมบุญสถาบันธรรมาภิวัตร40 บาทอนุโมทนาบุญอีแม่เด้อพ่อรวมแม่เดือนนาพานทำบุญผ้าป่า200 บาทพ่ออเนกแม่เชียด้านนาพานทำบุญผ้าป่า100 บาทพ่อเชียแม่เด็กพ่อแม่เชียพ่อเนกทำบุญต้นไม้มูลศรัทธาพ่อเมืองแก้วแม่บุญนายโปทะวงศ์บรรณาฟาน200นางเสาแก้วทรายคำบรรณาฟานดอนไฟถวายท่านอาจารย์สมชาติยักษ์เลยแม่ยายหม่อมคุณศรีสาธุอีแม่เหรออีแม่มาแล้วสาธุหยุดด้วยกันนี่เมินนะ
ของตู้กันมายักไว้ก่อนสาธุอนุโมทนาบุญเดี๋ยวจะพร้อมกันสาธุอีแม่ใส่ขันดอกก่อนเดี๋ยวก็ตักกันสาธุสาธุแม่ยายหม่อมคุณ492/2นาฟานหมู่5ร่วมบุญสำรับ100 บาทแม่ยายหม่อมคุณศรีบรรณาฟานร่วมบุญผ้าป่า100 บาทป้อหวยทรายคำบรรณาฟานร่วมบุญสำรับ100 บาทแม่ป้อหวยทรายคำร่วมบุญผ้าป่า100 บาทมูลศรัทธาแม่ทานคุณศรีร่วมบุญ200 บาทอันนี้ซองเปล่าบ่มีอย่างบ่อ่านแม่มาลีบุญสารละวังบรรณาฟาน100 บาทร่วมบุญมาอันนั้นชื่ออะไรอย่างเฮ้ยเป็นจดกรรมจังสาธุสาธุถวายบังก็แล้วครับสาธุร่วมบุญพระป่าพระครูโพธิพัทราวุฒินะวัดโพธิมงคลร่วมบุญพระป่าเนอะท่านพระครูร่วมบุญมามุรศรัทธาพ่อศรีรักแม่ทัศนีนนเต็มบรรณาฟานร่วมบุญมา100 บาทท่านอาจารย์ครูบาฉันแล้วยังเดี๋ยวมาเปลี่ยนเวรนะแม่ยมแม่น้อยปัทละทะปัละพร้อมลูกหลานบรรณาฟานร่วมบุญมาต่อฮือบ่ฮู้บ่เขียนยมป้อสอนยมแม่นวลจันทร์นนเต็มพร้อมลูกหลานร่วมบุญมา300 บาทพี่น้องนาฟานเนอะโยมพ่ออาลีแม่พี่กุลพร้อมครอบครัวร่วมบุญมาเท่าใดบ่ฮู้แม่สายใจวงแก้วโอ้ยแม่มาด้วยไผโอ้ฮะ2,000นะนี่รับสั่งนะอีแม่ไปถวายอาจารย์เลยเดี๋ยวเขาจะงงเขาอยู่นี่เขาจะงงถวายท่านอาจารย์สาธิตเลยซื้อที่ดินตุลงหาเก้าอี้ แม่มนทาแก้วมาแม่จันเดินใสพร้อมลูกหลานทั้งหลายเวียงท่าการร่วมทำบุญซื้อที่ดินไว้ไปหน้าอีแม่ที่ดินไม่ใช่ซื้อเนี่ยนะอันนี้มูลนิธิก่อนเนาะมูลนิธิก่อนเนาะเขาตั้งมูลนิธิก่อนที่ดินนี้ผู้น่ะแหมงวดหน้าผู้น่ะก็ว่าใครหอมเดี๋ยวนี้จะจดไว้ไม่ใช่อันนั้นรอครูบาอาจารย์เป็นอนุมัติกันเขาจะเนี่ยจัดพระป่ากันวันนั้นวันนี้จะไปซื้อที่ดินมูลนิธิเนาะเอามูลนิธิเข้าใจกันตามนี้นะที่ดินเดี๋ยวเขาจะเก็บให้ไหมนะ เดี๋ยวจะมาว่าที่ดินหอมแล้วไม่ยอมนะอีแม่ว่าใดตุลุงมาขาใจพี่ไอ้เก้าพี่ไอ้เขามาแล้วสวะเลยละวันเดียวนี้เขาเจ็บพอนะตุลุงมาแล้วอีแม่ตุลุงมาแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมให้ใครหันหน้าตุลุงใครหันหน้าตุลุงมาพอเหี้ยเนอะตุลุงพี่ไอ้เขามาแล้วประกาศนี่แห่กรรมเนอะลุงพันธุ์ป้าจันสมแย้มกลีบทำบุญซื้อที่ดินสร้างวัดเหล่ามนทาเป็นเงิน1,000 บาทตันไปหาคุณป้อคำแม่ไทยแย้มกลีบอีป้อนี่แล้วเต่ามนทาเก็บเนอะส่วนตัวละท่านนี่ไหมตุลุงนั่งเลยขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยเจริญพรกับเจ้าทาญาติโยมเนาะโอ้ขึ้นสีขาวมากันมากหน้าหลายตาฟังท่านมหามาสูต่าง ครับคารวะญาติโยมเชิญเจ้าเจ้าทาญาติโยมเดินทางมาถึงเดี๋ยวมอบท่านมหาเดี๋ยวท่านมหาพี่น้องจุดบริจาคดังนี้นึกจะพี่น้องจะปลูกต้นไม้ก็ดีไว้สาบารมีธรรมครูบาอาจารย์ทั้งไผ่ดังใดก็เดี๋ยวเอาให้ท่านมหาเนาะ ยินดีต้อนรับพี่น้องของเต่าคำนี่นะจากกี้ก็พี่น้องดังเวียงป่าเป้าแม่จิรพันธ์โมป้อ
เอาไปก็ได้ซองก็มาเอาถวายการต้อนรับครูบาอาจารย์อันมีเมตตาอาจารย์พระครูสุเมธธรรมเสวีพระครูกัลยาณปราโมทครูบาอาจารย์หลายตนประธานขึ้นสีขาวท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเดินทางมาพร้อมกันในปะกันหมดแล้วนึสดาเด้อแล้วญาติโยมบอกจะร่วมทำบุญก็เชิญได้นะโอกาสวันนี้สายทานทางไหนโอ้ขอบคุณนะแม่เด้อนะครับบรรยากาศเหมือนกับดอยนางแก้วได้เลยเดี๋ยวปรึกษาที่ท่านมหาเด้อจะซื้ออันใดจะเอาอันใดมีโยมเพิ่นมาเพิ่มเติมนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่แม่กำไว้ก่อนเด้อโอ้วันนี้สีพลอยประดับยนต์โดยอาจารย์เลิศพันธ์นะฮะเอาเครื่องเสียงมาช่วยตัวแต่เดียวท่านมหาเอาไมค์คุณถูป้อนนานเมตีนะฮะแม่จันฉายแม่จันฉายจันเต็งนะฮะสันปูเลยแม่คักห่างดงโอ้พี่น้องห่างดงร่วมทำบุญสถาบันแถม300 บาทเลยสาธุมีเพิ่มเติมแถมอันนี้ก็โอ้อันนี้นะเชิญเจ้านะญาติโยมแม่นางบัวไขนี่ก็สันข้อแคมเนาะพี่น้องสันกำแพงพี่น้องคุณยองมาขันจะลายเนาะรวมทำบุญน้ำ1 ซองเจ้าเจริญพรพี่น้องลงเนื้อโลกไต่พี่น้องลื้อก็มาเจริญพรเจิญเจ้าจะได้จะโยมทั้งหลายแล้วถ้ามีซองเลยโอ้นักตุ่มเงินตุ่มทองทั้งใดนี่ตอนนี้นะจะจดเอาลายหมายเอานามก่อนที่คณะกรรมการเด้อแม่เด้อขันแก้วดวงสิริอาริยานะฮะฐานวิริยะกิตติชัยพี่น้องร่วมทำบุญแบบ100 บาทนะฮะแล้วก็มีเพิ่มเติมถวายปัจจัยผ้าป่าสำนักร่วมทำบุญแบบ 1,000 บาทอันนี้ก็จากอุโมงค์นึงศรัทธาจากวัดอุโมงค์ร่วมทำบุญมาแบบ 1,000 บาทนะฮะขอบคุณเนอะคณะกรรมการเก็บนะครับนัทมณีครับท่านธรรมณีนะดวงมณีร่วมประมูลแบบ100 บาทเนอะก็เดียวให้เลิศพันอาจารย์เลิศพันก็เดียวเปิดไมค์ครับแล้วมีเพิ่มเติมนายประเดิมนางจันตานางพรนิพาจันตาร่วมประมูลพระป่าแบบ120 บาทเนอะสาธุแล้วตอนนี้เพิ่งกำลังแปลงอยู่นะอาจารย์เลิศพันธ์จากสีพลอยประดับยนต์สันป่าตองเจริญพรขอบคุณเนอะต้นไม้2 ต้นนี่แม่บุญนักนะฮะวุฒิเดชเนาะมาจากนาแช่แม่เมาะลำปางแต่100 บาทได้ไหมเด้อเชิญเจ้าโยมแม่โยมพ่อเตียวต้นมาเนาะขอเอาไว้ทางซ้ายมือเนอะทางพุทธเลยเนาะไว้ทางพุทธเลยโอ้มาเจอสถานที่เป็นยังนี่มันสถานที่สัพยะสถานที่ร่วมทำบุญกินบุญตามสถาบันธรรมาภิวัตรตอนนี้จะมาผ้าครูบา40,000ก็มาครั้งแรกเนอะสถานญาติโยมร่วมทำบุญมาแม่เรียนสถาวัดนี่คือมาอาจารย์สุเมธกำเนิดบ้านนี่คืออยู่ที่ไหนสลาที่ต่างเต้นนี่เนอะสถาวัดนี่คือเดินสเก็ตก็มาหาอาจารย์สุเมธที่สลาไทยไว้เนอะมันมีแม่เรียนหลีแก้วสวยอีกนาแท่100 บาทเราพ่อจูแม่บัวพัดดวงสุวรรณสันกูทองเบี้ยเป้าแล้วก็ร่วมทำบุญก็คือนางสาวนางสุแก้ว
เปรกัญญาบ้านดงหัดนาคนายตันติกรเปรกัญญานางสาวนภักษรเปรกัญญาอุทิศถึงเจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญมา500 บาทบ้านสวนสีวันเย็นนะตอกสลิงตำบลสีเตี้ยอำเภอบ้านโฮงลำพูน200 บาทสาธุเนอนะอนุโมทนาสาธุอันใดตีอ่านแล้วอันนี้มึงอ่านแล้วยังโอ้ก็ตกสาธุมึงอ่านแล้วยังข้อมูลปิงวังของข้อมูลปิงวังของบ้านสันปูทองเพียงกับเป้า50 บาทนางสายใจวงแก้วนางสาวกนิกาสายแปลงร่วมทำบุญช่างแม่ท่าไรเดอร์นางเนี่ยอ่านบ่ออกเนาะสายอินตะเนี่ยร่วมทำบุญเนาะเขียนประชัดเด็กหญิงปวีนาเด็กหญิงตันท่าวันรัตน์วงแก้วร่วมทำบุญมาตัวน้อยแก้วคำใสพร้อมลูกหลานร่วมทำบุญบรรท่าบ่อโอเนอร์แล้วก็โยมสมพรรัตนังปาเมือสันทรายร่วมทำบุญมาตัวท่านพระครูอภิวัตวณิกรมวัดประธานเจริญร่วมทำบุญปลูกต้นไม้ตามนี้เนาะลำรถแมวติ๊บมีใจแต่มาเคสโอ้อันนี้หลายเนาะรวมยอดเนาะเป็นกองรถของแม่อุทิศมีใจสมเคสเมียงกับเป้าตำบลเมียงกะหลงเมียงกับเป้าจึงไฮเนอร์ร่วมมาทำบุญนี่นะหลายสิท่านอนุโมทนารวมกันปันเก้าก็30 บาทประกาศอนุโมทนาสาธุเนอร์แล้วก็ขอกราบไหว้สาบารมีธรรมพระธีราวิเถระพระองค์ทุกรูปนะครับวันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาที่สถาบันธรรมาภิวัตรครั้งหนึ่งวันนี้เรามาร่วมบุญกันตอนนี้ก็หมายมีแม่นองคำมาออนพร้อมลูกหลานบ้านนาคู่นาดูเนาะตำบลบางเงินร่วมทำบุญมาตัวผลมาได้ระบุจำนวนเงินนะเพราะว่าขาดยุทธสถานญาติโยมตอนนี้ขอทานไม่กำเนิดคนออกรายการวิทยุตัวนะตอนนี้นะโยมก็โอ้ไปเลยโยมเพราะมันใกล้กันกระแบ่งกันโอ้เพราะอาตมายุทธได้เพราะออกรายการวิทยุนี่นะแม่บัวพัดทองศรีบ้านสันเข้าแคบกลางอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาตัวแล้วก็นางเฉลียวอิสริยะปิยวราสังกะแปงร่วมทำบุญมาตัวแม่บัวพัดกองศรีบ้านสังแคบกามร่วมทำบุญมาตัวนางเฉลียวนางเฉลียวโลเอาล่ะสายไม้ขาดโล1 2 3 4 5 6 7ชัดเจนละนางเฉลียวอิสริยะปิยวราร่วมทำบุญดูนี่3 ชุดกันเนอะนางเฉลียวนี่นะแล้วก็ศรัทธานางสาวทิพวรรณตาคำนายธีรยุทธคำพิระเด็กชายโพคินคำพิระเด็กหญิงอภิญญาคำพิระบ้านสังกะแคบกลางตำบลห้วยทรายใส่กระแปงจริงมาร่วมทำบุญมาตัวนางจันฟองตาคำบ้านห้วยทรายตำบลห้วยทรายสังกะแคบกลางร่วมทำบุญเช็คอันนี้ก็หลายท่านเขียนมาหลายซองเนาะเจ้าภาพเดียวกันแล้วก็พ่อบุญตาลแม่มาลีคำมุงเมืองเบียงกระเป้าสันตูทองเบียงกระเป้า40 บาททดสอบเขียนเป็น2 ชุดเนอะคนเขียนว่าเข้าใจเขียน2 ชุดเนาะพ่อบุญตาลแม่มาลีขวัญชัยกองศรีอีกสังกะแคบกลางร่วมทำบุญมาแม่บัวคำกองศรีล้านทองสังกำแพงอันนี้อ่านทดสอบนายสนิทสังแคบกลางแม่ทาสังแคบกลางนางบัวไก่ปันทิยะบ้านสังแคบกลางแม่ดวงมาลัยปัญโยสังแคบกลางร่วมทำบุญพระป่ามาตัวก็ครัวนางทิติรัตน์คำเขียวทดสอบ1 2
อนุญาตครูบาอาจารย์ ครอบครัว เทรานุเทระครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงทุกรูป จาก นะ เขา ค แอ รับบ กลางรวมทำบุญมาเนาะ แล้วก็ ขอ แม่พงพันธ์ใจหลวง โอกาสในการใช้เสียงประชาสัมพันธ์ของครูบาอาจารย์งดใช้เสียงคำนึงนะครับเนอะ โอเคครับผมได้เลยครับ เจริญพรศรัทธาสาธุชนญาติโยมนักศีลนักบุญทั้งหลายกราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระครูบาสังฆะที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับขณะนี้ใกล้เวลาในการประกอบพิธีกรรมในการเจริญพระพุทธมนต์ในตอนเช้าแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จะได้ลำดับลำดาญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ขึ้นมาด้านบนตลอดจนถึงพระสงฆ์เถระนะครับมีญาติโยมที่มีรายชื่อรายเสียงรายนามมีคุณโยมชนธานีเชื้อน้อยผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพรหมกิ่งแก้วคุณสมศักดิ์ชมพูบุตรคุณโยมมลิวันนาควิโรธหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองนาอยู่คุณสุนิสาที่จูรองนายกอบต.ศพปาดผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกฟผ.แม่เมาะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางพัฒนาชุมชนแม่เมาะลำดับนั้นก็มีคุณกันดาศรีเนตรและก็น้องเบี้ยวก็บุญมีทิติภูลสวัสดิ์คุณโยมเสรีคุณโยมสดใสวิจิตรชโรธรคุณโยมบุญชูคุณโยมลัดดากาวิรชัยแม่สีทรเปรมจิตคุณโยมอัญชดีคุณโยมนราศักดิ์คำพรหมนางละวิวันคุณโยมสิรินรดาคุณโยมอเนนชาชยโสแม่จันฟองละอแม่ศรีไลคติยราชลำดับสุดท้ายมีท่านนายอำเภอแม่เมาะแม่จันเรือนใสแม่อมราวงแหวนแม่เดือนเพ็ญพิมพ์วางคุณโยมนางดวงสุวรรณคุณโยมบุษบาจันทิพย์คุณโยมพันนิตาพรหมมินทร์ป้ออินไหลส่วนดอกแม่สาวลักษณ์อภิวงศ์แม่สีวันอุดมคุณกันดาคุณสีเนตรและก็น้องเบี้ยวคุณกันดาสีเนตรและก็น้องเบี้ยวแม่ตามกันทะเขียวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดที่อ่านชื่อทั้งหมดนี้อาจจะให้มานั่งข้างบนเนอะญาติโยมที่บ่มีรายชื่อขออภัยเนอะเพราะว่าอันนี้เปิ้นจะให้เกณฑ์คนที่จะมาเกณฑ์สุมาเตอร์เนอะนะฮะญาติโยมนั่งตั้งร่มได้เลยนะฮะญาติโยมที่มีรายชื่อประกาศไปตะกี้เจริญพรขึ้นมาด้านบนเนอะเจริญพรขึ้นมาด้านบน ศรัทธาญาติโยมเนอะแม่จันดงแม่จันแดงนางทองวันนายทองวันใจแก้วแดงและใจแก้วแดงบ้านศพปาดร่วมทำบุญบริจาคที่ดิน500 บาทแม่แก้วพาแผ่นทองศพปาดร่วมทำบุญ100 บาทนายสุรพงศ์ปักพีเนาะร่วมทำบุญ
เฮือได้รับบุญได้กุศลเนอสปีติโยวิวัชชันตุสปาโลโกวินัสตุมาเตปตนตรายโยสุกีติคายุโกภาวะอภิวาทานสิริสนิจจังพุทธาวจายโนจัตตาโลธรรมารันติอายุวันโนสุขังปะลังจตุแม่เนอนะใครก็ได้ขออันยกต้นนี้ออกกันมั้งกรรมการมีไหนตั้งได้หาเนาะนางจันฟองตาคำบ้านสังเขาแคบกลางร่วมทำบุญนะตัวแล้วก็แม่สีมอนใจหาวันเนาะพร้อมครอบครัวบ้านล้านตองร่วมทำบุญสายก็ดีฮับยังเฮือนิ่มด้วยนี่เด็กกันเนอร์ฮัลโหลอยู่ลำปางเนอจบเปล่าบ้านล้านตองร่วมทำบุญมาตัวเนอร์แล้วก็ยกเจ๊จะไปลากยกเขานะพอน้อยอินคำแม่เรือนมูลช่วยกันหน่อยเนอะครูบาอาจารย์ถุมาเตอะปึ่งแหงปึ่งมือปึ่งนี่ห้องเนาะพอน้อยอินคำแม่เรือนมูลชัยน้อยบ้านดอนฟินเอาละหอนแถมละตำบลทุ่งลงทองแม่วางเชียงใหม่โลทำบุญ100 บาทสถานเนี่ยครูทานทิพย์ชัยมณีพร้อมครอบครัวร่วมทำบุญ100 บาทแม่บรรเย็นสุรินตุ้ยนะร่วมทำบุญ100 บาทครอบครัวแม่จันฟองโพธิเรือนบ้านน้ำต้นอำเภอแม่วางร่วมทำบุญ100 บาทลุงพันธ์ป้าจันนะแย้มกีบร่วมทำบุญซื้อก้าต้นไม้200 บาทเนี่ยมีกระซองเป่าแกะไปแล้วกันโอ้นี่อ่านซองเปล่าหมดนี่คนไทยเอาไปละคนขีดถูกนี่เราเนี่ยใส่ยอดไปแล้วเนาะนั่นก็ว่าแงงพอมีกับซองเปล่านายสกุลนางมนันาสำลิดประดิษฐ์ร่วมบ้านดอนปิน100 บาทนางสุจิตกำปันบ้านดอนปินร่วมบุญ100 บาทนางทัศนีอรุณสว่าง100 บาทนางสมจิตพรมเทพ100 บาทพ่อหลวงมานิดแม่เกียงคำอย่างนี้บ้านดอนปิน100 บาทนายจุลการนางชนิพราพร้อมบุตรร่วมทำบุญ200 บาทนายสมศักดิ์นางน้ำจันทร์วรรณเรือนวันปิน100 บาทอาตมาก็จะประกาศไปเรื่อยๆเนอะจะตาญาติโยมเนาะมันนักเหลือเกินนะคนมีตู้เนาะแม่บัวบานอดผลบ้านปางอายทำบุญเด็ดปางอายเมืองกระเป้าตำบลแม่จะดีใหม่100 บาทแม่เครือวันดวงคำน้องเต้าคำปลาไข่สัญจาเชียงใหม่100 บาทตู่น้อยสุวรรณบ้านเกษตรพัฒนาน้องเต้าคำ100 บาทแม่นี่ก็ไม่น้อยสุวรรณเหมือนกันร่วมทำบุญมาหลายซองเนอะซองละ100เนาะรวบยอดไปเลยเนาะแม่คำนวณอาทิตย์บ้านเกษตรพัฒนาร่วมทำบุญเนาะ100 บาทป้าแดงศรีลาเมเนาะร่วมทำบุญมาตัวแม่อมราสาครร่วมทำบุญมาตัวสีทรอาทิตย์สันสาเชียงใหม่ร่วมทำบุญน้องเต้าคำเนอะร่วมทำบุญมาตัวแม่บัวพัดมายังนางสาวคณามายังนาทิตย์บุญช่วยวันน้องเต้าคำร่วมทำบุญมาตัวแล้วก็พ่อสวัสดิ์แม่บรรเย็นงามเมืองบ้านเกษตรพัฒนาปากไผ่ร่วมทำบุญมาตัวแม่บัวพัดสุขสารร่วมทำบุญมาตัวเนอะมาเกษตรพัฒนาและนางธิดาอินตะเกษตรพัฒนาร่วมทำบุญมาตัวแม่บัวไลคำไผ่ร่วมทำบุญมาตัวหนองตะคำอ่านชื่อนางสุนทรีกสุมาเนอะนางจังดีแก้วมอนร่วมทำบุญมาตัวบ้านแพะใต้อำเภอสันทรายเนอะร่วมทำบุญมาตัวอันนี้ก็เหมือนกันเนาะบ้านแพะใต้ร่วมทำบุญโดยหลายซอง3 ซอง 4 ซองอนุโมทนาสาธุเนอะ5 ซอง6 ซอง7 ซองแม่จันดีเนาะ7 ซองประตานุโมทนาเนอะบ้านแพะใต้อำเภอสันทรายแล้วก็แม่สุกแก้วประกันนองหัดนาคเนาะร่วมทำบุญ50 บาทประตานุโมทนาสาธุแล้วก็หมายมีพ่อสนที่แม่เพียบวงจุมพันธ์พร้อมลูกหลานบ้าน
นาพานตำบลดอนไฟอำเภอแม่ทะลำปางทำบุญ100 บาทอันนี้ก็3 ชุด 300จบเรียบร้อยเนาะพระอำนาจธีระวิริโยนามสกุลขันตาวัดวสิงห์วรมหาวิหารเชียงใหม่ร่วมทำบุญมาโดยแม่อุ้ยมอนเพ็ญพักแม่ครูธัญญาทองอิ่มร่วมทำบุญ500 บาทตามคือพ่อบุญธรรมเป็ดทองอิ่มกับถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ200 บาทเนอะครูบาสังฆะทุกรูปแม่บุญมาวงตุน7 ยอดถวายบุญภูฟ้า200 บาทครูบาอาจารย์ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้จะได้ขึ้นเพื่อที่จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับร่วมทำบุญเนาะขอกราบถวายความเคารพท่านอาจารย์พระครูแม่มาริวันสิริสุเมธากรร้านตองร่วมทำบุญมาโตเจ้าอาวาสวัดบ้านโป่งเจ้าคณะอำเภอรองจังหวัดแพร่ขึ้นมาข้างบนนะครับเนอะยมป้อที่นั่งที่ให้ขยับมาเพชรนะกองศรีเพราะว่ากันนั่งจะให้ตุ้เจ้าเป็นนั่งลำดับต่อไปกราบนิมนต์อาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์นางเฉลียวลำดับต่อไปกราบนิมนต์หลวงพ่อยงยุทธีปโกลำดับต่อไปกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติลำดับต่อไปกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมลำดับต่อไปกราบนิมนต์อาจารย์พระครูมโนนกิจปีชาลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระอาจารย์มหายานพงศ์สัมปุนโนลำดับต่อไปกราบนิมนต์พระชาวลิตทิตะสัทโธพระสมชาติชาตะปัญโยปเรียนกราบนิมนต์เข้ามาในศาลานะครับเนอะขณะนี้ท่านประธานในพิธีหรือท่านนายอำเภอแม่เมาะเพิ่นได้เดินทางมาถึงแล้วแห่งสักกรรมนึ่งเขาจะกินจะตามญาติโยมไปตานที่ภาคคนเลยเนอะตานที่เต็นท์โต๊ะเต็นท์เลยนะฮะเจริญพรเนอะกงกว่าเป้าสักประมาณ5 นาทีจะเริ่มพิธีกรรมในการเจริญพระพุทธมนต์แม่น้อยในการสวดพระพุทธมนต์เพราะฉะนั้นขอกราบนิมนต์พระเถรานุเถระที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้กราบนิมนต์เข้ามาในศาลาครูบาอาจารย์พระสงฆ์เถระด้วยนะครับครูบาอาจารย์พระสงฆ์เถระทุกรูปกราบนิมนต์เข้ามาในศาลานะครับเนอะกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปนะครับพระสงฆ์ทุกรูปเข้ามาในศาลานะครับคุณปราณีตายุพระกวานิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปเข้ามาในศาลานะครับเนอะเข้ามาในศาลาครับมานั่งตัดนี้เลยครับพระสงฆ์เถรานุเถระตัดนี้ครับแล้วก็รายชื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์ผมจะได้ประกาศรายชื่อนะครับกราบนิมนต์ครับขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านได้เดินทางมาถึงแล้วกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์อาจารย์พระครูสิริสุเมธากรรองเจ้าคณะอำเภอรองจังหวัดแพร่ครับกราบนิมนต์อาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์กราบนิมนต์หลวงพ่อยงยุทธีปโกกราบนิมนต์หลวงพ่อครับกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติท่านอาจารย์พระครูมโนนกิจปีชาท่านอาจารย์มหายานพงศ์สัมปุนโนพระอาจารย์ชาวลิตทิตะสัทโธพระสมชาติชาตะปัญโยขอกราบนิมนต์ครับกราบนิมนต์นะครับเนอะญาติโยมที่มากินมาตานที่ตรงนี้ยังว่างอยู่เนอะมาทางในเนอะสำหรับญาติโยมที่นั่งตัดนี่นะฮะจะเป็นญาติโยมที่จะเกณฑ์ทายธรรมที่อยู่ในศาลานี่คือญาติโยมที่จะเกณฑ์ทายธรรมเจริญพรเนอะ
ขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับ ทดสอบโอเค เจริญพรพระเถรานุเถระครูบาสังฆะนะครับขณะนี้จะได้กราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูสิริสุเมธากรรองเจ้าคณะอำเภอรองจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับพระอาจารย์พระครูกราบนิมนต์ตังเพครับ4 รูปนะครับอาจารย์พระครูตั้งหน้านะครับตั้งหน้าเพครับเจริญนิมนต์ครับขณะเจ้าคณะอำเภอกราบนิมนต์ตังเพครับอาจารย์ครับ ทดสอบ ตอนนี้คณะสงฆ์กำลังขึ้นอาสนะสงฆ์เพื่อที่จะเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ทดสอบ ขอเจริญพรญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้ เข้ามาในศาลาเพื่อจะมาประเคนปัจจัยทายธรรมเนอะ ทดสอบ ญาติโยม ทดสอบ มีคุณโยมแม่จันเรือนใส แม่อมราวงแหวน แม่เดือนเพ็ญทิมวางยกมือกำ3 คนนานมาแล้วแม่นางดวงสุวรรณมาละอันที่ 2คือคุณบุษบาจันทิพย์คุณพันนิตาพรหมมินทร์คุณพันนิตาพรหมมินทร์มาแล้ว คุณอินไหลส่วนดอกแม่คุณโยมเสาวลักษณ์อภิวงศ์คุณโยมแม่สีวันอุดม แม่สีวันอุดม เจริญพรแม่สีวันอุดมเนอะเมื่อได้ยินเสียงนี้แล้วเจริญพรเข้ามาในศาลาเนอะแม่สีวันอุดมมาแล้วเนาะมีคุณกันดาสีเนตรน้องเบี้ยวมีแม่ป้านกันทะเขียวแม่ป้านกันทะเขียวแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดซึ่งตอนนี้กำลังเดินตามมานะฮะลำดับต่อไปมีคุณโยมชนธานีเชื้อน้อยคุณโยมชนธานีเชื้อน้อยได้ยินเสียงนี้แล้วเจริญพรเข้ามาในศาลาเนอะมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพรหมกิ่งแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพรหมกิ่งแก้วมีคุณโยมสมศักดิ์ชมภูบุตรมีคุณโยมมะลิวันนาควิโรธมีหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองน่าอยู่มีคุณสุนิสาที่จูรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดมีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคการไฟฟ้าแม่เมาะมีผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางมีพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เมาะตะกี้หันแล้วเจริญพรขึ้นมาด้านบนเนาะคุณโยมพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เมาะอันนี้เป็นรายชื่อที่จะประเคนเนอะลำดับต่อไปมีคุณโยมกันดาสีเนตรมาหรือยังมาแล้วเนาะอันนี้เป็นรายชื่อคนที่จะประเคนไทยธรรมสังฆทานแก่พระสงฆ์ขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านนายอำเภอแม่เมาะได้เดินทางมาถึงสักพักหนึ่งแล้วเพื่อนได้มาร่วมอนุโมทนาบุญกินตาลครบรอบ10 ปี1 ทศวรรษของที่พักสงฆ์สราบันธรรมาภิวัตรซึ่งเป็นที่เปิ้งที่อิงให้กับคนทั้งหลายทั่วภาคเหนือในขณะนี้นะแห่มสักประมาณ3 นาทีจะเข้าสู่พิธีกรรมพิธีการในการเจริญพระพุทธมนต์ญาติโยมที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้เจริญพรขึ้นมาตังบนเนอะเจริญพรขึ้นมาตังบนนะฮะเดี๋ยวสักกรรมหนึ่ง
เราก็จะได้เจริญพระพุทธมนต์นะเมื่อเจริญพระพุทธมนต์แล้วก็จะได้ไปปลูกต้นไม้ด้านล่างนะฮะเจริญพรเด้อขณะนี้ท่านเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะรองเจ้าคณะอำเภอรองหลวงพ่อยงยุทธทีปโกพระสงฆ์นักพัฒนาจังหวัดแพร่ท่านอาจารย์พระครูโสพลปริยัติผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมวัดปากตังเจริญท่านอาจารย์มหายานพงศ์สัมปุณโญวงเล็บครูบาหลวงวัดหนองกวางมีท่านอาจารย์ชาวลิตทิตะสัทโธมีพระสมชาติชาตะปัญโยปเรียนครบพร้อมในที่นี้เหลือก็โยมเนอะเหลือก็โยมเดี๋ยวอ่านรายชื่อแห่งสักรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวอ่านรายชื่อแห่งสักรอบหนึ่งก่อนจะได้ครบจะได้พร้อมกันจะได้ทำพิธีกันนะฮะหมายมีแม่ทองแดงนะครับดอนร่มนะครับจากกล้วยน้ำเย็นเมืองปานจังหวัดลำปางนะครับถวาย1 ซองครับขณะที่พิธีการด้านบนยังไม่มีนะครับผมขออนุญาตประกาศรายชื่ออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมมาร่วมบุญกันในวันนี้นะครับแม่รักแม่รักคำนะครับจากปากน้ำเจริญนะครับวันนี้เพิ่งรองมาจำนวน 1,100 บาทนะครับเป็นเวลาแม่รักคำนะครับแม่ปานีใจตรงมาครับปากน้ำเจริญร่วมบุญใส่นี่เลยแม่ใส่ในสรุปเลยนะครับใส่ในพานเลยนะครับเดี๋ยวได้อ่านทุกท่านนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยอ่านนะครับคุณสมจิตแสงใจน้อยนะครับร่วมทำบุญ100 บาทครับจากสังคมกรรมที่น่าจะเป็นสังสารทองนะครับแม่ทองมาหน้าตาพ่อลูกหลานนะครับร่วมทำบุญ100 บาทจากสังคมกรรมนะครับแม่มณีชัยเลิศจากทางเจริญโดยหล่อนะครับจำนวน200 บาทนะครับแม่รักดวงคำบ้านของเจริญโดยหล่อถวายทานด้านในหน้าจำนวน300 บาทครับอันนี้เพิ่นขอแม่คุณสมพงษ์คุณสุนันทาญาติวงศ์นะครับบ้านของเจริญอยู่ที่เป็นหาเข้าจอบแม่เขียงญาติวงศ์นะครับแล้วก็นายกรญาติวงศ์นะครับวันนี้เพิ่งรวมมาได้1,100 บาทเดี๋ยวรอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าซึ่งตอนนี้กำลังเดินทางมาเนาะอาตมาภาพจะได้ประกาศรายชื่อญาติโยมที่จะได้มาประเคนปัจจัยทายธรรมถวายพระสงฆ์แทนกรรมนึ่งเนาะปัจจัยถวายพระพุทธท่านนายอำเภอแม่เมาะจะเป็นคนประเคนคุณโยมแม่จันเรือนใสแม่อมราวงแหวนแม่เดือนเพ็ญทิมวางคุณโยมแม่นางดวงสุวรรณจะประเคนท่านอาจารย์พระครูสิริสุเมธากรคุณบุษบาจันทิพย์จะถวายท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์คุณพนิตาพรหมมินทร์ถวายหลวงพ่อยงยุทธทีปโกป้ออินไหลสวนดอกถวายอาจารย์พระครูโสพลปริยัติแม่สาวลักษณ์อภิวงศ์ถวายท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมคุณกันแม่สีวันอุดมถวายอาจารย์พระครูมโนกิตติชาคุณกันดาสีเนตรน้องเบี้ยวถวายท่านอาจารย์มหายานพงศ์สัมปุณโญแม่ป้านกันทะเขียวถวายพระชาวลิตทิตะสัทโธนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าถวายพระสมชาติชาตะปัญโยเจริญพรท่านนายกขึ้นมาตังบนเพนเนอร์ท่านนายกมาละนะฮะเจริญพรท่านนายกเข้ามาด้านในสักคำหนึ่งผมจะขออนุญาตในการงดการใช้เสียงแล้วก็ญาติโยมที่กินที่ตาลก็ตาลไปกินไปกินไปตาลไปตาลได้ที่โต๊ะเนอะไปตาลไกลกินไปสักก็จะได้เข้าสู่พิธีกรรมสำคัญคือการเจริญพระพุทธมนต์ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายประนมมือขึ้นเนอะประนมมือขึ้นสาธุพร้อมกัน3 ครั้งสาธุสาธุสาธุลำดับต่อไปอยู่ในอาการอันสงบเราจะได้เข้าสู่พิธี
ในการเจริญพระมนต์ในภาคเช้าวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านมาเป็นประธานในพิธีตลอดจนถึงท่านนายกแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่จางแล้วก็พิเศษที่สุดได้คนอัญเชิญเทียนชนวนคือท่านดร.สมภพพาจรทิศจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ปออาจารย์ซึ่งเป็นปออาจารย์ที่สำคัญยิ่งท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์อินทนนท์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จะได้นำเราเข้าสู่พิธีในการเจริญพระพุทธมนต์ลำดับต่อไปเจริญพรท่านอาจารย์ดร.สมภพพาจรทิศได้จุดเทียนชนวนขอเจริญพรลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านในอำเภอแม่เมาะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยญาติโยมประนมมือขึ้นเน้อกับพี่น้องศรัทธาทุกท่านครับในขณะนี้ท่านพนมพรตุยกาศซึ่งเป็นท่านในอำเภอแม่เมาะกำลังจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยพี่น้องเฮาผู้คนกับประนมมือนะครับครับขอบคุณท่านในอำเภอครับเอารถประเคนขันสิงก่อนก็ได้เนาะครับขอเรียนเชิญท่านนายกอบต.ตำบลโศกปาดได้ประเคนขันสิงเลยครับเรียนเชิญครับขอบคุณท่านนายกครับกับพี่น้องศรัทธาผู้คนครับลำดับจากนี้ไปเราจะได้ไหว้พระสมาทานศีลเราจะว่าไปพร้อมๆกันเลยนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิญาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตติสารเนนะสหปัญจศีลานิญาจามะตติยัมปิมะยังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลานิญาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปานาติปาตาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิอะทินนาทานาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิอะตินนาตานาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมะเนสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพทุกขวินาศายะปริตังปรูธมังกลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพพญาวินาศายะปริตังปรูธมังกลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิญาสัพพโรกาวินาศายะปริตังปรูธมังกลังสริตัวนาเมตังสเมตาภะทันตาอาวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิลิสิกาลัตตะเตจันตริเควิมาเนทีเปลเตจะคาเมตลุวนาคาหาเนอาลัมะวัตุมหิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาชระทะลาวิสเมยัคคะคันทัพพนาคาทิฏฐันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจนังสาทะโวเมสุนันตุธรรมัสสวนา กาโลอายัมภะทันตาธรรมัสสวนา กาโลอายัมภะทันตาธรรมัสสวนา กาโลอายัมภะทันตาส
มันตาจักวาเรสุอันตราคฉันตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสะสุนันตุสังฆโมคขัทธังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสีลาทิติโนนะโมโอมัตตยารัตถสารัตนัตตยัสสะสะทุกังนะโมมะกะเตตัสสะวัตถุตยัสสะเปนะโมกาลัปปะภาเวนะเวคันฉันโตโอปัฏฐวานะโมกาลังภาเวนะสุวัตติหนตุสัพพะทานะโมกาลัสสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวาเสวนาจะภาลานังปันติทานันจะเสวนาปุชาจาชานิยานังเอตัมมังคลามุตตมังปะเทโรปะเทสวะโสจะปุเพจะกตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิทิจะเอตัมมังคลามุตตมังปะโหสัจจัญจะสิบปัญจเวนายโยจะสุสิกเขตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลามุตตมังมัตตาปิโตโอปัฏฐานังพุทธธารัสสะสังฆโหนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตมังนานันจะธรรมจาริยาจายตากานันจะสังฆโหนาวัชานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตมังอาลาติเวลาติปะปะมัจจปานาจาสัญญาโมอัปปะมาโตจังนัมเมโสเอตัมมังคลามุตตมังคลาวจานิวัตโตจาสันตุทิจักตัญยุตตากาเลนะธัมมัสสวะนังเอตัมมังคลามุตตมังขันติจะโสวะจัสสะตาสัมมานานัญญาทัสสะนังกาเลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคลามุตตมังตาโปจะพรหมจาริยัญจะอาริยสัจจนาทัสสะนังนิพพานาสัจเจวิยาจาเอตัมมังคลามุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมจิตตังยัสสะนะกัมปติอาโสกังเวราชังตัมมังคลามุตตมังคันวิพุทธชัยยะมังคลาอัตถคาถาโยวาจโนทินาทิเนมมาทันติหิตนาเนกาวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังโสขังอาทิ
ยานาโลสัพพัญโยยังกินชีวิตตังอิทาวาหูลาวาสักเคสุวายังลัตตานังปานิตังนาโนสมังอทิตถาคเตนะอิธัมปิมุตเทรัตนังปานิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุยังวิราคังอามาตังปานิตังยะทัสสะคาสักกายมุนิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตติกินเจธัมปิธัมเมรัตนังปานิตังอิเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุยังพุทธเสถโธปาริวันนาเยโสจิงสัมมาทิมานันตาริกัญญามาหุสัมมาเทนะเตนะสมโมนาเวชาติธัมเปธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุปุคคัลละอัฏฐสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิหนติเตทักขินายังปัตตัสสะสาวกาเอเตสุหินนานิมหาภลาเนยธัมเปสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุเยสุปโยตตมานาสัทธันเหนะเนกามิโนโคตมัสสะสะนัมเมเตปฏิปตาอัมมตังเวไคอาลัทธาโมทานิพุทธิงพุทธมานาเอธัมปิสังเครันนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภวังเวรัตจิตตายติเกภวัสสะเมงเตขีนาภิชาวิรุณเนสันธานิพันติเทลายะทายัมปะทิโปอิธัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุเอตัญจะสัพพะโลกัสสมิงมานะสัมภวะเยอปาริมานังอุนทังอัตถจติริยัญญาสัมภาทังอเวลังอสัพพตังเดชัญจารังนิสินโนวะสยานโนวะยาวัตตัสสะเวคตานิโทเอตังสติงอาทิไทยะพรหมเมตังเวหารังเอธามาโหติตินจาอนุปคัมมาศิลาวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมโสเวนัยยะเกทังนาหิชาตุขะภะสยังปุณณเลติติการเนยเมตตาสุตตาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานาวันตาเนสิริงสัพพะเนอาเหวิจิตาสัทธาปะเดอุณนานาภิสาระโภโมจิตากตาเมรักขากตาเมปาริตตปฏิกามันโดโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันนันนังสัมมาสัมพุทธานันติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิโทอนุตตรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวะคาโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิโอปันนายโกปัจจตังเวเทตโกวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติ
ติทังจัตตาริปุริสายคาเนอัตถปุริสาปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกาลนิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาเทวาหงสหัสสมาภินิเมตาสาวกทันตังพริเมฆาลังโอทิตาโกราชเสนามาลังนานาเทธรรมวิเทนาชิตาวามุนินโทตันเตสะสะภวะตุเตชัยยมังคลานิมาลาติเรกมาภิโยชิตาสัพพะรัตติงโกรัมปนาลาวะกามะคามาทัตถยักขังขันติสุทันตวิเทนาชิตาวามุนินโทสัพพวันตุเตชัยยมังคลาเนนาลากิริงคาชาวรังอาติมัตตาพุทธังวะกามาสเนวะสุทาโรนันตังเมตตัมโพเสกาเวทินาเจโนวะโมเนนโตตันเตจะสาภวะตุเตกัลลาเนวคิตตะคะกะมะเยหัตถะสุทาโรนันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลาวันตังอิทธิภิสังฆตามโนชิตตวาโมนินโทตันเตยัสสะภวันตุเตชัยยมังคลาเนกัตตวนากัตถามุตตรังเอวะกัปปินิยาจินจายาทุตถาวาจานังชนากายามัจเชสันเตนะโสมาเวทินาทิตาวาโมนินโทตันเตสะสะภวันตุเตชัยยมังคลานิสัจจังเวหายมัตติสัจจกวาทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมานังอาติอันดาโพตังปัญญาปฏิปัจจาริโตชิตาวาเนนโทตันเตสะสะภวันตุเตชัยยมังคลานินันโทปนันทะโพชะขังวิพุทธังมะเหตถิงกุเตนะเถระโพชะเกมาธรรมะปะยันโตอิโทอันเทสเวทินาชิตาวามุนินโทตันเตสะสะภวันตุเตชัยยมังคลานิทุกขหัตถิเทพุชชะเกนะสุทัตถะหัตถังธัมมังวิสุทธิสุติมิตติภกาภิธานังญาณคัตเถนะเวทินาทิตาวามุนินโทตันเตสะสะภวันตุเตชัยยมังคลานิเอตปิพุทธชัยยมังคลาอัตถะคาถายโยวาจาโนทินาทิเนสระเตมาทันเตเนกาเวเวทาเนจุปัฏฐาวาเนโมกขังโสขังอาทิคามายะนาโรสัพพัญโยมหังการุณเนโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังกุเลตัวปาลามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหนตุเตชัยยมังคลังจายันโตโพธิยาโมเลสักกายานังนันทิวัตโนเอวังตังเวชัยโยโหหิชัยยสุชัยยมังคเลอปาลาชิตาปันลังเกสิเสปะทาเวปกคาเลอมิเสเกสัพพะพุทธานังอัปคัปปะโตปะโมทัตติสุนักขัตตังสุมังคลังสุปะภาตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจะสุยิธังพรหมจาริสุอันทักเขนังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขีนังปะทักขีนังมโนกัมมังปะนิเตทักขีนาปะทักขีนานิกัตตัวนาลาพันตเถปะทักขีเนโสหัตถลัตโตสุขิโตเวรุณโหพุทธาสาสเนอาโรโก
สุขิโตโหหิสหสัพเพหิยติภิสาอัตถลัทธสุขิตาทาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาโหหิสหสัพเพหิยติภิเตอัตถลัทธสุขิตาเวรุณหาพุทธศาสเนอโลกาสุขิตาโหทัสหสัพเพหิยติภิสักกัตตวพุทธรัตนังวสัทังอุตตมังวะลังอิตังเทวมนุสสานังอุตตเตเชนะสดเทนานัสสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวธรรมรัตนังวสัทังอุตตมังลังปาริราหุปัสสะมานังธรรมเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตตวาสัพเพยาวุปัสสะเมนตุเตสักกัตตัวสังฆรัตนังวสัทังอุตตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัพเพโรคาวุปัสสะเมนตุเตนะเตเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจาวันเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังนัตถิเมสระนังอัญญังธัมโมเมวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังนัตถิเมสระนังอัญญังสังโฆเมสระนังวะลังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคลังปัตตาจเนทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกัปปัตตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวัตตาจะอัมเหสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทันตุสัทธายาสิลังรักขันตุสัพพะทาภาวนาภิรัตาโหตุอัจฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธวัลลัปปตาปัจเจกานัญจยังพลังอรหันตานัญจเตเชนะรักขังพันธานิสัพพะโสเรปุตตปะสัมปันนาสุขะธัมมะสัมมาหิตาสันโตสัพปุริสโลกเทวธัมมาติวุจจเรสันติปัคขาปัตตนาสันติปะทามัญจนามาตาปิตาจานิคันธาชาตาเวทาปฏิกามาโรคยาปาลมาลาภสันตุเทปาลมังทานังวิสาสาปารมายาติเนปปานังปารมังสุขังสาธุกับครูบาสังฆเจ้าทั้ง9 รูปได้โปรดเมตตาเจริญพระพุทธมนต์จบไปเรียบร้อยแล้วกับลำดับจากนี้ไปทางฝ่ายศาสนพิธีจะได้ช่วยกันลำดับเครื่องไทยทานขึ้นมาตั้งไว้2 หน้าพระสงฆ์เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้กล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสังฆเจ้าถึงหมดถึงมวลเสร็จเรียบร้อยแล้วพระสังฆเจ้าก็จะได้ฮือปอนหลังจากที่เราฮับปอนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้นั่งสมาธิภาวนากันเป็นเวลาพอสมควรแล้วก็จะได้อธิษฐานส่วนบุญแล้วก็แผ่เมตตานะครับกรวดน้ำหมายตานกันไปแถมกำหนึ่งหลังจากนั้นแล้วท่านพระอาจารย์สาธิตติรปัญโยก็จะได้กล่าวอนุโมทนาขอบคุณท่านผู้มาร่วมงานแล้วเราก็จะได้ไหว้พระนะครับเป็นอันเสร็จพิธีจากนั้นแล้วเราก็จะได้ไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับเนาะเนื่องในงานครบรอบ1 ทศวรรษ 10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรกับตอนนี้ไทยทานได้ตั้งอยู่ด้านหน้าของพระสงฆ์เรียบร้อยหมดแล้ว
ลำดับจากนี้ไปเชิญชวนพี่น้องศรัทธาของเฮาตั้งนะโมพร้อมกัน3 จบแล้วก็จากนั้นก็ว่าโดยผมก็แล้วกันนะครับเชิญชวนทุกท่านครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตภัตตานิสัปริวารานิภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจาปิยชนานังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นตลอดกาลนานเทินสาธุ ครับขอบพระคุณพระเถรานุเถระซึ่งประกอบด้วยท่านอาจารย์พระครูสิริสุเมธากรเจ้าวาดวัดบ้านปงรองเจ้าคณะอำเภอรองจังหวัดแพร่ท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปาโมทย์เจ้าวาดวัดม่อนห้วยแก้วอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่หลวงพ่อยงยุทธทีปโกเจ้าวาดวัดป่างงูนจังหวัดแพร่อาจารย์พระครูโสพลปริยัติผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่อาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมเจ้าวาดวัดปากตางเจริญจังหวัดเชียงใหม่อาจารย์พระครูมโนนกิจปีชาเจ้าวาดวัดตุ้งกล้วยเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะพระมหายนพงศ์สัมปุนโนเจ้าวาดวัดหนองกวางจังหวัดละปูนพระชาวลิตทิตะสัทโธสำนักปฏิบัติธรรมนายางเหนืออำเภอศพปราบพระสมชาติชาตะปัญโยปเรียนอุทยานธรรมสุนทรมุนีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางได้เจริญพระพุทธมนต์สำเร็จเสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วลำดับต่อไปขอเจริญพรอาตมาภาพจะได้เอ่ยนามรายชื่อผู้ที่จะได้มาประเคนปัจจัยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ผู้ประกอบพิธีกรรมถวายพระพุทธประกอบด้วยท่านในอำเภอแม่เมาะรูปที่หนึ่งคือแม่จันเรือนใสแม่อามาราวงแหวนแม่เดือนเพ็ญทิมว่างแม่นางดวงสุวรรณรูปที่สองคุณบุษบาจันทิพย์รูปที่สามคุณพนิตาพรหมมินทร์รูปที่สี่ป้ออินไหลสวนดอกรูปที่ห้าแม่สาวลักษณ์อภิวงศ์แม่ศรีวันอุดมคุณกันดาศรีเนตรน้องเบี้ยวแม่ป้านกันแท้เขียวและท้ายที่สุดท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพปาดบัดนี้สิ่งของทั้งหลายได้เตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจริญพรท่านที่ได้เอ่ยนามมาก่อนหน้านี้มาประเคนปัจจัยทายธรรมขอเจริญพรมาเอานั่งพร้อมกันก่อนเนอะก้อยเกณฑ์เนาะเจริญพรท่านนายกได้ร่วมกันเจริญพรเจิญเนอะนั่งก่อนเนาะจะได้ประเคนพร้อมกันท่านนายกรูปที่สองแล้ว
กับเจริญเลยนะครับซึ่งรูปแรกนั้นก็จะเป็นตั้งแม่จันนะครับแม่อมราแม่เดือนเพ็ญแม่นาง4ท่านนะครับลำดับที่2คุณบุษบาลำดับที่3คุณพันนิตราลำดับที่4คุณพ่ออินไหลลำดับที่5คุณแม่เสาวลักษณ์ลำดับที่6คุณแม่สีวันลำดับที่7คุณการดาแล้วก็น้องเปรี้ยวลำดับที่8คุณแม่ป้านแล้วก็ลำดับที่9ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกปาดลำดับลำดากันมาตั้งพร้อมกันเรียบร้อยแล้วเชิญเลยนะครับเนื่องยกทายทานประเคนโดยการนำของท่านในอำเภอจะได้ประเคนกันพระพุทธนะครับพี่น้องของหมู่เฮาก็ช่วยกันครับรับสาธุ สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วชุดที่1เจริญพรครับไปนั่งยังที่นั่งของตัวเก่าลำดับต่อไปเป็นปัจจัยชุดที่2ขอเจริญพรนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกฟผแม่เมาะได้นำเรียงเอาปัจจัยทายธรรมมาตั้งวางไว้ณสองหน้าตัตตาพระสงฆ์อาจจะได้เชิญผู้ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้คุณชนธานีเชื้อน้อยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.นิกรพรหมกิ่งแก้วคุณสมศักดิ์ชมพูบุตรคุณกิตวิทย์ใจคำลือหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองนาอยู่คุณสุนิสาทิจจูรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้าผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกฟผแม่เมาะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางแล้วท้ายที่สุดท่านพัฒนาชุมชนอำเภอแม่เมาะรูปสุดท้ายขอเจริญพรญาติโยมที่มีรายชื่อดังได้ประกาศไปแล้วขอเจริญพรเด้อมานั่งตัดหน้าพระสงฆ์ได้ประเคนปัจจัยทายธรรมมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นิกรพรหมกิ่งแก้วบอกว่าอยู่ตังใดเนอะคนนักคนหลายมีคุณโยมสมศักดิ์ชมพูบุตรมีท่านกิตวิทย์ใจคำลือมีหัวหน้าโครงการแม่เมาะเมืองนาอยู่มีคุณสุนิสาทิจูรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลศพป้ามีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกฟผแม่เมาะผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปางแล้วก็พัฒนาชุมชนของอำเภอแม่เมาะเนาะเจริญพรสงสัยจะติดอยู่กลางใต้กลางตางเพราะว่ารถยาวออกไปทางนอกหลายกิโลเพราะฉะนั้นอาตมาภาพจะได้เอ่ยนามท่านผู้ใหญ่บ้านศพเตินเจริญพรได้มาปัจจัยถวายพระสงฆ์เจริญพรเจิญตังเพท่านผู้ใหญ่แขกญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกินร่วมตาลเนาะวันนี้ถือว่าเป็นนาบุญที่เขาได้มากินมาตาลร่วมกันทำใจจุ่มๆทำใจให้เย็นท่านรองนายกไปเนาะเจริญพรท่านรองนายกเจริญพรท่านนะฮะมาเกณฑ์ที่ได้เอ่ยนามไปแล้วมาถึงที่นี่เจริญพรเนอได้ขึ้นมาเกณฑ์พระสงฆ์นะฮะเอาละญาติโยมมีอยู่ประมาณ5 รูปเนาะ5 รูปนะฮะ4 รูปด้วยกันเพราะฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ตังลุ่มนะฮะ4 ท่านเจริญพรขึ้นมาทางบนนะเชิญ4 ท่านมาประเคนกันเชิญเลยครับนะเป็นตัวแทนด้วยกันนั่งหน้าฮะนะครับถอดเกือบง่ายลุกขึ้นมาเลยครับเชิญเลยนะครับเพื่อเป็นตัวแทนของพี่น้องศรัทธาเฮาตึงมดตึงมวลนะครับเชิญเข้าไปนั่งตั้งหน้าตู้เจ้าเลยนะครับ4 รูปเนาะรูป1รูปที่1เลยโยมแม่อันนี้รูปที่2รูปที่3รูป1รูปที่4โยมแม่มาแล้วนะครับเอาละเดี๋ยวท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์อินทนนท์จะได้นำกินนำตาลเนอะตั้งพร้อมกันแล้วนะครับเนาะเราก็จะได้ยกประเคนละนะครับกับเชิญชวนทุกท่านนะครับยกประเคนพร้อมๆกันเลยนะครับสาธุกลับไปนั่งที่เดิมลำดับต่อไปเป็นไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์เจริญพร
นักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกฟผแม่เมาะได้เตรียมไทยธรรมเอามาประเคนวางตั้งไว้ด้านหน้าพระสงฆ์วันนี้มีกระเป๋าครบรอบ10 ปีเป็นกระเป๋าผ้านะฮะเอาไว้เป็นที่ระลึกเสียดายว่าลูกศิษย์เพิ่นทำมาน้อย250 ผืนแบบเพียงพอกับญาติโยมที่มากินมาตานต้องขอสุมาอาภัยกับญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงนะฮะครับไปวางไว้2 ตำหน้านะครับเนาะกับลูกๆจากของโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคนะครับการไฟฟ้าแม่เมาะซึ่งพระอาจารย์ก็ไปช่วยสอนอยู่นะครับงานอย่างหลายสิ่งหลายอย่างครับตั้งของสถาบันธรรมาภิวัตน์นะครับในส่วนของการไฟฟ้าแม่เมาะก็ได้ช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับครับลำดับต่อไปเจริญพรคุณกัญญาศรีเนตรแล้วก็น้องเบี้ยวป้อบุญมีทิติภูลสวัสดิ์คุณโยมเสรีคุณโยมสดใสวิจิชโรธรคุณโยมบุญชูคุณโยมรัตดากาวิราชัยแม่อิทรเปรมจิตคุณโยมอัญชรีคุณโยมนราศักดิ์คำพรหมคุณโยมระวิวันคุณโยมสิรินรดาคุณโยมอนินชาสยโสแม่จันฟองละอแม่ศรีไลคัตติยราชมานั่งตัดส่องหน้าพระสงฆ์เพื่อที่จะได้ประเคนทายธรรมเดี๋ยวรอกำก่อนเนอแม่เนอนะคือครบพร้อมนะฮะเจริญพรเนอขาดแฮม2 ท่านขาดแฮม2 ท่านหัวขาดแม่ได้เนาะเอาละนะมาได้มาตังบนสงสัยใช่จะอยู่ตังลุ่มนะฮะก็เจริญพรญาติโยมที่อยู่ด้านบนเนาะประมาณ2 ท่านมาเป็นตัวแทนประเคนเจริญพรคุณโยมลุกขึ้นเลยมาเลยมานั่งต่อหน้าพระสงฆ์คุณโยมไม่ยิงตัวเนาะมาเลยนั่งต่อหน้าพระสงฆ์นะฮะเป็นรูปหนึ่งลำดับต่อไปเจริญพรท่านอาจารย์วิโรจน์อินทนนท์ได้นำกินนำตาลขอเจริญพรครับเชิญชวนพี่น้องทุกคนครับได้ยกทายทานขึ้นประเคนพร้อมๆกันเลยนะครับสาธุเจริญพรได้กลับไปนั่งอย่างที่นั่งของตัวเองเจริญพรบรรดานักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคกฟผแม่เมาะได้นำเอาน้ำหยาดมาเพื่อที่จะได้หยาดน้ำหมายตามเอามาถวายพระอาจารย์เอามามอบเพื่อกับท่านในอำเภอท่านนายกท่านรองนายกศรัทธาพี่น้องที่อยู่ตังบนเป็นตัวแทนของหมู่เฮาอดถึงเสียงจะได้หับปอนท่านอาจารย์ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระซึ่งมาเจริญพระพุทธมนต์ตลอดจนถึงมาร่วมงานวันนี้จะได้ฮือศีลฮือปอนเอาวางนี่เลยอันนี้กุ้มมดโมเท่านี้นะเดี๋ยวรอน้ำยาสักกำหนึ่งหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะได้ปากันไปปลูกต้นไม้ซึ่งเรามากันนักมากันหลายต้นหนึ่งเนี่ยน่าจะปลูกกัน3 คนพวกเนาะแต่ว่าก็ขุดหลุมเรียบร้อยเตรียมปลูกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอน้ำยุกน้ำยาที่ละเด็กละอ่อนกำลังแจกศรัทธาสาธุชนลำดับต่อไปขอกราบนิมนต์ประธานพระสงฆ์ในพิธีได้ฮือศีลฮือปอนขอกราบนิมนต์ครับขอสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทุกท่านได้กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแต่ดวงวิญญาณของมารดาบิดาปู่ย่าตายายตลอดจนถึงผู้มีพระคุณทั้งหลายเพื่อแผ่แก่เทวบุตรเทวดาเทพารักษ์ตลอดจนถึงเปรตมมิญาติสรรพสัตว์ทั้งปวงได้รับอนุโมทนาในบุญใหญ่ได้ทั่วกัน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังอุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังสัพพะพุทธานุภาเวนะสัพพะธัมมานุภาเวนะสัพพะสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเทนังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสิทธิสหัสสะธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกัตตยานุภาเวนะชินนสาวกาเวนัสสัพเพเตโรคาสัพเพเตมยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตโทนิมิตสัพเพเตอวมังคลังเวนัสสันตุอายุวัฏโกวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุจเตชะสาชยสิทธิธานังพังโสติภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโอคังวุฒิเจยสวัสตวัสสัจจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
ตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเตภวัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิภวันตุเต ทุสาธุญาติโยมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ครบรอบ1 ทศวรรษ 10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมพิวัตรสำเร็จเสร็จสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธิไหว้พระในฐานะที่ท่านอาจารย์พระครูสิริสุเมธากร รองเจ้าคณะอำเภอรองจังหวัดแพร่ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนมาตั้งแต่ครั้งเป็นสามเณรน้อย ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์จะได้รับฟังปาฐกถาได้อนุโมทนาอู้เอ่ยสักเล็กสักน้อยก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธิขอกราบนิมนต์ท่านอาจารย์พระครูครับ นึกว่าจะจบแล้วไอ้เนาะยังมีบอกขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้และปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเขากราบพระมหาเถรานุเถระโดยในที่นี้มีหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่เมาะเป็นประธานท่านพระสาธิตธีระปัญโยในการสถาบันธรรมาภิวัตรแม่เมาะลำปางเจริญพรท่านนายอำเภอแม่เมาะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลซบปาดพร้อมด้วยทายกทายิกาอุบาสกอุบาสิกานักศีลนักบุญทุกท่านวันนี้นับเป็นวันมหามงคลที่ตั้งสมณสถามุลสถามาจากจัตุรทิศคือทั้ง4 ทิศมารวมจิตรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อมาบำเพ็ญบุญสะสมบุญเพิ่มพูนบารมีให้แก่ตนเองในการสั่งสมบุญตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนไว้คือสุขโขปุญญัสสะอุจโยการสะสมสั่งสมบุญนำมาซึ่งความสุขเราทั้งหลายปรารถนาความสุขตึงตนเองและคนอื่นจึงสั่งสมบุญซึ่งบุญในพระพุทธศาสนามีนักโดยย่อมี3 ประการคือ1ทานการแบ่งปัน2ศีลคือควบคุมพฤติกรรมทั้งกายกับวาจาของตนเรียบร้อย3ภาวนาคือพัฒนาจิตใจอันนี้หลักๆ3 ประการส่วนที่มีรายละเอียดเพิ่มเติมกับบุญ10เพิ่มจากบุญ3ก็คือช่วยกันช่วยเหลือขวัญขวายช่วยการช่วยงานอย่างทุกท่านที่มานี่ช่วยกันช่วยคนละไม้ละมือเคารพนอบน้อมบูชายกมือไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงวัยเจริญได้ไว้เจริญได้คุณฟังธรรมอนุโมทนาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลชี้แจงอย่างท่านพระอาจารย์ตั้งแต่เจ้าตี4เว้ชี้แจงแสดงธรรมและสุดท้ายที่ถูกชุกกรรมทำความเห็นตรงต่อคุณงามความดีทุกท่านมีความเห็นตรงนับว่าท่านทั้งหลายได้มาสั่งสมบุญบุญเป็นเครื่องชำระจิตใจชำระล้างความสกปรกของจิตใจคือโลภะความโลภความเห็นแก่ตัวออกบุญเกิดจากการรักษาศีลคือเป็นการควบคุมพฤติกรรมทั้งกายวาจาของตนเรียบร้อยบ่ไปละเมิดสิทธิ์บ่ไปเบียดเบียนชีวิตทรัพย์สินคนอื่นภาวนายกระดับจิตใจของตนให้สูงขึ้นจากเป็นคนธรรมดามาเป็นมนุษย์จากเป็นมนุษย์ธรรมดา
มาเป็นนาคผู้ประเสริฐจากเป็นนาคกลายเป็นพระเป็นผู้ประเสริฐสูงสุดพระถึงกับเป็นพระอริยบุคคลดังนั้นในนามของคณะสงฆ์ที่มาประกอบพิธีในวันนี้จึงขออนุโมทนาสาธุการโดยบุญบารมีที่ทุกท่านได้สร้างน่าจะเป็นบารมีเสริมชีวิตในการตนเองแล้วยังบ่พอทำการพัฒนาบริเวณสถานที่นี้ซึ่งเป็นสถานที่พัฒนาคนเพราะคนสำคัญพัฒนาคนทางด้านกายและจิตใจโดยเฉพาะด้านจิตใจของคนถ้ายกระดับจิตใจสูงขึ้นแล้วความผาสุกสงบร่มเย็นการโยยังฉันปีฉันน้องเฮาในฐานะเป็นญาติเป็นเครือญาติบางท่านเป็นญาติทั้งสายเลือดแต่ในที่นี้เฮาปากันมาเป็นญาติทั้งธรรมเรียกว่าญาติธรรมโมพึงมีความรักเมตตาปรารถนาดีเอื้อเฟื้อช่วยเหลือแบ่งปันและสนับสนุนกันดังที่ทุกท่านได้กระทำมาโดยพระอานิสงส์แห่งบุญทั้งปวงเป็นบารมี10ประการมีฐานบารมีเป็นต้นจงมาเป็นพลังรวมกับคุณพระศรีรัตนตรัยเป็นพระปัจจัยพลังยิ่งใหญ่ไพศาลดลบันดาลในทุกท่านทั้งสมณสถาและมูลสถาสมณสถามีท่านเจ้าคณะอำเภอแหม่มเมาะเป็นต้นมูลสถามีท่านนายอำเภอแหม่มเมาะเป็นประธานทุกท่านจงปราศจากโรคาพยาธิโควิด-19 จะได้มาไกลกายไปโงนตำบลใดเหนือใต้ประสบแต่ความสุขความเจริญมีคนรักเทวดาปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายนานามีโจกมีลาภปราบแป้ชนะคาศึกสถูเจริญโดยจตุรพิรพันธ์ชัยสี่เขือยุกวันนะสุขะพละพร้อมปฏิภาณคุณสารสมบัติธรรมสารสมบัติธนสารสมบัติตลอดนิจนิรันดร์ด้วยทั่วกันแต่ดิลิตเตอสาธุลำดับต่อไปก่อนที่เราจะได้นั่งสมาธิขอเจริญพรท่านในอำเภอแม่เมาะได้กล่าวอนุโมทนาชื่นชมยินดีในการทำบุญในวันนี้ขอเจริญพรกับขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกท่านทุกรูปนะครับแล้วก็พระสงฆ์ทุกรูปแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องศรัทธาทุกท่านนะครับก่อนอื่นในนามของชาวอำเภอแม่เมาะเนาะก็ยินดีต้อนรับนะครับเพราะว่ายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับร่วมทำบุญให้กับสถาบันธรรมาภิวัตรครบรอบ10 ปีหนึ่งทศวรรษนะครับซึ่งสถาบันแห่งนี้นอกจากจะพัฒนาเรื่องจิตใจแล้วยังครูบาเป็นได้อูไปนะครับยังเป็นแหล่งเรียนรู้หรือว่าส่งเสริมหลายด้านนะครับก็เขาจะหันมาพื้นที่กว้างฝั่งนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งเป็นต้นแบบของการดำรงชีวิตของผู้คนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นแหล่งธรรมะนะครับสมชื่อที่ว่าธรรมาภิวัตรนะครับคือมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับบได้อยู่นิ่งแล้วก็คือธรรมะก็ยังกลมเกลาจิตใจเขาอยู่นะครับนะก็วันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญทุกท่านนะครับที่มาร่วมทำบุญกันบอกว่ามาจากใกล้ไกลนะครับก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับขอบคุณครับสาธุลำดับต่อไปเจริญพรทุกท่านยืดตัวให้ตรงเอามือขวาทับมือซ้ายเสร็จแล้วปิดปากลับตาเราจะได้เจริญภาวนาซึ่งการภาวนานั้นเป็นบุญสูงสุดในบวรพุทธศาสนาหลังจากนั้นเราจะได้แผ่เมตตาอาตมาภาพจะงดใจเสียงเพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นได้ภาวนาหายใจเข้าพุทธหายใจออกโทหายใจเข้าพุทธ
หายใจออกโทเป็นเวลาสักกำหนึ่งเป็นลำดับต่อไปต่อสมควรแก่เวลาเจริญพรทุกท่านได้ประนมมือขึ้นเขาจะได้อยากน้ำแผ่เมตตาเป็นภาษาล้านนาพื้นบ้านเจริญพรท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์อินทนนท์ได้นำพี่น้องนักศิลนาบุญอยากน้ำแผ่เมตตาณบัดนี้กับลำดับแรกนี้เราจะได้อธิษฐานส่วนบุญและจากนั้นก็จะได้อุทิศผลบุญผลกุศลทำกรรมหนึ่งนะครับนิตังตานากัมมังนิพพานาปัญจโยโหนตุโนนิจจังอิตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยนิจจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจจังยังกินจิกุสลังกัมมังสัมเปหิการเตหิการตังปุญญังโนอนุโมตันตุสุนันตุปนโตเยอัสสมิงธาเนอาติกาตาติกายุกาสตาหุนตุสัพพสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพญาตากาตุตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพอัญญาตากาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพนัคขัตตาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพพะสัมปตินังสามินจันตุโวกับก่อนที่เราจะได้วันตาเพื่อจะขอสุมาพระสังฆเจ้านั้นลำดับนี้ขอนิมนต์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยได้กล่าวอนุโมทนาขอบคุณกับพี่น้องศรัทธาเฮาที่ได้มาร่วมการร่วมงานกันในวันนี้ครับขอกราบปรารถนาครับ ก็กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปทั้งเป็นพระสงฆ์ในพิธีและก็พระสงฆ์มาร่วมในพิธีเจริญพรญาติโยมศรัทธาสาธุชนนักศิลนาบุญกุศลกุท่านวันนี้เป็นการทำบุญครบรอบ10 ปีของที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรซึ่งในปีแรกๆที่อาตมาภาพมาอยู่นั้นก็บ่ได้มีการพัฒนาค่อนข้างที่จะลำบากน้ำบ่มีไฟบ่มีถ้าจะส่งน้ำต้องเตียวไปห้วยทางลุ่มพุทธเนาะบางเตื้อหับกิจนิมนต์ทางนอกถ้าได้ข้ามไปต้องข้ามน้ำไปว่ายน้ำข้ามไปเอาผ้าไปเปลี่ยนเอาผ้าที่จะนุ่งเปลี่ยนใส่ในถุงดำข้ามไปฝั่งพุ้นไปเปลี่ยนเอาฝั่งพุ้นถนนเข้าทางเพเป็นลักนะต่างค่อนข้างจะลำบากแต่ณวันนี้นะด้วยความเมตตาของท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมนะแล้วก็ที่ผ่านมานั่นได้นำพี่น้อง
คลื่นสีขาวมาช่วยกันพัฒนาตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้เบื้องต้นนี้ต้องอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากินมาตามกราบขอบพระคุณพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้มาเป็นสงฆ์ในพิธีแล้วก็ได้มาร่วมพิธีอนุโมทนาบุญท่านในอำเภอท่านนายกแล้วก็พี่น้องญาติโยมศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านกำเดียวเราจะไปปลูกต้นไม้ซึ่งเรามีกันนักกันหลายขอต้นหนึ่ง3 คน 4 คนเนอะต้นละ3 คน 4 คนช่วยกันปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมากินข้าวตอนเสร็จเรียบร้อยแล้วบ่ายโมงจะเปิดเวทีเสวนา1 ทศวรรษ 10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรคุณค่าความหมายความดีความงามต่อสังคมถ้าท่านไหนบ่มีภารกิจก็อยู่ร่วมฟังเสวนาท่านไหนติดภารกิจก็เจริญพรครับแล้วก็บ่าย 3 โมงจะทอดผ้าป่าจัดตั้งมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตรซึ่งเป็นความตั้งใจของอาตมาภาพตั้งแต่แรกเริ่มว่าเขาได้ไปเห็นวัดเห็นวาที่ครูบาอาจารย์เปิ้นมรณภาพเสร็จแล้วก็ละวัดละวาไว้เป็นขี้เหอะขี้เยื่อมีไผ่พ่อไผ่กอยตัวตังหลังที่นี่เหมือนกันอาตมาภาพบ่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นก็เลยตั้งมูลนิธิเพื่อเป็นองค์กรนิติบุคคลเพื่อคนเข้ามาดูแลมาพ่อมากอยถึงแม้ว่าอาตมาภาพจะตายไปจะมรณภาพไปแต่ก็ยังมีคนสืบฮีดสืบหอยต่อไปแถมรวมไปจนถึงกิจกรรมพัฒนาสังคมที่ทำอยู่ณวันนี้เช่นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กเยาวชนผู้สูงอายุผู้พิการที่นี่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุจะมาเรียนที่นี่วันพุธแรกกับพุธสุดท้ายของเดือนที่นี่เป็นที่อบรมของนักเรียนโรงเรียนต่างๆของมหาวิทยาลัยต่างๆของคนกลุ่มต่างๆมาปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมก็วางฐานไว้อย่างอี้ว่ามันจะไปตั้งหน้าแถมเรื่อยๆต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านขอพระรานิสงส์ผลบุญที่เราได้ทำนี้นั้นจงเป็นตบะเดชะเป็นพระวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยนำส่งเกื้อกูลชีวิตเท่านั้นให้เข้าถึงซึ่งโลกิยะสุขคือสุขทางโลกและโลกุตระสุขคือสุขทางธรรมอันได้แก่การสิ้นทุกข์อันได้แก่การดับทุกข์ทุกคนทุกท่านด้วยกันเถิดสาธุพี่น้องทุกท่านครับลำดับจากนี้เราจะได้วันตาน้อยเพื่อจะขอสุมาครูบาอาจารย์พระสังฆเจ้านะครับซึ่งในวันนี้มีท่านพระครูสิริสุเมธากรเป็นเป็นประธานเราจะวันตาน้อยพร้อมกันเน้อวันตามิพันเตสัมปังอัมปาราตังกามันตาเมพันเตมะญากัตตังปุญญังสามินาอิตัมปังสามินากัตตังปุญญังไมหังทาตัมปังสานตุสานตุอนุโมทามิโวอายุวันโนสุขังพระลังสาธุขับเขาไหวพระกับพระแถมคำหนึ่งก่อนนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกับส่วนในเรื่องของพิธีนะครับทางศาสนานะครับได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วพระอาจารย์สาธิตจะมีอันใดลำดับกันไปต่อไปแถมพี่น้องเขาสักกรรมหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับเพราะว่าการได้มาอยู่ด้วยกันนี่แล้วก่อนจะกินข้าวถ้ามือมันบ่ได้เป็นขี้ดินเนี่ยนะครับมันกินข้าวบ่ใครลำแต่ใดครับนะก็เดี๋ยวจะต้องไปปลูกต้นไม้ก่อน
นะครับได้เอามือได้ดินเนี่ยสักน้อยก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้พี่น้องศรัทธามากันนักนะครับแล้วก็ลงทานก็นักก็หลายก็เลือกกันเอาก็แล้วกันนะครับครูบาสังฆเจ้าจากทางเชียงใหม่ท่านอาจารย์วิเชียรท่านหลายผู้หลายคนนะครับหลายท่านด้วยกันนะครับเนาะท่านอาจารย์ดร.บุญช่วยนะครับมาช่วยกันที่ตั้งเพครูบาสังฆเจ้าแถมนักแถมหลายนะครับพี่น้องศรัทธาเฮากำเดียวเนอะนะครับโฮงทานเนี่ยบ่กินเตื้อเพราะว่ามือยังไม่ได้เป็นขี้ดินเตื้อเดี๋ยวต้องเอามือไปเอาต้นไม้ไปปลูกก่อนนะครับลงทานถึงจะกินนะครับถึงจะเปิดนะกันเดียวขอพระอาจารย์สาธิตอยู่ตอนนี้สักกรรมหนึ่งก่อนนะครับลงไปที่ต้นไม้ไปประจำที่ต้นไม้กันได้เนอะนะครับต้นละ3 คน4 คนก็ว่ากันไปเราได้เตรียมกันเอาไว้200 ต้นนะครับก็จะได้ไปปลูกกันที่ต้นกันเดียวนะครับทาสักกรรมหนึ่งก่อนขอเชิญเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ของสถาบันธรรมาภิวัตน์ด้านนี้ด้วยนะครับเพราะว่าคณะศรัทธาได้นำสิ่งของมาตามนะครับตอนนี้อยู่ที่โต๊ะนะครับอย่างไรเจ้าหน้าที่ก็เข้ามาที่นี่นะครับมารับสิ่งของด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณท่านนายอำเภอนักเลยนะครับที่มาในงานวันนี้นะครับขอบคุณท่านนายกอบต.ของเฮานะครับที่มาช่วยเหลือกันพี่น้องเฮาศรัทธากันเดียวไปตะวันตกคุณเนินนะครับไปตะวันตกครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับกันนี้ตาหน้าตานี่กำเดียวถ้ากำเดียวก็ได้ก็หานะครับเพราะว่าจะไปปลูกต้นไม้ประเดี๋ยวนี้นะครับจะไปปลูกต้นไม้ละพระอาจารย์จะว่ามาแล้วนะครับเนาะนะครับอาจารย์ดร.บุญช่วยนะครับท่านอาจารย์หลวงพ่อวิเชียรนะครับเครือข่ายในการทำงานด้วยกันนะครับวันนี้ตัวเจ้าในเครือข่ายทำงานด้วยกันแล้วก็พี่น้องศรัทธาเอาเพราะว่าจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนลำปางแต้น่านพะเยาเชียงรายนะครับมาด้วยกันวันนี้ไปปลูกต้นไม้ด้วยกันเนอะนะครับกินยังบ่กินเตื้อแต่เดี๋ยวถ้ามือยังบ่เป็นขี้ดินเตื้อไปกินข้าวมันบ่ลำครับจะต้องไปกินข้าวให้มันลำด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลก่อนจะตานพระอาจารย์นอกนะครับกันเดียวกันเนอะนะครับครับก็ขอประกาศอนุโมทนานะครับต่อคณะศรัทธานะครับที่ได้นำปัจจัยและก็สิ่งของมาร่วมทำบุญกับสถาบันธรรมาภิวัตน์ครั้งนี้นะครับจำนวนหลายท่านด้วยกันยังมีเซาอีกเป็นจำนวนมากนะครับผมจะใช้เวลาที่คณะศรัทธาและพระภิกษุสงฆ์นะครับก็จะได้ไปปลูกต้นไม้นะครับก็จะใช้เวลานี้ประกาศรายชื่อให้กับคณะศรัทธานะครับอนุโมทนาบุญนะครับมีกองทุนถวายปัจจัยมูลนิธิธรรมาภิวัตน์นะครับคณะสายบุญจากคุณแม่ของคำทองคำนะครับแม่น้องสันสลีเวียงป่าเป้านะครับคุณแม่จันเพ็งมูลนิวางนะครับคุณแม่มาลัยเตชะวันดีคุณแม่จันสวยทิพย์เมืองพรมคุณแม่อลีพุทธินะครับคุณแม่แสงปินโกนทาคุณพ่อจันทิพย์โกนทาคุณแม่ย่อจันเพ็งนะครับประวังกับคุณแม่ลาวันนะครับไทยมันคุณแม่ผักคำเป็นเมืองคุณแม่ดวงตาแก้ววิมลนะครับคุณแม่พระอาจารย์ศรีวงศ์นะครับชุดนี้ครับคณะนี้จำนวน4,400 บาทนะครับน้องอำเภอเมืองอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พ่อรน้องแม่แก้วพาทุกผู้ทุกคนที่ร่วมบุญสุนทรภาพได้มากินมาตามที่สถาบันธรรมาภิวัตน์วันนี้ขอท่านทั้งหลายมีโชคมีใจมีอายุมั่นยืนได้มั่งมนต์จุนเต้าหมายมีคุณประสิทธิ์แสงวันปัญญาทองเงินทองถวายทานไทยหน้านะครับอันนี้บ้านเรือนจำนวน100 บาทครับนิพพานสมบัติขอความปรารถนาของที่ปล่อยแม่ทั้งหลายจงสำเร็จโดยพันจงสำเร็จโดยพันดังสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้เมตตาประทานพรอันประเสริฐเอาไว้ว่ายะถาวาริวากำนันคุณทรัพย์แม่กำนันพิสาครังเอวะเมวะอิโตตังเปตังปัญญานะครับบ้านห้วยทางคิปเมวะสัมมิจตุสัพเพเรตุสังฆปะจันโทปนะระโสธานิโชติระโสยถาสัพพิติโยวัจจุสัพพะโรวินัสตุปะเทภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสีจังมุทาปัจจายโนยัตตาโรธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขัง โดยหล่ออำเภอโดยหล่อจังหวัดเชียงใหม่จำนวนขอบคุณพี่น้องเมืองฝาง
ขอบคุณไปถึงท่านพระครูสุกิตานุรักษ์ครูบาอาจารย์ที่เมตตาคณะศรัทธา เจริญนะครับเพื่อถวายจำนวน100 บาทนะครับ4 ลำลูกนะบัวไหลก็เดี๋ยวจะป้าไปเอวสุพรรณมุนีอยู่นะวัดเขาอยู่ไปใจไก่ตั้ง340 บาทครับจากบ้านปากทางเจริญแม่เข้าไปสัก2 กิโล3 แม่ กิโลจินดามหาคำหมู่ที่3บ้านสันตามบนบ้านโป่งนะครับเรียนว่าป้าอาจารย์นะก็เดี๋ยวเสียงอนุโมทนาทางคุณก็เดี๋ยวก่อนเนาะนะครับที่อ่านรายชื่อขอสักคำหนึ่งก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้อ่านรายชื่ออนุโมทนาบุญด้วยกันคำหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้เชิญชวนพี่น้องของเรานะครับเนื่องนะครับไปปลูกต้นไม้ด้วยกันนะครับเชิญชวนเลยนะครับพี่น้องที่มาแล้วนะครับเชิญชวนไปปลูกต้นไม้ด้วยกันต้นหนึ่งก็สัก2-3 คนนะครับอยู่ด้วยกันทั้งคุณนะครับเขาเข้ามาที่นี่แล้วถ้าเอาพอไปตั้งใต้เนี่ยนะครับอันนี้เป็นสถานที่ที่จะขยับขยายกันต่อไปพี่น้องจะมาร่วมฮับเป็นเจ้าภาพด้วยกันก็ได้นะครับให้1ก็ตกอยู่ 20,000 บาทนะครับหรือว่าเขาจะร่วมด้วยกันนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับที่ให้ที่หอมด้วยกันตะกี้เนี่ยนะครับเนาะกับสาธุด้วยกันเนี่ยนะครับพี่น้องนะครับเข้ามาร่วมด้วยกันบอกว่าจะเป็นพี่น้องทางลำปางพี่น้องทางเชียงใหม่พี่น้องลำพูนนะครับแป้น่านพะเยาถึงมดถึงมวลนะครับวันนี้เขามากันนักกันหลายนะครับแต่เดี๋ยวก่อนนะครับเนาะเพราะว่า6 ตาลหลังจากที่ไปปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ปิกขึ้นมานะครับมากินด้วยกันแถมนะครับหลังจากที่ตาลกันไปแล้วตอนนี้พี่น้องท่านหลายคนนะครับลงกันไปตั้งพุ่นแล้วพี่น้องเราถ้าต้องการที่จะปลูกฝังต้นไม้เอาไว้ที่สถาบันธรรมาภิวัตน์แห่งนี้นะครับมีต้นลำไยต้นบะม่วงหลายสิ่งหลายอย่างครับเอาไปปลูกกับตั้งพุ่นนะครับตั้งตะวันตกศาลาหลังนี้ตั้งประลัมพิธีของเราแห่งนี้นะครับเนาะแล้วก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วกันเดี๋ยวก็ขึ้นกันมานะครับเนาะต้นไม้จะขึ้นมาตาลก็เอามาตาลเดี๋ยวพี่น้องนี่ถ่ายรูปแล้วเราจะได้ตาลทำไมแล้วประเดี๋ยวนี้นะครับเอากระจายถ่ายไว้ๆหน่อยนะครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้นะครับท่านพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์สาธิตลงไปตั้งต้นไม้ปุระนะครับส่วนว่าทางนี้นะครับหลวงพ่อพระอาจารย์นะครับเพิ่นก็ได้ทำหน้าที่ฮับปั่นป้อนนะครับอาจารย์สมชาตินะครับจากศูนย์อุทยานธรรมสุนทรมุนีนะครับอาจารย์สมชาติก็มานั่งปั่นป้อนที่นี่พี่น้องก็มานะครับเดี๋ยวมาปั่นป้อนฮับศีลฮับป้อนจากที่นี่นะครับโดยอาจารย์สมชาติจากสำนักสงฆ์ของสุนทรมุนีวันนี้ครับยินดีด้วยกันเด้อครับพี่น้องของหมู่เฮานะครับมาเชิญเลยนะครับเด้อที่จะเข้ามาเข้ามาถ้าอาจารย์สาธิตลงไปปลูกต้นไม้ตั้งลุ่มครับนำศรัทธาไปปลูกต้นไม้อยู่นะครับสักกรรมครับถวายก่อนเลยครับถวายก่อนเลยครับนะถวายที่อาจารย์สมชาตินี้นะครับครับถวายท่านอาจารย์สมชาติครับนะถวายอาจารย์สมชาติฮับแทนนะครับปั่นปอนแทนพี่น้องปั่นจานปอนแทนท่านอาจารย์สาธิตเอาใส่พานท่านนะครับเนาะครับมาตานกันที่นี่นะครับท่านอาจารย์สมชาติก็จะได้ฮับตานฮับก่อนพี่น้องของหมู่เฮาถึงมดถึงมวลถึงศีลถึงตานตอนนี้นะครับพี่น้องเฮาผู้คนนะครับมาร่วมกินร่วมตานด้วยกันแล้วนะครับหลวงพ่อจะได้ปั่นปอนตอนนี้นะครับวันนี้เป็นงานบุญใหญ่ของหมู่เฮานะครับครบรอบ10 ปีของสถาบันธรรมาภิวัตน์ของเฮาที่นี่นะครับพระเจ้าอันก็หมู่เฮาก็ร่วมกินร่วมตานด้วยกันมาช่วยพ่อช่วยก้อยนะครับเป็นบุญกุศลสำหรับหมู่เฮาถึงมดถึงมวลก็เดียวกันทางนั้นท่านนึงนะครับเอาส่งต่อกันไปนะครับเอาประเคนสาธุพี่น้องสันกำแพงพี่น้องสันปะตองพี่น้องปะซางเนาะอ่านชื่อบ่ตันนะเพราะฉะนั้นปั่นป้อนรวบเนาะสัตว์ว่าจะได้ลูกทางใดมาแหมวังเหนือพี่น้องวังเหนือส่วนตัวเอามาเน็บกันอาติมส่วนตัวเอาใส่นี้ส่วนรวมเอาใส่นี้เอาละเอารวมกันพี่น้องวังเหนือได้แหมมาเอามารอบเดียวบ้านกาดโป่งบ้านไหนไม่แก้วกาเอาไม่แก้วกาดโป่งโอ้ไม่แก้วกาดโป่งพี่น้องกาดโป่งมาเอามาเลยเดี๋ยวหลวดปั่นปอนพร้อมกันนะ
เวลาน้อยใช้สอยประหยัดโอ้ดีกะเอามาที่แม่นั่งหันเลยเนอะโอ้ของพิงของเขากันไปปอกินอย่างน่ะสาธุเอาครับปอนพี่น้องโอ้อ่านมดนิ่มตันนะแม่พี่น้องสันกำแพงพี่น้องป่าซางพี่น้องสันปะตองพี่น้องวังเหนือพี่น้องบันกาดโป่งศรัทธาญาติโยมบันกาดใจล่ะบันกาดใจปัดกาดโป่งศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่ทุกสารทิศทิศทางได้น้อมมาอย่างปัจจุปัจจัยได้ร่วมบุญแม่บัวลันจำปาอิมพร้อมลูกหลานตันเต้าไล่จืดเย้าเหยียดเนอะก็ขอให้ลูกหลานของอีแม่ทุกคนตลอดถึงศรัทธาญาติโยมที่ได้ยินเสียงได้ฟังเสียงอยู่ตอนนี้ได้ร่วมกันอนุโมทนายังบุญกุศลของศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมกินร่วมทานร่วมบุญร่วมกุศลก่อตั้งยังมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตรมาปลูกต้นไม้ครบรอบ10 ปีสถาบันธรรมาภิวัตรในวันนี้อาตมาภาพได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยได้ปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจเอาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆเจ้าจงมาห่มเกาเกษาปกปักรักษาตนตัวแห่งอีพ่ออีแม่ทุกผู้ทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมการร่วมงานวันนี้มาหอมกลิ่นหอมตาลในวันนี้ให้ท่านเจ้ามีความสุขให้ท่านเขามีความเจริญพระญาณอปาดเข้าเกณฑ์เว้นภัยความกังวลอันตรายในจิตในใจของอีพ่ออีแม่ก็ดีของลูกของหลานญาติกาวงวันแห่งท่านทั้งหลายก็ดีฮือหอมฮือหายฮือมาลายหายไปฮือปิงการออกจากตนจากตัวเหมือนน้ำที่กินการลงจากใบบัวใบบอนแม้นว่าบุญกุศลบนฝูงมื้อนี้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายจะอุทิศไปฮือกับเจ้ากรรมนายเวรก็ดีเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชและหมู่ญาติทั้งหลายมีปิตามารดาของอีพ่ออีแม่เป็นเขาเป็นประธานให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้กินได้บริโภคไปเตรียมไปเติมยังสารีสัมปติเห็นท่านทั้งหลายให้อยู่อันยั่งยืนยาวอยู่ในที่ปีมานัดจุงจักมีเจียงแต่ยืนและปัดกับมาปัตตานุโมทนาให้อีพ่ออีแม่ทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้คือท่านเจ้าได้มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติได้การกลุ่งรุ่งเรืองจุเนื่องจุประการดังสลีสัพพัญญูพระพุทธเจ้าได้ประทานพรอันประเสริฐเอาไว้ว่ายะถาวาริวหาชยสิทธิอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังทังรัตตังสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุอีป่อเมืองฝางล่ะเมืองฝางก็ว่าเมืองสันกำแพงกะโอ้อย่างมาหัวมดมองกล่องเป็นพระเจ้าเก่ากะ หัวเหมือนกันเหี่ยซุ่มจุดรุดนะเหมือนกันก็เขาโอ้อายุยืนนี่พอดูนะกะประเดี๋ยวนี้เฮาเซตนี้แล้วจะหล่นไปสุนทรมุนีนะไปรออีแม่เขาอยู่ปุ้นเพื่อจะไปแอวกันใครจะไปแอวสุนทรมุนีเนอะบอกไก่ตั้งผ่านไปเชียงใหม่นะบ้านโถกหัวจ้างเลยปั้มพิธีไปเลยสี่แยกสารกลางเลยปั้มพิธีไปก็เข้าไปมีปลายตลอดทางเนอะสาธุอันนี้แหมกะลูกกังใดมาแหมกล่องอำนวยการมาเอาสตังค์นี้ไปกำก็เดี๋ยวตุลุงจะเอาใส่ยามเห็นเนอะสูเอามากล่องอำนวยการมาเอาสตังค์ลูกสาธุอีแม่ลูกไหนมาสันปะท้องตะกี้สันปะท้องก็แล้วเตี้ยแล้วลูก มาหลายคณะโลดีจะในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธาโยมพี่โยมน้องโยมพ่อโยมแม่จากอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมนำจตุปัจจัยทายธรรมมาถวายเพื่อร่วมก่อตั้งมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตรบัดนี้ตนต่อแห่งผู้ค้าเป็นตัวแทนของท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยได้ปฏิฆะรับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจให้โยมแม่ทั้งหลายโยมพ่อทั้งหลายที่มาจากอำเภอสันปะตองพร้อมลูกหลานตันเต้าแห่งท่านเจ้าทั้งหลายให้ท่านเจ้ามีความสุขให้ท่านเจ้ามีความเจริญพญาติอาปาดให้ได้กล้ากัดแก้วจากตนจากตัวแม้นว่าปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมขอความปรารถนาของอีพ่ออีแม่ทั้งหลายจงสำเร็จพัน
ยะถาชยสิทธิอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอีป้ออันนี้น้ำนี่เอาไปเทให้อาจารย์เปิ้นกำแล้วก็เอาปัจจัยไปเนอะเอาปัจจัยไปให้เปิ้นเขียนเลยครับถ้าเดี๋ยวเปิ้นจะได้เช็คพอศรัทธาญาติโยมไผ่ที่ยังตกค้างจะห้อมบุญกับท่านพระอาจารย์สาธิตโอ้อีแม่มานี่เนอะท่านอาจารย์ไปฮับโฮมตานอยู่โอ้น้องสาวหลานสาวจะไปเมืองนอกยังบ่ได้ไปกำเตื้อกาอีแม่เดี๋ยวขอกำศรัทธาญาติโยมเนอะอีแม่มาเพ่อยู่ตั้งปุ้นเขาบ่ได้ยินมาเพ่อีแม่มาแม่บุญลอยมาฮะเอากับเขาเอาไว้ป่ะอีแม่มาสาธุขอบคุณป่ะจานใหญ่เจ้าอีแม่ฮะอันนี้ส่วนตัวกะถ้าส่วนตัวก็เก็บไว้โอ้ได้แล้วอีแม่เอาใส่ไปเขาบอกอ่านแล้วนะมันนักอีละมาอีละเก็บไว้เอาปล่อยเหลือ2 องค์ไผ่มันจะมาลู่มันนะมันจะไปเมืองนอกกับผัวมันไอ้ละใส่นี่อันนี้อายุวันโนสุขังพลังโอ้แม่ทองคำแม่ทองใสเขานักได้ว่าเจ้าสุนทรมือนี้อีแม่เดี๋ยวแวะแฮมกำเด้อไปก่อนแวะก่อนแวะกาเดี๋ยวปากันแวะเดี๋ยวจะเอาป่าให้คนตัวอยู่ในสระ เอาละฮับปอนเขาบอกอ่านชื่อแล้วนะเอาปอนอย่างเดียวสาธุดีเหลอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสิริสุปมังกละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันระยำทั้งหลายมูลรัศธาอีปล่อยอีแม่ทั้งหลายพี่น้องจากวังเหนือพี่น้องจากหลายที่หลายแห่งได้น้อมนำมายังจัตุปัจจัยทายธรรมร่วมเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอุดหนุนจุนเจือช่วยเหลือที่อุทยานธรรมพระสุนทรมณีบัดนี้ตนตัวแห่งผู้ฆ่าก็ได้ปฏิฆารับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจให้โยมแม่ทั้งหลายโยมพ่อทั้งหลายโยมพี่โยมน้องทั้งหลายให้มีความสุขให้มีความเจริญชยสิทธิธนังลาพังสุติงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสสวาสัตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังอีแม่สาธุเนอะได้เลิกกันตังบ่ได้รอวิสานะบัดตั้งผังอยู่ใกล้อีแม่มันเหมือนคิดเติงค่ะเจ้าบักไก่ผ่านจะไปบ้านเฮาด้วยนะแวะเข้าไป3 กิโลอันน่ะต่างได้หารวันหลังเขาจัดรายการจะได้หู้อยู่นี่โลอีกจัดนี่อีกเดี๋ยวจะได้ไปแวะเนาะเจ้าอีแม่สาธุเอาบุญรักษาศรัทธาญาติโยมอีแม่จิรพันธ์ขึ้นมาบ่ได้บ่ได้ถ่ายรูปด้วยกันนะครับอิดกันวันนี้ลูกเจ้าศรัทธาญาติโยมตอนนี้ครูบาอาจารย์เปิดไปปลูกต้นไม้กันเนอะแล้วก็สำหรับโรงทานนั้นท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยได้ไปฮับสำหรับโรงทานเนาะเนอะแม่นางข้าวต้มข้าวนมเอาละวันนี้2 คนพี่น้องได้ช่วยกันแล้วครูบาอาจารย์ตุลุงยองพี่ไอเก้าเนาะครูบาอาจารย์ของอาตมาได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามศรัทธาอีปอยอีแม่แต่เจ้าประกาศตันบัดเดียวนี้บัดตันแล้วเนาะมานักมาหลายประกาศบัดตันเนอะใครจะตานมากังเพศเนอะกำนี้จะลงลุ่มละใครได้พระท้าวเวสสุวรรณไปปูจาเนอะวันนี้นะแต่เจ้านั้นเฮือปูจาบัดเดียวนี้จะเฮือฟรีเนอะวัดล่องปูมาเลยเดี๋ยวเอาเทปซีดีไปที่ดีเจจากสีพลอยประดับยนต์วัดร่องปูมาเนอะช่วยกันทอนเนอะโมคณะกรรมการจตุปัจจัยไทยธรรมต่างๆโยมปีจะกลับพังกลับด้วยนะกินส่วนตัวสาธุบุญรักษาปีสาวของ
ไปไหนจ้าสาธุสาธุโอ้อีแม่พี่น้องตั้งใดก่อนโอ้ใหม่บ้านใหม่แม่ร้องคนไหนแม่ร้องโอ้คนนี้กวนใจเราโทรไปขู่เขาเย็นกันมีอ่ะแม่ร้องบ้านใหม่เอาสาธุน่ากันดีใจท่านอาจารย์ก็มาตะกี้แล้วก็มีการมีงานอย่างวันเขาไปลืมนะแจ้งบอกไว้จิมจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ สาธุสาธุอันนี้เป็นน้องเมืองฝางพุ่นนี่เดินทางเป็น6-7 ชั่วโมงกว่าจะถึงละโอ้ไกลพระบาทอุดมโอ้ทุกไปนอนพุ่นโลจะไปอยู่ไปมันเนอะเดี๋ยวนี้จะอู้เดี๋ยวน้องท่านใดก็ได้ของดีนะอาจารย์ก็เดี๋ยวคุณแม่ชีนะแม่ชีเพิ่นแจกใครก็ได้ของดีท้าวเพื่อสุวรรณนะน้ำเงินทองรวยเฮงอันนี้ลงมาใจครับใครก็ได้ก็มาเอานะเพิ่นแจกไปที่แม่สีดาคนงามเอาไก่ลูกกระทามาแจกตัวกินแล้วอิ่มแม่เอาผ้าไปด้วยเอาแจกท่านอาจารย์ดูสาธุแม่โอ้มาได้กะตานก่อนครับเอาเก้าอี้มาครับห้องไปนะโอ้จังไหนกันแต่ของไม่ชีนะมาฮะจำตองเอาต้นไม้มาเนาะป้อนหยังคุณแม่ชีจันทานีอุทองก็จุดเดี๋ยวเราเพิ่มเติมของดีแม่แล้วด้วยส่วนเนาะบัดได้จดเจอเขาสาธุดีเลยอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธาโยมพ่ออุดรโยมแม่วิไลวันแม่ดวงเดือนได้น้อมนำมาอย่างต้นไม้เพื่อจะปลูกไว้ที่สถาบันธรรมาภิวัตรในวันครบรอบ10 ปีสถาบันภิวัตรธรรมาภิวัตรบัดนี้ตนผู้ข้าเป็นตัวแทนของท่านพระสาธิตธีระปัญโยได้ปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจยอมพ่อยอมแม่เจ้าได้มีเจริญพระญาณอาภาสในการตัดใจออกจากตนจากตัวจากครอบครัวแห่งตั้งทั้งหลายเหมือนน้ำที่กลิ้งกาดลงจากใบบัวใบบอนเม้นว่าจะอุทิศผลบุญตานให้เจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมาราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายเพื่อเพื่อนได้กินได้บริโภคได้พ้นจากที่ยากได้พรากจากที่ยุคได้ถึงสุขเป็นได้แล้วคือมาแก้วยอดในละปางนั้นจงจังมีดังนี้เดลิชยาสิทธิทนังลาพังสติพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตาวสัจจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังพระรามังสุขังขอบคุณเนอะเอาไว้นี่เดี๋ยวจะมาเบิดจะเสาะที่ปลูกมูลเปิดพุทธหลุมเอาต้นไม้ใส่ไว้แล้วขอบคุณหลายๆเนอะเอาแล้วมาเป็นรถตู้ก็ว่ารถส่วนตัวขอยืมไว้เหี่ยเดี๋ยวตู้กลับไปเอารถส่วนพี่น้องจองเอาดีละวันเดียวนี้เราจะจวนกันซื้อที่ดินให้เปิ่นนี้นะทิศตอนนี้ไปถ่ายรูปพอเนอะที่ดินมี18 ไร่ละ 20,000วันเดียวนี้เขาจะเอาไร่นึงนะที่ดินนี่การเขียนชื่อมั้ยเขียนชื่อดีๆอีป้อไหนว่ามาป้อไว้นะโอ้สาธุพระมีแหมเนอะแจกให้หมดอยู่ตรงไหนฮะเอามาแจกหมดเชียงเลยพระปลาแหละมาแบะเอาตังนี้ตังนี้สาธุพี่น้องจักชื่อก่อนบ้านแม่จางบ้านสวนป่าแม่จางสาธุนี่เหลืออาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลีสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องคณะศรัทธาบ้านสวนแม่จางเนาะสวนป่าแม่จางในน้อมนำมายังจตุปัจจัยทายธรรมร่วมบุญในการก่อตั้งมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตรบัดนี้ตนต่อแห่งผู้ข้าได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยปฏิฆาหะรับเอาแล้วก็ขออำนวยอาใจให้อีป่อยอีแม่พี่น้องคณะศรัทธาบ้านสอนป่าแม่จางให้ท่านเจ้าทั้งหลายมีความสุขมีความเจริญพระญาณอาภาสในกากัดในเขาจะตนจะตัวให้ท่านเจ้าทั้งหลายได้พบแต่สิ่งดีสิ่งงามได้มีอายุมันขวัญยืน
มีอายุวันนะสุขภาละปฏิภาณธนสารสมบัติให้ได้การกลุ่มรุ่งเรืองจุเนื่องจุประการยะถาชยสิทธิอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาอนุโมทนาบุญเนอะเอาขยมคนบ้านไหนคนบ้านไหนน้องเชียงใหม่นะครับขอบคุณท่านอาจารย์สาธิตสาธุสาธุสาธุนี่ครับตอนนี้ไก่กว่าร่วมกุญแจรบเนอะสาธุแม่พัฒนาชุมชนกันโอ้สาธุสาธุอันในอำเภอพนมพรเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนเคยรับใจกันสาธุวางนี้ปั่นป้อนก่อนขอบคุณเป็นตัวแทนที่น้องเชียงใหม่โดยนะครับถือว่าโอ้ดังๆก็เราเป็นอย่างก็จะได้ยินก่อนสาธุใจแล้วแม่แม่นแล้วครับขอบคุณมากนะครับอนุโมทนาโดยนะครับที่มาร่วมงานกันในวันนี้นะครับหลายจังหวัดหลายอำเภอเราพี่น้องเดินสายของสาธุใส่กันได้เป็นตัวหลายของเราพี่น้องครับเชตการเนาะสาธุแม่สมชาติอยู่เจ้าสาธุดีเหลือจะในวันนี้ก็เป็นบันเดสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าและยามทั้งหลายใหม่มิมุลศรัทธาโยมแม่พัดจันทิพย์วงพรหมสายบ้านหนองยางพร้อมกับโยมแม่ศรีนวลสุรินทร์มงคลพร้อมลูกหลานบ้านหนองยางลำปางได้น้อมนำมันยังจตุปัจจัยสนับสนุนในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนของคนตนทรข้าที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีบัดนี้ตนแห่งผู้การได้ปฏิฆาหรับแล้วก็ขออำนวยใจให้โยมแม่ทั้งหลายมีความสุขความเจริญชยสิทธิธนังลาพังสติพระกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตาวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพระลาอายุมันผ่อนยืนกินข้าวเหี่ยไม่กินข้าวกินปลาเหี่ยเนอะสาธุสาธุคนงามกินข้าวแล้วเนอะโอ้ชุดเป็นงามดีสาธุตัวบอกว่าใหญ่เนาะขอบคุณโยมแม่ชีเนอะโยมแม่ชีเพิ่นเอามามอบเพื่อทางอาจารย์เนาะจิตพานีอู่ทองเพิ่นเอาพระนอมาถวายเป็นพระผงเนอะมาถวายให้ท่านอาจารย์เป็นของชำร่วยในวันนี้ในนามของครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยและครูบาอาจารย์ทั้งหลายทุกรูปทุกองค์ตั้งขอบคุณอีพ่ออีแม่ศรัทธาญาติโยมพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายที่ร่วมโดยช่วยกันดูแลที่การให้งานในวันนี้เป็นไปโดยความเรียบร้อยเป็นไปโดยความสำเร็จอย่างดีอย่างงามเนอะพี่น้องต่างบ้านภาคการหนองล่องเพิ่นกินข้าวแล้วยังบอกโอ้ศรัทธาถ้าบ่ได้กินกันเพื่อกันไปกินข้าวอิ่มมาเพ่เนอะแม่จันเลื้อนใจเอากับข้าววันนี้แน่นหนานะไอ้อย่างนี้แม่เอาขึ้นเฮากันสาธุใส่แล้วจ้าตีลายนี่ลงครับโอ้ตีปลูกข้าวโพดเม็ดนึงนั้นน่ะโอ้อีแม่2 ไร่นะเขาเอาไร่นึงบัดต้องเอาหวยสาธุอีแม่มันงามล้ำนะตีมันงามแล้วไร่คนจะขาย50,000ถ้าขายให้วัด20,000 วัดบอกว่าอาจารย์เอาไว้เลยเอกะ
แล้วมันตีถ้าได้ตีนี่แหมน้อยมันงามเนาะงาม18 ไร่นะแม่บวกแหม10บวกแหม15 ไร่มันก็เพียงพอโอ้สาธุสาธุขอบคุณหลายๆฮะนั่นน่ะอันนี้20,000น่ะนะจ๊ะแม่ไก่แม่เอาไหล่หนึ่งเขาจดจือไว้แล้วจดแล้วจังก็แล้วกุญแจเฮาล้องมีไหนกุญแจรถเฮาอยู่ไหนถ้าเจ้ยแม่กินข้าวกันแล้วโอ้กินข้าวเนอะกินข้าวกินปลากันโอ้เจ้าสาธุสาธุสาธุปูจ้าอย่างแม่ปูจ้าเหรียญครับบัดได้ปูจ้าเอาแจกบัดได้เนี่ยตะกี้มดอะไรยังทุกพี่ลุงอยู่ปุ่นไงอยู่ปุ่นนะเหรียญนี้อยู่แห่งบรรนักแล้วนะแม่เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณครับเหรียญพระผงหลายอย่างอยู่แล้วศรัทธาญาติโยมเนอะอีแม่อีปอดทั้งหลายไผ่กินข้าวกินปลาบะอิ่มเนอะบอกกันเนอะตังเพยังมีอยู่นะกับข้าวกับปลาอันนี้ฝากให้ขยมโอ้หูจักกันกะหูจักกันกะเอาให้ไผ่ก็ได้เนี่ยอันนี้เขาเปิงใจคนงามพุ่นนะอันนี้เปิ่นเกยนี้กันมีอันเดียวอย่ายังไม่ได้เอาให้แม่นะอย่าเอานี้ไปกินตาตุ๊บบอกว่าใดว่าพระครูอภิวัฒนวิกรมพระครูอย่างปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่บ่ได้มาได้ฝากให้หลวงปู่ด้อยเนาะฝากให้หลวงปู่ด้อยเขียนชื่อไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาฝากเข้าไปวัตถุเศรษฐีเดี๋ยวก็ฝากอาจารย์ไปได้สาธุสาธุอนุโมทนาบุญก็พอเนอะเดี๋ยวคือเปิดประกาศเอาพุ่นเนาะสาธุสาธุนะทุ่งเศรษฐีวัดทุ่งเศรษฐีแล้วศรัทธาญาติโยมไผ่ยังไม่ได้กินข้าวกินปลากันเตื้อนะเสาะเฮือครบเฮือไข่เนอะเอาละเนาะไผ่จะให้จะหอมเพิ่มเติมก็มาไผ่ที่จะไปแอลไผ่ที่จะไปแอลยังอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีเอาอีแม่สุนทรมุนีก็ไปเนอะกระเดียวเสร็จงานจากนี้อาตมาจะล่วงหน้าไปก่อนหอมหยางหอมพระป่าอยู่นี่แล้วก่อนนางในอุดรนางวงเดือนจันจินาพร้อมครอบครัวบ้านดงหาดนาคจอมทองเนาะเชียงใหม่มูลละศรัทธาเมฆกันทาสุระแห่งพร้อมครอบครัวจอมทองเชียงใหม่เนอะนายไพศาลนางวิไลวันแก้วกันพร้อมครอบครัวเหล่ามูลบ้านห้องละปูนหอมผ้าป่ามาเด้อป่ะสาธุสาธุครูบาอาจารย์ตอนนี้ไผ่เนี่ยกุญแจตกเป็นกุญแจรถเครื่องเป็นกุญแจบ้านมีพวงกุญแจมีติดนีบกุญแจเนอะมาเอากุญแจนี่เนาะใครเล่มกุญแจใครเล่มกุญแจมาเอาเนอะโอ้ท่านคุณหมอบะปะเมืองสาธุสาธุคุณหมอเพิ่นมาสาธุอีแม่ว่าใดเอาค่ะมาเย็นโดยพรให้ท่านเลยนะครับท่านสาธิตมีสุขภาพแข็งแรงสาธุแม่เจ้าพี่น้องจังหวัดเชียงใหม่สาธิตกะท่านอาจารย์ไปฮับมหาสมชาติ
ไปสุนทรมุนีก็เดี๋ยวก็จะกลับไปละเพื่อศรัทธาเพิ่นจะแวะ ได้กำลังจะทำอยู่นะครับก็ จะแวะแอลได้ รวบๆแต่ได้ดี เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปแล้วไหม เพราะว่าปีหน้า ตอนนี้เปิดปลูกก็ไม่แล้วเนาะ มาอยู่เนี่ยนะครับสาธิต เปิดปลูกก็ไม่แล้วละ เนาะในการบุญนะครับเราบุญอยู่ที่ใจเนาะครับ โอ้เจริญปอนนี่แม่ มาแล้ว จะได้ก็เป็นบุญนะมันจะเป็นต้องทำนะ โอ้นี่กับเข้า นะครับ กับเข้า ผมก็ทำละ สาธุอันนี้ เราเรียบร้อย พระป่าเนาะ ก็อนุโมท ถวายก็น้ำก็ไฟถวายพระป่าอ๋อ ได้ร่วมบุญกันมา ถวายพระป่าสามัคคีแม่จินดามหาคำบ้านสารหมู่3บ้านโป่งเวียงป่าเป้าโอ้สาธุอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะ ขออนุญาตตัวลุงเนาะเป็นพิธีกรแต่งตัวนะฟื้นฟูโดย ขอบคุณศรัทธาญาติโยม เป็นพิธีกรในอนาคต โยมแม่เทียมจันทร์เดี๋ยวไปแอวพุ่นอยู่เนอะ เนาะ เดี๋ยวไปแอวอันสุนทรมุนีอยู่นะ เพราะว่า ไปแวะยิมนะ ตั้งใจนะครับตั้งใจมาช่วยนะตื่นตั้งแต่ตี2เนาะ เดี๋ยวไปแอวสุนทรมุนีเนอะ โอ้ จอนอีแม่ไปแอวกันได้ไปพักผ่อนพุ่นสักกัน นะครับ โอ้ดี ขออนุโมทนา โอ้แม่จิรพันธ์มา6ตูก่อนนะโอ้ คู่หนึ่งนะครับตัวลุงจะมา เจ้าเดี๋ยวจะบอกอีแม่ ต่อจะได้คือตัวลุงในโอกาสต่อไปนะครับเนาะอันนี้ ศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้เพิ่นก็กินข้าวกินปลากันอยู่เนั่นครูบาอาจารย์ ก็ได้ฉันพระทหารแล้วก็ศรัทธาญาติโยมอีปออีแม่ ก็กำลังกินข้าวกินปลากันอยู่ใครไม่ได้กินข้าวเนี่ยลงตาลนี่มีแฮมนะอีแม่ มีข้าวห่อมีข้าวโอ้เปิดแล้วเปิดแต่เช้านะโอ้สาธุ เปิดแล้วเนี่ยนะครับ สาธุอีแม่หอมต้นไม้ล่ะก็หอมอย่าง เปิดแล้วเนาะ อ๋ออันนี้หอมไปอุทยานเนาะอ๋อสาธุอีแม่อายุวันโนสู้ขังพลังเดี๋ยวไปเอวอยู่นะเดี๋ยวไปเอวพุ่นกำกับ แล้วนะครับเนี่ย สาธุอีแม่ นิมนต์ฉันได้เลยนะครับพระคุณเจ้าตู้ลุง เขาจะปิดก่อนเขาจะปิดไปก่อน เพราะว่ามีคาถาเป็นไข่หันฮะผ่านไปสุนทรมุนีนี่ผ่านไปตังอีแม่ไปตังเงินเชียงใหม่ก็ไปตังไหนก็เดี๋ยว ก็มาร่วมบุญกันได้นะครับ ไปถึงสารกลางเลี้ยวซ้ายไปประมาณ7 กิโลเลี้ยวซ้ายไปประมาณ7 กิโลจ้าเดี๋ยวโทรหาเขาก็ได้ เดี๋ยวเขาจะไปก่อนสักกรรมนี่เขาก่อนจะไป พระคุณเจ้าอะไรเป็นทางพระทหารก็ ไปเอวแต่ตัวอันนี้ตั้งหลังอันนั้นตั้งหน้ากะสาธุแม่พองพันธุ์ล่านวลพี่น้องเลี้ยงปับเป้าเนอะอันนี้แม่พองพันธุ์ล่านวลเลี้ยงปับเป้าเจียงไฮ้เนอะสาธุอันนี้ถวายไปอันนี้เนอะถวายไปถวายเป็นพระป่าสามัคคีศรัทธาญาติโยมไผ่ที่อยากจะให้เจ้าหอมร่วมบุญเอาหลองปีวันแล้วตุเอาตุสาธุ ย้ายสิ่งคอยประยับประทับโยมไปย้าย สุนทรมุนีแม่อนงอุจเจริญเนาะบันสันมาเค็ดตำบลเวียงกาหลงอำเภอเวียงป่าเป่าจังหวัดเชียงรายเนาะอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนาะมาร่วมบุญร่วมกุศลเพื่อเป็นปัจจัยสมทบทุนสนับสนุนการทำงานของอาตมาภาพที่พัฒนาอยู่ที่อุทยานธรรมพระสุนทรมุนีศรัทธาญาติโยมเนาะตอนนี้พระอาจารย์สาธุศรัทธาญาติโยมเนาะพี่น้องทั้งหลายครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สาธิตธีระปัญโยคณะนี้ท่านพระอาจารย์ได้ไปเดินทางไปพบปะศรัทธาญาติโยมที่บริเวณเต็นท์เนาะท่านอาจารย์มาแล้วปีไอเฮาตุลงฉันแล้วตุน้องยังบ่ได้ฉันกันเตื้อตุน้องจะไปมัมกันไออย่างอีแม่ก็นี้ของใครถวายอย่างพระป่าก็ว่าตุตุเนาะ มาได้ถ้าเปิ้นถวายพระป่ายักษ์ของเปิ้นมาได้อีแม่เอาเลยหอมเลยเจ้าแม่จะหอมอย่างหอมเจริญปอน
อ้าวตู้ลุงมาแล้วขอบคุณท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยขอบคุณอาจารย์เลิศพันธ์ด้วยนะฮะจากสีพลอยประดับยนต์เอาเครื่องเสียงมาช่วยตัวถึงไหนถึงกันเดี๋ยวกลับรถก่อนเนาะอย่าเพิ่งกลับนะเดี๋ยวกลับด้วยกันขอบคุณนะฮะจากสีพลอยประดับราชาเครื่องเสียงสีพลอยคาแคร์แต่อันนี้มีเพิ่มเติมเนอะไม่มีพ่อหลวงทวีแม่หลวงสุมาลังกาพินอันนี้ก็อยู่บ้านป่าห้าตำบลเมืองจี้ร่วมทำบุญต้นไม้แต่1 ต้น200 บาทแม่พลอยมณีจี้อินบ้านเดียวกันบ้านป่าห้าตำบลเมืองจี้อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนร่วมทำบุญมาแต่1 ต้นต้นไม้200รวมเป็น400 บาทขอบคุณมาณโอกาสที่นี่ด้วยเนอะขอบคุณพี่น้องศรัทธาญาติโยมอย่างน้องเบี้ยวว่าตะกี้เนาะตุ้ลุงก็มาหันตัวจริงเสียงจริงนะฮะท่านศาสตราจารย์ดร.วิโรจน์อินทนนท์ก็ยังหนุ่มอยู่เพิ่นได้บันทึกเสียงเทศน้ำเทศธรรมบรรยายธรรมเป็นกันออกแรงแห้งไข่พ้องกาได้ฟังที่คลื่นพระบัตรตัดผ้าก็ดีนะคลื่นตังสีขาวก็ดีก็ขอบคุณเนอะที่เพิ่นมาอ่านตัวจริงเสียงจริงเพิ่นนะฮะอันนี้เพิ่นนักปราชญ์ผู้หูแต่ท่านหนึ่งนะฮะได้มาเบนตามแล้วขอบคุณพี่น้องทุกสายบุญนะฮะที่มาทั่วสารทิศตกเหนือออกใต้ไกลไก่มาตามสายบุญในนามของท่านประธานประสานงานท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมตอนนี้อาจารย์สาธิตก็กำลังไปทักทายพี่น้องตามตูบตามปางตามศาลากำลังรับประทานอาหารกันวันนี้อาหารนี่ก็มีเยอะแยะมากมายเด้อขอบคุณโรงทานโดยที่เพิ่นได้น้อมนำมาโดยเฉพาะพี่น้องตังเหล่ามนทานี่มา5 กันรถตู้ตู้พี่หลวงเพิ่นก็มาโดยท่านอาจารย์วันใหม่โฮงทานก็มีหลายโฮงทานเนาะศรัทธาญาติโยมกินข้าวน้ำจ้ำข้าวตอนกันนึกแล้ววันนี้ต้องเจริญพรขอบคุณดังท่านผู้หมวดชัยพรพิมพ์สมุทรนะท่านก็มาเป็นพิธีกรตัววันนั้นถ้ามีเพื่อนก่อนนักแกเนอะที่เมืองแป้วันนั้นนะได้เป็นนายธนาคารได้ช่วยกันนับปัจจัยและก็เป็นพิธีกรตัวก็เดียวตุ้ลุงก็จะได้มอบเวรประเคนใหม่ให้ท่านยังมีหลายชื่อตำนักอยู่นะเพราะฉะนั้นญาติโยมท่านใดเขาได้ของดีก็มาเอาเด้อยินดีกับคุณโยมแม่ชีจินทานีอู่ทองโดยที่เพิ่นได้เอามาเป็นของวัตถุมงคลตัวนะยังมีอยู่นะโยมเนี่ยไปก็ได้ก็มาเอาห้อมเป็นอย่างนี้ดู แต่วันนี้ท่านอาจารย์สาธิตปลื้มอกปลื้มใจดีอกดีใจตัวโดยเฉพาะก็เพิ่นเป็นปอเหมือนกันนะเป็นทศวรรษ10 ปีนะ10 ปีของการตั้งสถาบันธรรมาภิวัตรตอนนี้เจริญพรท่านผู้บวชครับก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่ชีจินพานีนะครับอู่ทองนะครับร้านรุ่งทีวีกลการหลังวัดสันป่าข่อยนะครับวันนี้เพิ่นได้นำนะครับวัตถุมงคลนะครับหลากหลายนะครับมามอบนะครับให้กับคณะศรัทธาที่ได้ร่วมบุญนะครับจะร่วมบุญหรือไม่ร่วมบุญก็สามารถมารับได้นะครับวัตถุมงคลยังมีเหลืออยู่นะครับก็เชิญที่หน้ากองประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้ครบรอบ10 ปีสถาบันธรรมาภิวัตรนะครับซึ่งคณะศรัทธาทั่วภาคเหนือนะครับหลายๆจังหวัดเราเคยมาที่นี่กันแล้วหลายครั้งนะครับและวันนี้เป็นวันดีครั้งหนึ่งนะครับที่เราได้ร่วมบุญกันวันนี้มีพิธีการปลูกต้นไม้นะครับฝนฟ้ากำลังมานะครับคณะสงฆ์นะครับรวมทั้งคณะศรัทธาทุกจังหวัดนะครับก็ได้ร่วมลงไปปลูกต้นไม้กันเป็นพิธีเรียบร้อยนะครับตอนนี้โรงทานเปิดแล้วนะครับคณะศรัทธาก็กำลังรับประทานอาหารเราคงรอกันสักครู่รับเลยครับแม่รับเลยครับ
สนใจแบบไหนรับได้นะครับรับได้นะครับจะเอาไปฝากทางบ้านก็ยินดีนะครับยังมีเหลืออยู่นะครับทางคุณแม่ชีก็นำมาเยอะเลยนะครับตอนนี้ก็เหลือประมาณ1,000มีครับได้เลยครับวัตถุมงคลนะครับมีหลายแบบนะครับมีพุทธรูปพระมหาจักรพรรดินะครับแม่หอมแล้วก็มารับเลยครับแม่ครับมารับเลยนะครับสำหรับซองบุญนะครับที่คณะศรัทธาได้ร่วมบุญกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ประกาศไม่ทันนะครับยังไงถ้ามีเวลาช่วงว่างผมก็จะได้อนุโมทนาเชิญเลยครับแม่ครับมีอยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้รับมารับตะกี้นี้ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับจะรับไม่ทันนะครับถ้าจะรับหอมไม่เป็นไรครับแม่หอมแล้วรับที่หลังก็ได้นะครับยินดีนะครับช่วงที่มีเวลาอยู่ตอนนี้ขออนุญาตใช้เวลานะครับก่อนที่จะทำพิธีในช่วงบ่ายนะครับก็จะได้ประกาศรายชื่อนะครับสำหรับท่านที่มาร่วมบุญนะครับคุณแม่แสงจันทร์ไผ่ศรีนะครับบ้านหนองเต่าคำสันทรายนะครับร่วมทำบุญ100 บาทพ่อไหลแม่ใบอารีโอสนะครับตานให้เทวบุตรเทวดาพ่อติ๊บแม่หาเดือนป้อมนะครับแม่มูลนะครับกันทวงศ์นะครับอันนี้จำนวน100 บาทนะครับพ่อปันอินตะวันเวียงป่าเป้านะครับบ้านร่องบงนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับพ่อวัยแม่ยุพินสังวรนะครับปงดอนหมู่ที่7นะครับอำเภอปงดอนแจ้ห่มนะครับจังหวัดลำปางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับนางยุพินเซนแก้วบ้านโฮ่งลำพูนนะครับอุทิศไปหาเจ้ากรรมนายเวรร่วมทำบุญ200 บาทนะครับพ่อนัดแม่ฟองจันทร์แก้วพินิษพร้อมด้วยนางสาวอริยานะครับแก้วพินิษนะครับมาเด็กหญิงแฮร์รี่แก้วพินิษเด็กหญิงนะครับเปล่าแก้วพินิษนะครับอันนี้เพิ่นอยู่สหรัฐอเมริกานะครับเพิ่นเขียนว่า USA นะครับUnited States of America นะครับเด็กชายเคนดี้แก้วพินิษนะครับนี้เลขที่79/3หมู่ที่10ตำบลหัวเสืออำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปางนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณแสงเดือนจากคล่องนะครับบ้านแม่ตาในนะครับแจ้ห่มจำนวน40 บาทแม่ดีอินทนุนะครับบ้านแม่ตาในนะครับร่วมทำบุญจำนวน100 บาทนะครับคุณมงคลนางปลานอมชมพูแก้วนะครับอันนี้เป็นมาหลายซองเลยครับอุทิศไปหลายที่นะครับเป็นอยู่ที่ครับพี่น้องวัดเหล่ามนทานะครับขอเชิญมารวมตัวกันที่ศาลาปฏิบัติธรรมเลยนะครับเดี๋ยวจะมีการถวายทานนะครับถวายนะครับจัดของมาถวายพระคุณเจ้านะครับคณะศรัทธาเหล่ามนทานะครับรวมตัวกันที่ศาลาปฏิบัติธรรมเลยนะครับด้านที่จะประกอบพิธีนะครับครับโรงทานมีตังในก็มีนะครับตำส้มนะครับส้มตำเดินเข้าไปข้างในนะครับมีโรงทานนะครับโรงทานตุ้ลุงว่าที่ไหนครับที่จะมาฟ้อนดาบนะครับวัดร่องกู่มหาสาวแก้วนะครับเดี๋ยวจะมีการรำฟ้อนดาบให้คณะศรัทธาได้ยนต์นะครับได้ชมความสามารถของลูกหลานของเรานะครับหมายมีนะครับแม่จันเพ็ญชัยล้อมนันทรามนะครับตำบลชัยสารอำเภอสารพีเชียงใหม่100 บาทอะไรครับจค9367จจานคอควาย9367ช่วยย้ายรถด้วยนะครับช่วยย้ายรถด้วยนะครับแม่อย่างครับแม่ศรีทนจำปาวันแม่มาจากที่ไหนครับบ้านท้องฝาย
เอาเวียงป่าเป้านะครับแม่ครับสาธุนะครับรับวัตถุมงคลไปนะครับพ่อน้อยพ่อหนานมอบให้นะครับเหล่าบุญทาเชิญเลยนะครับคณะศรัทธาเหล่าบุญทานะครับรวมตัวกันเหล่าบุญทาก็หมู่ที่3นะครับบ้านเหล่าเป้านะครับเชิญเลยนะครับด้านบนเลยครับเชิญด้านบนเลยนะครับคณะพี่น้องคณะศรัทธาจากเหล่าบุญทานะครับ5 คันรถตู้ด้วยกันนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญนะครับรวมตัวกันเลยนะครับที่ศาลาปฏิบัติธรรมด้านหน้านี้นะครับหมายมีนายทุนจ่อนะครับนางนวลนะครับนันทรามสารพีร่วมทำบุญ60 บาทนะครับร้อยเอกชยพรนางพิมพันธ์พิมพ์สมุทรท่ามโอนะครับร่วมทำบุญ1 ซองนายประสิทธิ์นางเรนูชัยวงศ์พร้อมครอบครัวร่วมทำบุญนะครับอันนี้เป็นอยู่บ้านร้องดอนชัยตำบลป่าบงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่จำนวน100 บาทนะครับศรัทธานางจุลีปาปวนร่วมทำบุญกับมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตร100 บาทนะครับแม่ดวงตาสิงแก้วนะครับแม่ตาในหมู่6แจ้ห่มรำปางร่วมทำบุญจำนวน100 บาทศรัทธาแม่นวลแซ่หยีร่วมทำบุญนะครับกับมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตรจำนวน200 บาทนะครับศรัทธาแม่นวลแซ่หยีนะครับอุทิศให้พ่ออุ้ยปวนแม่อุ้ยดีปินตาเปี้ยร่วมทำบุญนะครับจำนวน200 บาทนะครับนางสาวสุทินศรีตระกูลร่วมทำบุญจำนวน200 บาทนะครับแม่นวลแซ่หยีอุทิศให้พ่อโถยังแซ่หยีร่วมทำบุญนะครับจำนวน200 บาทนะครับคุณลุงละพินกันทาสีบ้านท่ามะโอ2 แควดอยหล่อเชียงใหม่ร่วมทำบุญ100 บาทนะครับคุณลุงละพินกันทาสีพร้อมบุตรนะครับนายธนิตกันทาสีบ้านท่าโมร่วมทำบุญ20 บาทร้อยตำรวจเอกสมโพธนางรัตนาพรอนุพันธ์นะครับบ้านท่ามะโอนะครับร่วมทำบุญ1 ซองครับนิมนต์ครับวัดจะดีมีหลักฐานเพราะบ้านช่วยบ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัยบ้านกับวัดผลัดกันช่วยก็เอ่ยชัยถ้าขาดกันก็บรรลัยทั้งสองข้างสร้างบุญอยู่ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงเรามีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นต้องรักษากลัวเขามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งชิงก็ขอเจริญพรบรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายณโอกาสวันนี้จะได้ขอโอกาสพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการศรัทธาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพพระมหาแก้วชุติเมธีหรือพระครูปริยัติรัตนโชติเจ้าวาดวัดฮงกูตำบลปางงิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายซึ่งวันนี้ก็ได้มาร่วมอนุโมทนาในการเฉลิมฉลองตั้งสำนักปฏิบัติธรรมธรรมาภิวัตรณสถานที่นี้ครบ10 ปีวันนี้ในนามของพระนักจัดรายการจึงได้นำเอากลุ่มยุวพุทธสัมพันธ์วัดฮงกูตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายจะได้มาร่วมอนุโมทนาในการทำบุญในคราวครั้งนี้โดยการจะมาแสดงศิลปะการฟ้อนลำดาบผสมผสานเป็นเรียกว่ารำดาบประยุกต์ผสมผสานกับฮูลาฮูปคือของเล่นของละอ่อนมาให้บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ดูได้ชมและที่อยู่ทางบ้านนั้นก็จะได้สดับรับฟังการบรรยายไปตัวฉะนั้นก็ขอเชิญบรรดาศรัทธาญาติโยมเด้ออาหารกายเฮาเรียบร้อยแล้วเฮามาดูอาหารใจอีกครั้งหนึ่งเนาะเอาละตอนนี้ได้เวลาแล้วเด้อก็สาธุอนุโมทนาเด้อโยมพองจันทร์แก้วพินิจลำปางเนาะก็ได้มาร่วมอนุโมทนาบำรุงเป็นกระน้ำกาไฟ
สำหรับรถหมายรถโตโยต้ากอไก่0731ลำปางเพิ่นว่าขอย้ายกันเด้อเดี๋ยวจะมีรถออกเนาะเพราะรถของท่านจอดขวางข้างหน้าตอนนี้เปิดเลยสำหรับศิลปะฟ้อนดาบนี้เป็นศิลปะที่ได้ผ่านการฝึกฝนจากป่อครูต้นก็คือป่ออุ้ยคำกาไวเนาะแล้วก็ได้ตุลุงยองเดิมมาปั่นปอนพฤษภากรรมคงจะอยู่ตรงเนี้ยเนาะเกณฑ์เนอะโอ้พี่น้องยังแม่แต่งก็มาด้วยเพื่อนโอ้แม่แต่งสาธุจะได้เปิดได้ก่อนเอาถ่ายรูปฉลาดจ้างภาพมาถ่ายนี่กันละเอานับ1 2 3มาเพ่กล้องอยู่ไหนกล้องถ่ายรูปเนอะตั้งเพ่ถ่ายตั้งเพ่ไหมโอเค2 3ปลาเคนเนอะคือหันหน้าคนนะไปหันง่อนนะคือหันหน้าคนสาธุดีหลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันนี้สิริสุปมังกันละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายมูลศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องวัดเหล่าเป้าวัดเหล่าบนทาพร้อมกันคณะศรัทธากลุ่มพุทธบูชากรรมฐานนางสาวพันนิตาพงมินร่วมกับแม่จันเป็นคำโพธาแม่ยุพินถาวรนางสาวสิริพรถาวรพระบาทสามัคคีสวสุกันเรียนรู้สมุนไพรตำบลนาซักได้น้อมนำมาจากทุกคนทุกปัจจัยทายธรรมเพื่อมาถวายกับสถาบันธรรมาภิวัตน์ที่ร่วมก่อตั้งยังสถาบันธรรมาภิวัตน์เป็นมูลนิธิสถาบันธรรมาภิวัตน์วันนี้ต้องขอให้ผู้ข้าเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ได้ปฏิฆาหารับเอาแล้วขออำนวยใจให้คณะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายกลุ่มคณะทั้งหลายได้พิจารณานำไปแล้วนั้นท่านเจ้าทั้งหลายมีความสุขท่านเจ้าทั้งหลายมีความเจริญพยานาปาในการก้าวแก้วอันตรจักรวาลแห่งท่านทั้งหลายวันนั้นที่กินการน้องจากไม่รู้ว่าไปบอนเม้นว่าท่านทั้งหลายจะอุทิศสร้างผลบุญทานวันฝูงนี้ไปคือเจ้าขับในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดจนพญาทั้งหลายที่มาพักมาระนาไปสู่ปรโลกไปนานของเจ้าได้กินแล้วตอนนี้พวกในพ้นจากที่ยากได้พระจากติดตุกได้ถึงสุขเป็นที่แล้วคือมันแก่ยอดเทวบาลนั้นจุดยังแต่ดีนั้นยาสี
มลูกหลานนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งโป่งและคณะสัตยาพี่น้องบ้านดอนไฟโยมแม่สี่วันอุดมบ้านดอนไฟพร้อมกับลูกหลานจากเตาของอีแม่ท่านเจ้าทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญพระญาติบ้านไม่ได้การการแก้วจากตัวจากครอบครัวแห่งท่านเหมือนนั้นที่กินการลงจากใบบัวใบบอนแม้ว่าจังที่ทราบผลบุญตาผลกุศลนี้ไปคือเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพงพญายมมาราชตลอดถึงหมู่ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับบรรณาไปสู่ปรโลกไปนาให้ท่านเจ้าทั้งหลายได้กินได้บริโภคได้พ้นจากสิ่งอย่างในท่านจากกินทุกข์เพื่อได้ถึงสุขไปในแล้วคือมาเจ้ายอดเนรบาลนั้นจงจังมีจังแท้ได้ดีชัยสิทธิธนางลาภังสถิพระขยัมสุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังพุทธิจะยัสสวาสตาวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรามังสุขัง
อ้าวขอเสียงตบมืออีกครั้งหนึ่งนี่ก็ต้องขอบคุณและอนุโมทนากับรางวัลสินน้ำใจกำเดียวจะเฮือละอ่อนเดินสายเนาะบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่มาบ่ได้มาบ่ไหวเดี๋ยวละอ่อนจะกำขันไปเด้อไปรอรับสายทานจากผู้ใหญ่ใจดีที่จะได้มอบรางวัลสินน้ำใจเฮือละเด็กละอ่อนกันแล้วแต่เจตนาคน10 บาท20 บาท100 200เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับละอ่อนเด้อวันนี้เดินทางมาไก่จากเชียงใหม่เพื่อนเด้อบรรดาญาติโยมทั้งหลายเอามารับเอาติหลวงปู่นี่ก่อนมารับเอาติหลวงปู่นี่ก่อนอันนี้ตุ้นลุงยองเนาะเนี่ยเพิ่นมอบรางวัลสินน้ำใจให้กับละอ่อนเพื่อเป็นทุนการศึกษาเนาะบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ลูกมาบ่ได้บ่ไหวเดี๋ยวละอ่อนจะได้เดินสายเด้อมอบรางวัลสินน้ำใจเพื่อเป็นทุนไปให้มันทั่วเด้อหนูน้อยเด้อไปให้มันทั่วเนาะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณและอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่ได้ให้เวลาละอ่อนได้มาแสดงศิลปะในการฟ้อนดาบบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ยังบ้านยังจองก็ดีเนาะบางคนบางท่านบ่ได้มาเนาะบ่ได้มาเปิ้นก็ฝากหอมมานี่หอมมาหลายครูหลายท่านที่ฝากอาตมาที่ก็มีอยู่ก็มีแม่ลายภาพเตจะแม่น้อยชมพูแล้วก็โยมบ้านสันซ้ายเนาะเป็นฝากซองมาอันนี้ย่อมได้หอมเตี้ยกันเดียวก็จะได้เอาหอมเด้อบรรดาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านทางจองเนาะที่ว่าจะมาให้มาที่ได้ฝากให้ฝากหอมมาก็ต้องขออนุโมทนาสาธุบางท่านบอกว่าอีแม่ใครมาแต่มาบ่ได้อันนี้เข้าครูปริยัติรัตนโชติเด้อหรือพระมหาโสแก้วชุติเมธีถ้าไปที่ไหนจะต้องมีหลอกอ่อนไปตัวเมื่อไม่ไปเมเมาะไปอำเภอรองวันนั้นเอาหลอกอ่อนไปสวดธรรมจักรเด้ออันนี้จำไว้เด้อเนี่ยนะจัดรายการทุกวันเสาร์เด้อตั้งแต่เวลา20 ทุ่มจนถึง4 ทุ่มรายการธรรมะเพื่อชีวิตคือการดำเนินชีวิตที่มีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเด้อขออนุโมทนาแม่อุ้ยเด้ออุ้ยลูกจากที่ไหนมาโอ้มากันหลายก็มา10 คนแหละโอ้สาธุอนุโมทนาเด้อต้องขอบคุณและอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมที่ได้ร่วมกันบริจาคสมทบในการจัดตั้งมูลนิธิสำนักปฏิบัติธรรมธรรมที่วัดแห่งนี้เนาะเพื่อจะได้เอาเป็นทุนในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งอาตมาภาพก็ได้ติดตามพระอาจารย์มาตลอดเหมือนกันในการทำงานของเปิ้นเนาะโอ้ก็เป็นที่น่ายินดีเปิ้นมีการอบรมตอนนี้จะมีพ่อนแห่งชุดเนาะพ่อนแห่งชุดจากที่จ้าเนาะจะได้มาพ่อนโชว์พ่อนฮับเด้อถ้าเสียงพร้อมแล้วก็เปิดเลยเนาะนี่ก็จะเป็นการพ่อนสาธุอนุโมทนาด้วยแม่สาธุสาธุอันนี้เป็นนักเรียนโรงเรียนวัดตุ้งโป่งอำเภอเมืองปานอันนี้คงจะมาครับอาจารย์มหาชมชาติเนาะอันนี้เพิ่นก็ได้มาร่วมเนาะครั้งหนึ่งอาตมาภาพก็ได้เอาละอ่อนไปแสดงฟ้อนดาบครับสวดธรรมจักรที่วัดตรงโป่งเหมือนกันเนาะอันนี้อาตมาก็ได้เคยไปละก็ได้ทำงานร่วมกันครับไปพุ่นครับพุ่นเลยอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาครับพระอาจารย์สมชาติเด้อพร้อมเลยเปิดเลยเนาะพร้อมแล้วเปิดเลยอันนี้ก็เป็นนักเรียนทุ่งโป่งอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางอันนี้ก็คงจะเป็นศิลปะในการฟ้อนเล็บเนาะฟ้อนเล็บเนาะ ประ
ถเด้อเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน6กไก่ขอชิง8109กรุงเทพขอย้ายรถของท่านกันเด้อเพราะว่ารถมันอยู่ตั้งหลังคนออกมาได้อีกกันหนึ่งหมายเลขทะเบียนบอใบไม้ยอยักษ์4490ลำปางนี่ขอย้ายรถของท่านกันเด้อเพราะรถของท่านจอดขวางกันหน้ารถตั้งหลังออกมาได้เนาะรถหมายเลขทะเบียน6กไก่ชชิง8109เอาจบไปแล้วขอเสียงตบมือดังๆแห่มรอบละเนาะเพื่อเป็นกำลังใจกำลังใจละอ่อนท่านใดจะมอบรางวัลสินน้ำใจให้กับละเด็กละอ่อนก็ขอเชิญเจริญพรได้เด้อเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับละเด็กละอ่อนวันนี้เนาะมีอีกไหมขอเชิญเด้อเชิญเจริญพรเนาะท่านใดจะมอบรางวัลสินน้ำใจให้กับละเด็กละอ่อนเด้อมีแหมเพลงก็ถ้ามีแหมเพลงก็ค่อนต่อเนาะมีอีกไหมหมดนะเนาะขอสาธุอนุโมทนาเด้อน้องๆรับเอารางวัลสินน้ำใจไปตัวเด้อท่านใดจะมอบรางวัลสินน้ำใจให้กับละเด็กละอ่อนก็ขอเชิญเจริญพรเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณและอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมทุกทั่วสารทิศเด้อวันนี้อาจารย์สาธิตนี่ดีใจขนาดที่บรรดาศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญกันในวันนี้เนาะในงานทำบุญครบรอบ10 ปีในการตั้งสำนักปฏิบัติธรรมธรรมาภิวัตน์แห่งนี้เนาะอันนี้อาจารย์วันนี้เปิ้นดีใจว่าหันศรัทธาญาติโยมมากันนักกันหลายคิดว่าคงจะรับประทานอาหารกลางวันอิ่มหนำสำราญกันไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะได้มาร่วมกิจกรรมต่อไปเนาะบอกว่าตั้งพิธีกรเพิ่นว่าจะได้พร้อมกันหรือยังเนาะตามกำหนดเพิ่นว่าบ่ายโมงเด้อนะบ่ายโมงแล้วก็ต้องขอบคุณและอนุโมทนาที่บรรดาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้มาร่วมกันกินกันทานเนาะร่วมกันถวายจตุปัจจัยเพื่อเป็นกองทุนตั้งมูลนิธิธรรมาภิวัตน์แห่งนี้ซึ่งต่อไปสถานที่นี้จะได้พัฒนาให้มันสมบูรณ์แบบให้มันเป็นวัดเป็นวัดโดยสมบูรณ์แบบเนาะตอนนี้ก็ยังเป็นสำนักปฏิบัติธรรมเนาะสำนักสงฆ์อยู่เนาะสำนักสงฆ์อยู่ต่อไปจะได้พัฒนาให้เป็นสถานที่บนห้องว่าสถานที่ในการเผยแผ่ธรรมะสถานที่ในการปฏิบัติเนาะตอนนี้ก็ขอเชิญตังตุ้นยองต่อเนาะขอนิมนต์ขอบคุณท่านพระครูปริยัติรัตนโชติอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้ววัดห้องกูวันนี้เพื่อนเอาฟ้อนมาหอมปล่อยตัว แล้วก็วัดทุ่งโป่งตัวอาจารย์ท่านมหาสมชาติต้นปิ๊กไปสำนักนะเดี๋ยวพี่น้องจะขับไปแวะก็ได้นะที่สุนทรมุนีนะก็ประกาศอีแม่ที่มีรายชื่อทางต่อไปนี้นะแม่ตุลุงดอยเพิ่นมาได้เพิ่นเอาของดีมาฝากให้แม่โดยฝากท่านอาจารย์ท่านพระมหาเสาแก้วมานี่ด้วยอีแม่เดี๋ยวก็ตุลุงใส่แว่นตากันเดียวใจเย็นนะแม่ฟองแม่ฟองจากกุนกะแม่ฟองที่บ้านนั้นลำปางแจ้ห่มแม่ฟองแจ้ห่มมาครับที่ท่านมหากำลือตุลุงดอยเพิ่นฝากมานู่ก็เดียวนิมนต์น้องเนนลูกเนนเนนรักมานี่มานี่กำโยมต้องการปะแล้วก็ขอบคุณตอนนี้เมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังฆรักษ์ท่านอัฏฐรัตนศิริท่านก็ได้สมณะเมตตาเดินทางมาเหมือนกันก็เดียวฝากเน้นรักฮะก็เดียวเน้นรักบนมือจัดรายการฮะเนาะอันนี้เน้นรักมาตอนนี้กำจันหยังหนองยาว
อันนี้พ่ออุดมแม่จันแม่บัวจันนะดีอ้ายพี่น้องหนองยาวเวียงป่าเป้าพวกระบุญแถม1-2เนอะแล้วก็พี่น้องโบก้างโดยการนำของปออาจารย์บนนานเนอะเปิ้นก็ฝากห้อมนะแม่บนหลันจำปาอิ่มที่แม่ก็มารวมรำบุญตัวแล้วก็ฝากห้อมอาจารย์ประครูอภิวัฒนวิกรมจ้าไปหน่อยเดียวเดี๋ยวก็ฝากตุลุงหนีแล้ว ฝากตุลุงยองไปนะขอบคุณนะพนานเนอะโอ้เปิดมากันหลายพี่น้องโบกก้างสันกำแพงโดยกระนำของคุณแม่บัวลันจำปาอิ่มแล้วก็มีปออาทิตย์แม่สุ่มอนุวงศ์พร้อมครอบครัวพี่น้องโบกก้างเนอะสันกำแพงฝากห้อมท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมแม่ฟ้องได้ล่ะได้แล้วเนาะมากะท่านอัดเนี่ยนั่งอยู่ศาลาพุ่นได้แม่ฟ้องตามหาแต่เจ้าล่ะก็เดียวแล้วเนี่ยนั่งศาลาพุ่นรอแป๊บเดียวนั่งอยู่ฮะน่ะตุลุงก่อนเพิ่นมากำไม้เพราะว่าเสียงบ่ค่อยดีนะตุลุงผมเจ็บคอไอ้ว่าผมตัวเวนตาลจันม่วนเลยเวียนตาลจะดีเดี๋ยวมีกิจกรรมต่อเนอะสดาเด้อในช่วงนี้คณะที่รอขอบคุณทางคณะทีมงานถ่ายทอดสดนอกสถานที่ของวัดไฟเห็นโดยการนำของตุ๊พี่หนุ่มแล้วก็สมณเณรตะวันโดยนะครับเนาะตอนนี้เมตตาธรรมอาจารย์เน้นรักมาแล้วนิมนต์ครับศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอันนี้ก็มาแล้วเนอะตะกี้เขาก็ปล่อยครูบาอาจารย์เปิ่นได้อูเต็มที่เนี่ยอาตมาก็มารอบโวยเนอะศรัทธาญาติโยมวันนี้ม่วนอกม่วนใจศรัทธาญาติโยมก็มามากหน้าหลายตาถ้าได้มาแล้วศรัทธาญาติโยมจะห่วมของบุญของกุศลขอน้อมเจริญปอนเด้อเนาะทางกองอำนวยการเฮานี้วันนี้ก็ มันแบบได้เกียมเนื้อเกียมตัวศรัทธาญาติโยมเนาะอยู่ๆว่าก็เข้ามามาจากกันในวันนี้เนาะอันนี้ญาติโยมเปิ่นมาหลายท่านขออนุโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมเนอะท่านที่มาแล้วในวันนี้ขอเพิ่มมีความสุขความเจริญในการทำบุญทำทานในวันนี้เนอะบุญใดกุศลใดที่ศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญทำทานในวันนี้ก็ขอเพิ่มสมความมุ่งมั่นปรารถนาสมมโนในไฟอ่างจุเหยื่อจุประการนั้นจุจักมีศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญแล้วจะตานไปหาที่ขาดมาได้กับเจ้าติเจ้าดินสวัสวาแห่งนี้ศรัทธาญาติโยมจะตานไปหาปิตามารดาพ่อแม่เฒ่าแก่สัมปัตวงศ์สายญาติกาญาติมิตรพี่น้องที่ได้ล่วงลับดับฝันไปด้วยเตชะนบุญส่วนกุศลที่ในการละในวันนี้ศรัทธาญาติโยมได้ทำบุญนี้ก็ขอให้ไปรอดไปถึงเขาเจ้าทั้งหลายเพื่อได้รับซึ่งของกินของทานได้กินได้บริโภคแล้วก็ขอแผ่ไผ่และบุญส่วนกุศลให้ยังลูกหลานที่อยู่ทางนี้เพื่อได้อยู่ดีมีสุขไปเสี่ยงจิราการยาวนานนั้นจุงจักมีมันจะเป็นปอนไปแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมถ้าว่ามันติดลมไปติ๊กๆมันจะเป็นปอนไปติ๊กๆเนาะมันจะเป็นปอนไปติ๊กๆเราได้ฟังวันนี้ครูบาอาจารย์ก็ดีท่านผู้กองเฮาก็มาเนอะวันนี้นะที่ผู้กองชัยพรต้นก็มามาจากศรัทธาญาติโยมตัวอาตมาภาพก็มาแจมตัวพ่องถ้าจะฮื้อแต่มันก็มาจ้างศรัทธาญาติโยมมันก็มอบปอปอจ่าไปให้บดีนี่ก็พอได้อยู่นะพอได้อยู่เนาะเอามาคนตีแม่เอาฝากที่ตู้ลุงฝากที่ตู้ลุงยองเอาฝากที่ตู้ลุงเพราะว่ามันคนละตีแม่มันไม่ได้ปะ
ฟองระอแม่ฟองระอเปิ่นฝากโปงดอนแก่โฮมฟังเปิ่นมาได้แต่ว่าบัดได้อันนี่เนาะผู้ชาเปิ่นเนาะผู้ชาเปิ่นเห็นหน่อยยินดีแม่ฟองเนอะแม่จันอันนี้ฟอนเปิ่นตะกี้ละอันนี้เปิ่นของอันนี้เปิ่นฝากหอมสาธุแม่ฟองเดินทางต่อสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะแม่ฟองหนึ่ง แม่จันฟองระอนี่ปะละแม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำมาก่อนตะกี้แม่กองแรงเกิดเมื่อค่ำปะคำเตือนหนึ่ง นี่ก็ยินดีกับแม่ฟองเนอะคนฝากหอมหลวงป่อวรธรรมนาถเปิ้นหอมอาตมาภาพก็เก็บวันนี้ก็เนิ่ก็เดี๋ยวจะได้ก็ก้อยเอามาหอมเปิ้นเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็กำลังรับฟังเนาะรายการวันนี้ก็เป็นรายการพิเศษสำหรับในการรับวันนี้ก็เป็นงานทำบุญครบรอบ10 ปีของการก่อตั้งสถาบันธรรมาภิวัตน์เนาะศพเติมลำปางเฮานี่ก็ศรัทธาญาติโยมก็ป้ากันมาหลายหลากจูบ้านจูจองจะได้ก็ขออวยพรเพื่อหลวงลุงเดินทางสวัสดิภาพปลอดภัยนะครับ เพื่อหลวงลุงไปถึงวัดด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยแล้วก็โชเฟอร์ตัวเนอร์ยินดีไอ้นิกรปิลาสวยตัวเนอร์ไอ้นิกรปิลาสวยชายน้อยก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพถึงบ้านถึงวัดอย่างปลอดภัยเนอร์ถึงบ้านถึงวัดอย่างปลอดภัยเลยสำหรับไอ้นิกรแล้วก็ปิลาสวยแล้วก็หลวงลุงตัวเนอร์สักคำเดียวอาตมาก็คงจะบ่มีอย่างละสักคำเดียวอาตมาภาพก็คงจะต้องขอตัวเหมือนกันนะเนอะ สักคำอาตมาก็จะขอตัวเหมือนกันนะเพราะว่ามันไกลอาตมาก็ต้องเดินทางไกลอยู่กว่ามันจะถึงวัดถึงวากับป้วนเนอะว่าต่ำกว่า4 โมงป้วนนากาเนาะถ้าอาตมาจะไปนี่นะรอสักครู่สักยามอาตมาก็จะได้โอกาสอาตมาก็จะได้อำลาศรัทธาญาติโยมไปก่อนศรัทธาญาติโยมที่เคยฟังรายการอาตมาอยู่ก็ข้องก็รู้จักอาตมาข้องก็บ่รู้จักอาตมาเนาะอาตมาภาพก็สามเณรรักก่อนโยนันเนอร์ออกวันอังคารรายการธรรมะเพื่อชุมชนทาง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์และก็สถานีวิทยุในเครือข่าย 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอาตมาก็จะจัดเป็นธรรมะต่างๆสาระธรรมะต่างๆจับเอาได้นิทานเล่านิทานจับเอาได้ทำเล่าทำรายการอาตมาก็จะจัดกันทั่วในช่วงของวันอังคารตั้งแต่4 ทุ่ม2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มแล้วก็ 104.50 เมกะเฮิรตซ์ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเสาร์อาทิตย์3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนเสาร์อาทิตย์อันนี้รายการอาตมาภาพวันการกับเจคุมศรัทธาญาติโยมถ้าว่า
อาตมาถ้าว่านั่งอยู่คนเดียวนี่มันจะไปได้ลื่นไหลสดายญาติโยมแต่ว่าถ้าว่าจะมาอย่างอีนี่นะมันบอกให้ลื่นให้ไหลเนอะอาตมาขอออกตัวก่อนว่าถ้าอาตมาก่อไม้นอกเนี่ยอาตมาอู้บอกให้แกวน แต่ถ้าว่าอาตมาอู้ไปแบบลื่นไหลมันต้องไปในห้องทรงไกอ่ะมันจะดูต่างแล้วมันจะลื่นไหลหน่อยเนาะ ทีนี้ก็ถามว่าจะได้ลุงอ้ายโอ้ลุงอ้ายอย่ามาหลอกโบยเพิ่นน่ะวันเนี้ยโอ้ถูมาอยู่มาหลอกโบยเพิ่นอยู่ลุงอ้ายเนี่ยมาเมื่อก่อนอยู่โอ้พี่อ้ายอีกอะโอ้ไปแถมเนี่ยโอ้ยโอ้แก ลุงอ้ายไปได้ไหมได้มาเดี๋ยวนี้ก็มาจะมอดจะเจ้าเย้าก็อย่าโอ้แกวันนี้ก็มาทำบุญที่สถาบันทำมาพิวัตรอย่าป้องมาทำบุญทำทานอย่าป้องเนาะคนเดียวกันเนาะไปมาคำเดียวก็ไปเดียวก็จะปีเดียวกันเนาะ ลุงไอ้วันนี้ลุงไอ้มาอ่ะแดดหันว่าไปป่อตู้ใหม่หรอลุงไอ้นี่นะโอ้เนาะอันพี่ไอ้ดีๆก็จะโยงไอ้คำไอ้อีกก็จะโยงโอ้อย่าบอกเป็นยายอย่าบอกเฮ้ยจะบอกเป็นยายอ่ะลุงไอ้ขอปลาเต้ามาhả nèลุงไอ้กินก่อนปลาเต้าcàng ngắm mà cá bỏ áo nhiềuปลาเต้าchốt ngắm mà áo nhiều cái điều ấyถ้านี่เอาห้ามเอาปลาเต้าchốt ngắm mà cứ còn chínได้ข่าวเพิ่นไปป่อตู้ใหม่มาเดี๋ยวเพิ่นรับตาซุยๆหรอลุงไอ้เนาะถ้าธรรมดาเนาะเอามาเยี่ยวเขาก็ม่วนอกม่วนใจเนาะวันนี้ลุงไอ้ก็ขออนุโมทนาบุญกับชาชายญาติโยมทุกคนได้มาเนาะแล้วทำตัวเก่าแล้วตอบตัวเก่าอย่างนี้ไอ้เจ๊ก็มาเนาะกูว่าจะมาเป็นชาติยังงี้เดี๋ยวกูจะมือยังงี้เขาว่าลุงไอ้ใจเย็นขึ้นใช่กะนะลุงไอ้ใจเย็นขึ้นมาใช่กะanhใจเย็นเนี่ยก็ใจเย็นอยู่nha mơn nhảy dây ma có muốn chạy vô nhỏ cha nhà nhôm đâu anh chẳng dung ai nhởมันคนbàเท่าเดี๋ยวว่ามันเกิดเมินbà gáiว่าcóว่าbao nhiêu chịว่าnhận có hả chị chuyện phải chậm nha đi bác anh chơi còn chuyện anh nha giao phải bác phần riêng anh chơi còn chuyện thế nhoi mà hứa bây giờ cầm răng chạy nhà có nhà phát hết bà thua đi cả có giam dùกินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินไอ้เด้อลุงไอ้กินเพื่ออยู่กินเพื่อยังอัตภาพเพื่ออยู่เพื่อคงอยู่เนาะศรัทธาญาติโยมก็บอกว่าลุงไอ้ยืนขึ้นเนี่ยลุงไอ้นั่งมันแบบเป็นท่าว่าเนี่ยเขาไข้หอนลุงไอ้ศรัทธาไข้หอนนี่โอ้จะไปไข้หอนมันแบบใจงามใจดีโอ้เนาะ
ถ้าจะได้พอกันเนี่ยไปจริงๆเนี่ยโอ้ดูง่ายก็จะได้พอกันเนี่ยไปจริงๆเนี่ยศรัทธาญาติโยมสาธุชนคนดีเฮาทั้งหลายวันนี้ก็มาอาตมามาถึงที่เนี่ยเนอะที่เปิดถ่ายทอดนี่นะสถาบันธรรมาภิวัตรวันนี้อาตมาก็มานั่งนั่งจ๋าศรัทธาญาติโยมตัวมีเจมีลุงอ้ายตัวเนี่ยวันนี้ลุงอ้ายว่าอายุก็นักละอย่าให้ยืนมาได้มันปวดขาลุงอ้ายว่านะมันปวดแข้งปวดขาอีกโอ้เจว่าเหรอเจว่าคัดปะกันนี่ว่าได้กับคัดปะพี่ไอ้ปะแล้วยังบอกว่าพี่ไอ้อีกห้องยุงจะประจอบไงโอ้เอาอีเอาบอกเฮ้ยกูว่าบอกเป็นข้าไปจิ๊กๆอย่างนี้โอ้จังเขาห้องลุงนี่รู้ไงจังเขาห้องลุงนี่ไปห้องลุงนี่มาจอบเนอะไอ้ห้องพี่ไอ้จะจอบเพิ่มทดสอบ1 2 3ขอลดเสียงเพลงลงน้อยหนึ่งเนาะเอาละศรัทธาสาธุชนพี่น้องทุกผู้ทุกคนตอนนี้ใกล้เวลาที่เราจะได้ร่วมเวทีเสวนาแล้วเนอะเพราะฉะนั้นเจริญพรเข้ามาในศาลาเนอะแม่เนอะเข้ามาในศาลาเลยเดี๋ยวจะได้เปิดเวทีเสวนาเอ่ยกันสักหน่อยหนึ่งในฐานะ10 ปีคุณหมอวรันทิตาสิทธิฤทธิ์แล้วก็ญาติโยมสาธุชนเนอะโยมพ่อโยมแม่เข้ามาในศาลาเพเนอะตะแต๋วปาหมูเข้ามาในศาลาเพปาหมูเข้ามาในศาลาเจิญเนอนิมนต์เน้นลักนั่งเลยนิมนต์เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคำเดียวเราจะได้ร่วมเวทีเสวนากันในภาคบ่ายนี้หลังจากนั้นก็จะทอดผ้าป่าเป็นที่สิ้นสุดกิจกรรมเจริญพรเนอเข้ามาในศาลาทั้งหมดทั้งมวลมาฮับศีลฮับพรขยมลูกศิษย์พระอาจารย์เน้นรักจะกลับแล้วเนาะเอาอนุโมทนาบุญกันเน้นรักกับเจเนอสาธุอนุโมทนาสาธุเจริญเนอคุณโยมสมศักดิ์ชมพูบุตรมาแล้วพี่น้องเปิ้นกัวฝนตกอยู่ตังปูนมาเลยเนอะเข้ามาในศาลาเพ่เดี๋ยวมาเอ่ยกันเป็นเวทีเสวนาคนมากันนักจารีเจ้าเจริญเนอที่อยู่ตังนอกตังป้างที่ไหนตังใดผู้สูงอายุคนที่มาห่วมกินห่วมตาลในงานพิธีทำบุญ1 ทศวรรษ 10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรจะได้มาห่วมห่วมเอ่ยกันคุณโยมสมศักดิ์กำเดียวจัดเก้าอี้มาไว้สัก4-5-6 ตัวเนอะจะได้เป็นเวทีเสวนากำเดียวถ้าอาจารย์จะฟังเปิ้นเนาะเจริญพรเนอะเข้ามาตังในมานั่งในศาลาเพเนอะป้อทองแดงห้องหมู่มาเนอะเรียกหมู่มาเรียกหมู่มาตะกี้คนนักคนหลายเนาะโยมเนาะตึงกินตึงตาลเดี๋ยวเขาจะถวายผ้าป่าโดยต้นไม้ปลูกแล้วเนาะสาธุอนุโมทนาบุญวันนี้เป็นวันครบรอบ10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรเข้ามาทำบุญเน้นรักมาร่วมทำบุญสาธุอนุโมทนาบุญกับเน้นรักเนอสาธุแม่วรรณาคำไวเนาะแม่วรรณาอุทัยเนอะอนุโมทนาบุญกันเน้นรักสาธุอนุโมทนาบันหงละปูนเนาะ
เจิญเนอเจิญเนอเจิญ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 อันละอ่อนที่ดูแลเรื่องการเงินเนอะมานี่สักคนหนึ่งนะมาเอาปัจจัยที่เปิ้ลถวายตาลนี้ไปเจิญญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนอะเดี๋ยวจะได้เข้าสู่เวทีเสวนา1 ทศวรรษ 10 ปีที่พักสงฆ์สถาบันธรรมาภิวัตรนะแต่เจ้าเปิ้ลมากินมาตามกินหวานตาลม่วนนะโยมเนาะม่วนก็โยมโอ้ห้องตาลกับขายม่วนเนาะกินกับม่วนตาลกับม่วนนะฮะต้องอนุโมทนาบุญตัวนะต้องอนุโมทนาบุญตัวเจริญพรเนอเจิญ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 นะเจิญเข้ามาทางในอันญาติโยมพระสงฆ์